สามัคคีกันดีบ่มีความวิตกบ่มีความหวั่นไหวมันตรงกันข้ามกับคนคนใดบ้านหลังใดและชุมชนใดปราศจากคุณธรรมเหมือนต้นไม้ที่บ่มีหากแก้วบ่มีหากต้นมันเปราะมันบางพอลมปัดมาน้อยก็ก้นกันล้มกันอย่างที่เฮาหันลิ้นจีกับลำไยที่ตอนออกไปหรือกอบไปปลูกเอาไม้เข้ากำตังบนจะใดก็แห้วมันก็ยังก้นอยู่เพราะว่าบ่มีรากฐานมั่นคงถาวรเพราะว่าคนคนนั้นจะเป็นนักบวชก็ตามเป็นข้าราชการบ้านเมืองก็ตามเป็นปอกกาพาณิชย์ก็ตามเป็นคนเนี่ยให้ใส่สวนก็ตามมีโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่โตละโหฐานก็ตามย่อมจะพังกันทั้งนั้นเพราะว่าบ่มีคุณธรรมบ่มีรากแก้วบ่มีรากตนบ่มีรากฐานอันสำคัญถ้าว่าวิทยุต่างๆจวนกันต่อออกปากันฟังธรรมกันนักหนาปาป้านมันจะมีความมั่นคงในคนคนหนึ่งในบ้านหลังหนึ่งชุมชนหนึ่งตึงวันนี้วิทยุพลุดออกมาอย่างดอกเห็ดส่วนมากนี้มันจะไปเป็นอย่างอื่นเหมือนกับมอดเจาะไม้เพื่อมีกำลังลดลงโฆษณาสินค้าต่างๆเกินความเป็นจริงลำไปซึ่งมันเป็นไปบ่ได้อยู่แล้วผู้โฆษณาก็หูอยู่ว่ามันเป็นไปบ่ได้แล้วก็ยังมาโฆษณาชวนเชื่อทำให้คนบ่มีหากตนบ่มีมาหากแก้วหูเบาเอาง่ายฟังทีเนอะตุลุงจะยกตัวอย่างให้ฟังคนฉลาดเท่านั้นที่เลือกซื้อสินค้าบริษัทนี้ลองฟังลองคนฉลาดเท่านั้นย่อมซื้อสินค้าบริษัทนี้ไผก็ใครลวกไผก็ใครฉลาดพอซื้อไปแล้วมันบ่เหมือนกับคำโฆษณาเนี่ยคือคนเฮาหูเบาไปตึงวันคนใดบ่ซื้อแสดงว่าคนนั้นบ่ลวกบ่ฉลาดเป็นคนบ่ว่าละคนใดซื้อคนนั้นเป็นคนลวกคนใดบ่ซื้อเป็นคนเนี่ยลองคิดพอทีมันจะไปฮื้อคนก็ดีบ้านหลังนั้นก็ดีชุมชนนั้นก็ดีไปมั่นคงได้เจอได้ถ้าหากว่าปากันฟังธรรมปากันปฏิบัติธรรมมันมั่นคงมันถาวรดีมันมีรากแก้วมันมีหากตนคนนำไปปฏิบัติที่ตู้ลุงกล่าวมานี้เพราะว่ามีหลักฐานยืนยันหลายคนหลายราคาเงินและหลายหมู่ชุมชนหลักฐานนี้เฮาก็บ่หันแต่ว่าได้ยินรับสารภาพมาว่าตั้งแต่ฟังธรรมะธรรมโมนี้ครอบครัวมีความอบอุ่นยิ่งขึ้นเพราะว่าผัวก็ปฏิบัติธรรมเมียก็ปฏิบัติธรรมพ่อก็ปฏิบัติธรรมลูกก็ปฏิบัติธรรมต่างคนต่างมีหากตนมันมีความสุขขึ้นคำว่าปฏิบัติธรรมนี้บัดได้หมายความว่าไปนั่งปั้มเป่งภาวนายุบหนอปองหนอพุทโธพุทโธหรือว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังที่ใดที่หนึ่งไม่ใช่อย่างนั้นคือคนหูจักตัวเก่ายิ่งขึ้นเคยกินเหล้าเมายานักลำไปก็เบาบางลงไปเคยกินเหล้านักเบาบางลงไปยังบ่พอบางทีย่างเพราะทำให้เสียสติกินแล้วมาเสาะหาเหตุหาการบนบ้านบนเฮือนผิดลูกผิดเมียอย่างมูนี้เป็นต้นปากันย่างเมียก็ย่างจมย่างแซมย่างอู้กรรมที่บ่มีเหตุบ่มีผลคนที่อยู่บ่ได้บ่มีการบ่มีงานเพราะเล่าขวัญเจ้าบ้านเป็นหมู่ก็ย่างไปมีความละอาในใจเพราะว่าได้ป้อนข้อมูล
คือความรู้ในทางธรรมก็ย่างจากการนั่งเล่าขวัญเปิ้นเอาเวลาไปเงียบเวียกเงียการคนที่เคยแจ้ผ้าไว้2 วัน3 วันก็ดีขึ้นมาพอแจ้แล้วก็ลวดซักพอแจ้แล้วก็ลวดซักคนที่เอาถ้วยแจ้ไว้กินแล้วบ่ล้างก็ดีขึ้นมารับสารภาพกับตุลุงอันนี้แหละสภาพความเจริญรุ่งเรืองมันเกิดขึ้นนักเพื่อป้อนข้อมูลที่มันถูกต้องนำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังยินดีปรีดาขอบคุณกับสถานีวิทยุต่างๆที่ถ่ายทอดออกไปตลอดถึงวัดวาและบ้านป้อหลวงกำนันในหมู่บ้านต่างๆที่ถ่ายทอดเสียงตามสายให้พี่น้อง10 ชาวเจ้าบ้านทั้งหลายฟังและมีบางบ้านให้ทำบ่ได้เพราะเจ้าบ้านบ่ชอบเกรงใจเจ้าบ้านความจริงแล้วตุลุงว่าที่ใดถ้ามันขัดข้องมองใจก็บ่ท่าทำมาอย่างลงไปเปิ้นบ่ชอบเปิ้นบ่พอใจก็บ่ต้องทำแล้วเป็นการลบกวนเปิ้นและยังบ่พอเปิ้นมีเจตนาดีก็ไปว่าคือเปิ้นก็นักแกอยู่ว่าเจือใดก็ไปจ้างว่าเป็นการลบกวนเปิ้นธรรมะหมอนึ่งใครฮืบคนดีค่อยบ้านค่อยจองมันจะสงบราบคาบหมอนึ่งว่าเป็นการรบกวนวิทยุไผก็มีไผใครฟังก็เปิดเอาคนเดียวกับไปเปิดไม่อย่างเสียงตามสายรบกวนหูเจ้าบ้านก็ตึงบัดจ้างว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจึงมีอุปสรรคบัดใจตุลงมีเจตนาหายเจตนาดีเนอะจะไปฟังว่าอันอย่างฮือตุลุงเตื้อวันหน้าจะหูสึกเพลงมันจึงบอกว่าอย่าเกลียดค้านทำกันนานนะพวกเรางานหนักงานเบาเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หายคนใดเกียจต่องานไม่ทำงานเกียจค้านเอาอยู่สบายแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญนี่ เพลงลูกเสือเจ้าบ้านตุลุงบอกว่าเท่าจนตายขอทำนายไว้เลยว่าไม่เจริญว่าเจริญแน่ก็สาเหตุที่แห่งความล้มเหลวที่ตุลุงเคยออกอากาศถึงวันนั้นบ่เข้าใจผู้อื่นเนี่ยสาเหตุแห่งความล้มเหลวแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญ2ไม่ประมาณในตน3ไม่เดียงสาต่อการ4ไม่สำนึกผิดชอบ5โลภโมโทสัน6เย่อหยิ่งยะโส7โป้ปดหมดเท็จ8คบค้าเสเพน9เกลียดค้านต่อการงานเนี่ยความล้มเหลวแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญแล้วก็ข้อ10หนี้สินพ้นตัวข้อ11ขี้เหล้าเมายาข้อ12หูเบาเฉาปัญญาข้อ13ทำตัวหัวไม้ข้อ14ไร้สัจธรรมข้อ15ใจคอคับแคบไร้สัจธรรมได้อธิบายเมื่อตะวาแล้วเนออยู่ที่ไหนบ่มีศีลบ่มีธรรมงัวก็คงเป็นงัวควายก็คงเป็นควายคนเฮานี่ก็เป็นได้กูอย่างเป็นวอกเป็นก้างเป็นหมูเป็นหมาเป็นควายเป็นงัวเป็นแผ่วนกแผ่วไก่ปุ้นทำไมจึงมาฮ้องงัวว่าไก่พ่องควายเป็นหมูพ่องเพราะว่าเปิ้นอยู่ในนิสัยของเปิ้นอยู่ตลอดเวลาแต่คนบ่เป็นคนนี่ไปเป็นงัวเป็นควายนี่ก็เพราะขาดอะไรอย่างอันเนี้ยสำคัญมากพอออกไม่ออกเพราะไร้คุณธรรมไร้สัจธรรมนั่นเองไหนบ่มีห้านบ่มีปราศจากคุณธรรมบ่มีศีลบ่มีธรรมกับตัว
เอาตัวรอดไปเป็นวันเป็นวันแล้วทำไอ้หยังก็หู้อยู่เปิ้นมาหารคุณงามความดีของตัวเพราะไอ้หยังก็เพราะว่าตัวไร้สัจธรรมนั่นเองว่าไปบ่ไปสักกรรมว่าอยู่บ่อยู่สักกรรมพอทำคุณงามความดีบ่ได้แต่งน้อยใจหาว่าปิดทองหลังพระไปปิดทองหลังพระได้จะได้ตัวบ่มีสัจธรรมความล้มเหลวของตัวมีนักกว่าที่ทำความดีทำความดีน้อยเดียวทำความชั่วเป็นโกฏเป็นกองหาว่าภัยบ่หูภัยบ่หันกับตัวมีไอ้หยังพ้องความชั่วของตัวมีไอ้หยังพ้องอยู่ที่ไหนเนี่ยไอ้หยังที่ไหนเอาเหล้าเอายาเป็นพระหมอกพระมานเป็นหัวหน้าคนเป็นไอ้หยังก็จ้างเถอะจะประชุมชาวบ้านสักเตื้อหนึ่งย่างเหล้าเหี่ยสักเตื้อหนึ่งเวลาประชุม2-3 ชั่วโมงก็บ่ได้หน้าแดงปะลึ่งกินเหล้าแล้วประชุมชาวบ้านแล้วไผจะเชื่อพ่องเบื้องหลังของตัวมีเจืออันบางคนกองหันหน้าแดงปะลึงไหวแล้วเว้ยหัวหน้าเมาเหล้าแห่มาประชุมกู้บุหูเรื่องหนีเลยละมันน้อยอกหม่องใจเพราะว่าบ่มีสัจธรรมตัวเนี้ยจะทำไอ้หยังสักเตื้อหนึ่งก็เอาเหล้าเป็นพระหมอกพระมานเวลานี้ทางกรมศาสนาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสั่งมาตั้งสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเพื่อเอาตุเจ้าไปประชุมเกี่ยวกับจังหวัดเชียงใหม่ปลอดสุราจังหวัดเชียงใหม่ปลอดสุราไม่ใช่ปอดนะหมายความว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยบัดนี้โยมเล่ากันจะมีการมีงานไอ้หยังสักเตื้อทำบุญบวชลูกงานศพจะขึ้นเฮือนใหม่นิมนต์ตุเจ้ามาเจริญพุทธมนต์แทนที่จะเซาะของกินของทานไว้เหี่ยก่อนเอาไว้ถวายตุเจ้าให้เป็นสิริมงคลกับบ้านไปเอาสิ่งที่บ่เป็นมงคลมาเหี่ยก่อนเอาเบียร์มาไว้5 ลังแสงสม2 โหลจะเอ๊ะปอกออกแม่ออกพี่น้องทั้งหลายเฮยจะเอาไอ้หยังกันแน่จะทำมงคลก็ว่าอาวะมงคลกันแน่ไปเกียมเหล้าไว้ฮื้อละอ่อนเหี่ยก่อนเกียมเบียร์ไว้เกียมแสงสมไว้เกียมสิ่งเสียงซูนไว้อันหยังกันแน่เพราะฉะนั้นสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติจึงหูว่าคนเฮาเนี่ยเอาแต่หากบัดใจหากโตนเอาหากที่กอบมันบ่มีหลักฐานมั่นคงขอเชิญท่านทั้งหลายไปร่วมทำบุญสิริมงคลขึ้นวันใหม่จดเชียงซุนจดแสงสมจดเบียร์ไว้เหี่ยก่อนของตานตุเจ้ายังบ่เซาะเตื้อใกล้เข้ามาแล้ววันพูกแล้วนิมนต์ตุเจ้าไว้จะมาเจริญพุทธมนต์ไปปูจาสั่งเหลืองที่วัดปุ่น อันเนี้ยมันมั่นคงเมื่อใด1 วัด1 อำเภอเพื่อปลอดการขายสุราการดื่มสุราในวัดโอ้ไปหันแล้วมันใจอ่อนใจจางเน้อตั้งในวัดเขาเพื่อข่าวเพื่อฟังเทศออกมานอกวัดร้านเหล้ายายเป็นแลบต่อไปนี่เปิ้นจะบ่ฮื้อมีแล้วนะมีก็ฮื้อขายรับขายลี้วัดหนึ่งลองสำรวจพอมันเสี่ยงกี่ล้านวิหารหลังหนึ่งมอกทักล้านนี่บัดแล้วบทสดหลังหนึ่งกำแพงแล้วเอาสิ่งสกปรกโสมมเข้าไปขายในวัดก็มีนอกวัดก็มีมันคนละเรื่องในเรื่องเดียวเปิ้นจะขอร้องเพื่อหมู่ที่เอาเหล้าเอายาไปขายในงานวัดงานปล่อยหลวงงานปล่อยน้อยงานไอ้ยังกูอย่างงานศพตุเจ้าก็ดีงานวันเกิดตุเจ้าก็ดีขอร้องบ่ฮื้อไผเอาเหล้าไปขายในวัดบ่ฮื้อขายนอกวัดถ้าจะขายก็ขายคนตี้คนต่าง
ประเดี๋ยวนี้มันเติกอย่างหนึ่งนะขออู้ซื่อๆนะเติกกำนันเติกผู้ใหญ่บ้านตุเจ้าได้ขอร้องได้แต่กำนันผู้ใหญ่บ้านไปเอ็กใส่ตุเจ้ามาอยู่ใหม่ก็ดีตุเจ้าขี้กลัวก็ดีเลยตามใจเถอะพอออกเขาจะขายอย่างขายเถอะขอเมตตากับกำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยเป็นหูเป็นตาพ้องเฮาเป็นผู้นำเจ้าบ้านอย่าไปเอาเหล้าเอายาเป็นใหญ่ล้ำไปห้องมาประชุมเมื่อใดขอหน้าแดงปะลึงก่อนบักแก่ก็แขว้นก่อนบอกแขว้นก็แก่จดเหล้าเหี่ยก่อนแล้วปากกล้ากลางแข็งตุเจ้าว่ายังก็บ่ได้เลยอย่างนั้นนะซุ่มสามขึ้นแล้วเป็นวันขอร้องกันวันที่จะมีการประชุมนั้นเจ้าบ้านจังมันเตอะขอร้องหัวหน้าเนี่ย5 ตนเนี่ยเพื่อมันแข็งแรงน้อยจะไปอ่อนแอคนหูบ่ใจอยู่ที่แก่บ้านกำนัน2 คนนี่ลูกโอ้ในบ้านในจองเปิ้นหูเปลอะเปเตอยิ่งบดเดียวซ้ำหายข้าราชการที่เปิ้นเกษียณอายุเงินเดือนเป็น20,000 30,000มาอยู่กับบ้านเฮาไปได้แก่บ้านขี้เหล้าเหียกำนันขี้เหล้าเหียเปิ้นใครจ้อยเฮาตึกเปิ้นไปหันอย่างอันมดศรัทธาทำอย่างยิ่งตุเจ้าซ้ำหายตุดวงกินเหล้าทำซ้ำหายมดศรัทธามดขอร้องเด้อแล้วขอให้ความร่วมมือกับวัดกวาพ่องกับศาสนาพ่องแล้วบัดเดี๋ยวนี้มีหนังสือออกมาทำแล้ววัดใดถ้าจัดงานปล่อยหลวงงานไอ้อย่างก็จ้างถ้ามีโมยมีลำวงมีแสดงลามกอนาจารเปิ้นขอร้องบ่ฮื้อมีถ้าจะมีก็ฮื้อเป็นงานอื่นบ่ใจงานเกี่ยวกับวัดกับศาสนาขอความร่วมมือกับพี่น้อง10 ชาวเจ้าบ้านตยอย่าไปหากินกับวัดอู้กันง่ายๆเนี่ยอันเนี้ยสาเหตุแห่งความล้มเหลวมันจะเกิดขึ้นกับหมู่เนี่ยไร้สัจธรรมข้อที่14เนี่ยที่ตุลุงอธิบายเนี่ยบ่ใจว่าไปเลยนะมีธรรมะตยนะทำตัวเป็นหัวไม้ไร้สัจธรรมบ่มีคุณธรรมบ่มีศีลบ่มีธรรมอันใดที่มันฝ่าฝืนศีลธรรมนั้นก็ขอร้องกันกับพี่น้อง10 ชาวบ้านแห่ขวดตาลเข้าวัดมาไปพอเถอะเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์กันเป็นกองแล้วแห่ขวดตาลเข้าวัดมาแล้วจะเอาบุญเอากุศลที่ไหนมากำมาจูพิษศีลเสียก่อนแล้วสัจธรรมเนี่ยสัจจะนี่เป็นศีลมุสาวาทาเวรมณีสุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีบ่มีสัจธรรมเอามาเป็นใหญ่เป็นโตอย่างเป็นล้ำเป็นเหลือวันนั้นไปขึ้นนั้นใหม่ละอ่อนธัมโมสังโฆพอตัวเจ้าฉันเพลแล้วออกมาทางนอกรถมารับจะกลับบ้านเอามาตั้งวงเข้าหันเป็นขวดเป็นเหมือนกองกีดเข้าได้กับรถเครื่องกับรถถีบรถยนต์รถปิกอัพเข้าบ่ได้มันแคบมันกีดลำไปกินห้องเปิ้นไว้ห้องตัวผู้ที่ใจคอคับแคบนี่ก็ระวังเน้อเอาก็ได้อย่างเดียวมีคนโทรศัพท์มาหาตุลุงญาติโยมทั้งหลายเพื่อมั่นจำศีลกินทานเมตตาภาวนาเน้อจำเปิ้นตานติ๊กลัดตัวเกยตานไอ้อย่างพ่องเอาอย่างฮื้อไผ่พ่องอันเนี้ยคือความล้มเหลวถ้าไผ่บ่เข้าวัดบ่เข้าวาก็เดือดเธอเปิ้นว่าศรัทธาบ่เข้าวัดเข้าวาก็ตัวเป็นคนใจแคบนี้บ่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เจ้าบ้านเจ้าจองพ่องไอ้ยังก็คิดเป็นเงินเป็นทองหมดข้าวต้มข้าวหนมแกงโฮแกงฮังเลกินอิ่มแล้วกินแถมก็บ่ได้เอาเนี่ยหยังก็บ่ได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้เจ้าบ้านเจ้าจองคนทุกข์คนยากพ่องหยังพ่องบัดเนี้ยห่อเป็นถุงขายให้เจ้าบ้านแล้วถามว่าเงินไปไหนเงินก็อยู่ที่ทุเจ้าพวก
ใจเปิ้นตาลติ๊กและตัวบัดตาลหือไผ่พ่องอันนี้ตุลุงไปได้ข้อมูลจากศรัทธาบางคนโทรศัพท์มาขอฝากขอฝังไว้กับทุเจ้าพนายตัวเนอเป็นข้อที่15ในหนังสือที่ตุลุงเอามาบรรยายใจคอคับแคบนี่ก็เป็นอันหนึ่งล้มเหลวการไผ่บ่ใครมากินมาตานก็โวยวายว่าคนบ่เข้าวัดเข้าวาเพราะตัวเป็นคนคับแคบอยู่บนเฮือนจำเปิ้นไล่มาวอเนอตัวบ่ลงเฮือนละใจฮือเปิ้นไล่มาวอมันครบแล้วมาอันตรายตัวก็ลงไล่ตัวกะอันนี้อยู่บนเฮือนตบมือมาวอมีพ่อขุนคนหนึ่งเปิ้นเล่าให้ฟังเปิ้นจะไปตีฝายกั้นน้ำเข้าน้ำเอาว่าน้ำไปใจนาสปายคอนหน้าแว่นคนอันบ่มีไผลงน้ำสักคนพ่อขุนลงก่อนเลยแบกลักฝ่ายลงน้ำเลยเอาลูกหลานลงนึงตีฝายกั้นน้ำเพื่อจะเอาน้ำไปใจเขาให้เขาสวนบอกกองพวกขุนลงมือก่อนหมู่นั้นลงโดยลุบใจคอบักคับแคบพวกขุนลงก่อนถ้าพวกขุนแต่งตัวเฮียซบหมวกกะโหลเฮียซุปเกิบหนังมันเฮียอยู่บนบกเอาเนื้อตีฝายเนื้อไผ่บอกให้ลงลูกเพราะว่าตัวเองใจแคบตัวบ่ลงก่อนนะคือเปิ้นลงอันเนี้ยยกตัวอย่างให้พี่น้องทั้งหลายฟังตัวต้องทำเหี่ยก่อนแล้วคนอื่นทำเอาปนมมือเนอตุลงจะปั่นปอนนะเนออายุวัฏโกธนะวัฏโกสิริวัฏโกญัสสะวัฏโกพละวัฏโกวันนะวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาตุขโลกาพญาเวลาโสกาจันทุจุปัตตวาอเนกาอันตะระญาปิวินาสันตุจติจสาสัพปีติโยวัจจันตุสัพพโรโกวินาสตุมาเตภวะตุนตะลาโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังมุทาปจายโนจตารโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลังส่งอำเภอฝางวิทยุธรรมะเพื่อพระพุทธศาสนาและชุมชนเครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุชุมชนเพื่อการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวโขทัยเชียงรายแพร่แม่ฮ่องสอนท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์อำเภอฝางต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการธรรมะประทีปสองทางดำเนินรายการโดยหลวงพ่อพระโกสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางวัดวาอารามเรื่องร้องพ้องฟ้าสืบสานนานมาล้านนาแดนไทยวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาเล่าขานกันมานานไกลศาสนายิ่งใหญ่ของชนชาวไทยพระพุทธบาทจำลองของพระสัมมาองค์พระศาสดาพุทธบูชากราบไหว้องค์พระเจ้าฝางอุดมศิลป์ผู้สร้างสรรค์มานานไก
จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้าน้อยบุญทาวงศาข้าหลวงพวงเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษามัคคีก่อนเป็นวัดร้างโบราณสืบสาน2524พระมหาราชครูเกษราปัญญาปรมาติกาจารย์จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้าน้อยบุญทาวงศาข้าหลวงพวงเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษามัคคีสุขศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการธรรมประทีปส่องต่างก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมแห่งครั้งหนึ่งวันนี้เป็นวันพุธที่27เดือนสิงหาคมพุทธศักราช2568ซึ่งตรงกับเดือน10ใต้เดือน12เหนือขึ้น4ค่ำญาติโยมวันนี้ก็อันเนี้ยอากาศบรรยากาศในท้องถิ่นอำเภอฝางก็จะมีฝนตกเด้อญาติโยมฝนตกประปรายไปทั่วแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาเชียงรายนี่ฝนตกแต่ตกเป็นตกเครือตกไปเรื่อยๆการที่ฝนตกฝนซึ่งก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทางจะไปฟ้าวจะไปฟังถนนชื้นแฉะไปกาดไปลีก็ต้องระมัดระวังการหกล้มนะญาติโยมการหกล้มดูแลถนนหนทางสถานที่พื้นแฉะเขาก็ต้องระมัดระวังตัวเองตัวเก่ามากขึ้นอย่าได้ไปตั้งอยู่ในความประมาทแต่ว่านี้เป็นวันที่26ก็ทางอำเภอฝางเขาก็มีงานใหญ่งานหนึ่งก็คือการรอพระสิกขีฝางซึ่งพระสิกขีฝางนี่เปิ้นก็รอทั้งหมด6องค์ด้วยกันโดยช่างก็คือช่างป้อมช่างกุลวัฒนาจากแม่ปูคาเหนือสังกำแพงได้ขึ้นมาตั้งลงรอเจ้าภาพที่ลงรอเจ้าภาพที่รอพระก็คือผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขต8แต่ว่านี่ก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้มาร่วมประกอบพิธีท่านนายอำเภอฝาง
เจ้าคณะอำเภอทั้ง3 อำเภอพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์9 รูปและนั่งปรก5 รูปก็ในช่วงที่จะมีการรอบ่ายโมงเนี่ยญาติโยมนะก่อนจะถึงบ่าย2 โมงนี่ฝนตกมาฟ้าฝนตกลมแรงหลังจากนั้นมาใกล้เวลาก็ฝนหยุดตกก็ได้ประกอบพิธีเททองหล่อพระสิขีเสร็จเรียบร้อยนะเสร็จเรียบร้อยดีงามญาติโยมท่านทั้งหลายก็ได้ไปร่วมบุญร่วมกุศลกันเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาทางคณะชมรมปฏิบัติธรรมประจำวันเสาร์โดยการนำของแม่จงดีเชื้อกันทาปหมออินทรเชื้อกันทาและศรัทธาสมาธิผู้ปฏิบัติธรรมประจำวันเสาร์ก็ไปร่วมกันถวายน้ำกาแฟร้อนและขนมกาแฟร้อนขนมแล้วก็มีเจ้าภาพน้ำหลายๆที่ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านมาณโอกาสนี้พระสิขีเมืองฝางนี่ก็รอ6 องค์ที่1จะได้นำไปประดิษฐานณที่ว่าการอำเภอฝางแล้วก็วัดพระบาทอุดมองค์ที่1ที่2เนี่ยนะองค์ที่3จะได้นำไปประดิษฐานที่ว่าการอำเภอแม่อายที่ว่าการอำเภอแม่อายองค์ที่3ได้นำไปประดิษฐานณที่ว่าการอำเภอชัยประการและองค์ที่4นำไปประดิษฐานณที่อำเภอพร้าวและก็ที่วัดพระธาตุสรีเวียงใจท่านรองเจ้าคณะอำเภอท่านพระครูวรวรรณวิวัฒน์ทั้ง6 องค์นั่นแหละญาติโยม6 องค์ก็ได้รอเสร็จเรียบร้อยและก็จะมีการพุทธาภิเษกปฏิวัติดอยเวียงชัยหลวงขอดเป้าวันที่26ญาติโยมวันที่26เดือนสิงหาคมไม่ใช่เดือนกันยายนญาติโยมเดือนกันยายนอันนี้ก็แจ้งญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายแล้วก็จะได้ไปรับกันพระที่พระธาตุดอยเวียงใจที่ลงขอดเป้าไปจะปลุกเสกกันที่หั่นนะอันนี้ก็แจ้งญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบมาณโอกาสนี้วันนี้ก็ได้นำสารธรรมนำมาฝากคือแก่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้เอาเลยว่าศีลวันตกถาศีลวันตกถาว่าด้วยลักษณะของผู้มีศีลลักษณะของผู้มีศีลมีจะใดพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่27หน้า3049ในคุตกนิกายสาตกนิบาตตัดว่ากาเยนะวาจายะจะโกรธะอัญญโตอนัสสานะจิตจินะกโรติปาปินะอัตถหตุอริตังขนาติตถาวิทังศีลนุทังวัฏันติแปลว่าในโลกนี้ผู้ใดเป็นผู้สำรวมกายวาจาและใจไม่ทำบาปกรรมอะไรไม่พูดจาพร่อยเพื่อตัวเองบัณฑิตเรียกคนนั้นว่าเป็นผู้มีศีลนะผู้มีศีลก็คือการรักษากายวาจาใจของตนเองบักกระทำบาปกรรมอะไรอย่างและบักพูดจาที่เป็น
พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อรักษาตนเองให้นิ่งสงบลักษณะเป็นผู้มีศีลศีลแปลว่าปกติปกติกายวาจานะญาติโยมกายวาจาเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่หยาบเฮาหันแล้วก็ถ้าคนใดมีศีลมีธรรมก็สงบเจียมตัวหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสไปทางใดมีคนรักคนตายคนชื่นชอบยินดีเดบุตรเทวดาคุ้มข้างรักษาอันนี้ลักษณะของคนมีศีลบากระทำกล่าวร้ายว่าร้ายคนอื่นเขานี่คือเป็นปกติทางกายวาจานี่ฝากไว้เป็นหลักคิดแก่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเอาละวันนี้เวลาน้อยนิดได้มาพบมาปะญาติโยมเพราะได้นัดหมอไว้เปิ้นจะมาเจาะเลือดเดี๋ยวคงจะขึ้นมาแล้วขอความผาสุขความมีธรรมยงบังเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่านรายการธรรมประทีปส่องต่างต้องขอลาก่อนขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหันษาด้วยธรรมะขององค์พระพุทธาได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็นขอเจริญพรตำนานผ่านทุกรุ่นองค์บุญหลวงพ่อแก้วทันตะจิตโตมีบุญญาบารมีมากโคมีพุทโธเป็นที่นำทางแคว้นแดนกำเนิดเกิดมาบ้านสันป่าคาอำเภอแม่อายตำบลแม่สาวของเมืองเชียงใหม่แดนในถิ่นเหนือล้านนาจิตใจผ่องใสเป็นทุนมีการุณมีจิตเมตตาใฝ่หาธรรมะน้อมนำโยมพ่ออุ่นแม่ปอมาหิงสาบิดามารดาผู้เลี้ยงดูเส้นทางธรรมน้อมนำคำชูเดินสู่เส้นทางของผ้าเหลืองเป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาน้ำนี้ลือเลืองเป็นเจ้าคณะอำเภอพัฒนารุ่งเรืองฟูเฟืองเทศธรรมปทักกถาหยิบยกอุปมาเมตตาชื่นชีวาญาติโยมผู้ฟังพร้อมพรังญาติโยมศรัทธาหลวงพ่อแก้ว
ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสุจิตานุรักษ์นามผู้พิทักษ์รักษาจิตด้วยความดี แห่งนี้เป็นพระนักปกครองพรหมวิหารธรรมน้อมนำเป็นหลักยึดมาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานำฉายาเรื่องลือเรื่องรองเนืองนองด้วยคุณธรรมตำนานแห่งทรงองค์เจ้าจารึกเอาบทความน้อมนำเลิศล้ำหลวงพ่อแก้วท่านตั้งจิตโตเวียงฟ้างเมืองบุญอุ่นไอถึงชัยประการน้ำกกแม่ไอไหลผ่านสองฝั่งสายทานอุดมสมบูรณ์เมืองไม้งามอารามเอื้องหลวงดอกคูณชูช่อโรแสงอรุณเหมือนบุญหนุนนำให้มาแม่อายยามนี้ไม่มีเสียงใครสะอื้นสวยสดผู้สาวงามชื่นยามยิ้มละรื่นชื่นในอุราช่างงามพร้อมผุดผ่องผิวพรรณจัญญาช้างเผือกในภูมิพันนาเพียงพบศพตาพาใจอาวรณ์พระเจ้าพรหมสร้างสมเวียงชัยประการสืบลูกสืบหลานเป็นตำนานเหมือนดังละครเหนื่อยยากเพียงใดทรงใส่ใจข้าราษฎรเชียงแสนแม่อายท่าตอนทรงขวาตอนร่วมเป็นธานีควรจงภูมิใจเทิดไว้เนื้อกล้าวเกษาพระคุณมากล้นพันละนาสร้างเมืองมานับกว่าพันปีกอบกู้เวียงร้างสร้างวัดวิหารเจดีย์เรามีสุขทุกวันนี้เพราะพระบารมีของพระเจ้าพรหมพระเจ้าพรหมสร้างสมเวียงชัยประการสืบลูกสืบหลาน
เป็นตำนานเหมือนดังละครเหนื่อยยากเพียงใดทรงใส่ใจข้าราษฎรเชียงแสนแม่อายท่าตอนทรงขวาตอนร่วมเป็นธานีควรจงภูมิใจเทิดไว้เหนือกล้าวเกษาพระคุณมากล้นพันละนาสร้างเมืองมานับกว่าพันปีกอบกู้เวียงร้างสร้างวัดวิหารเจดีย์เรามีสุขทุกวันนี้เพราะพระบารมีของพระเจ้าพรหมกล่าวชาวประชาเหล่าพี่น้องทั่วลามาฟังเทศธรรมคำกลอนที่สอนสั่งได้หยุดยั้งชั่งใจไว้ทันพระมีทำดีศาสนาเป็นที่ชี้ทางสวรรค์พระพุทธทองบากบั่นสู่ฝันฝ่าได้มาถึงความเที่ยงธรรมรักโลภโกรธหลงมั่นคงในผู้ฝักใฝ่มีความต้องการหญิงชายควรหน้าที่กากันเชื่อมั่นในหัวใจตัวเองทำดีได้ดีสวรรค์นรกเพ่งเล็งเก่งไปทางไหนชั่วทำง่ายดีทำดีนั้นใสยากเกินไปของคนเขาจงยึดมั่นทันการฝึกใจให้ลูกหลานรู้ทานทำน้อมนำจิตใจให้คุ้นเคยอย่ามันเลยรักษามัคคีนำใจฝึกเข้าวัดชิดใกล้หัวใจไฟดีสังคมทั่วไปสดใสทุกที่หากท่านมีเมตตาหนุนนำ
วัดวาอารามเป็นแหล่งธรรมะเขตขามล้อมจิตใจงดงามให้ผู้คนในสยามอารามบุญนุนอุ่นไอวัดเป็นที่พึ่งทางใจผู้คนเลื่อมใสใบบุญเกื้อหนุนคำจุนศรัทธาพระธรรมนั้นเป็นคำสอนศาสดาชี้แนะบุญกรรมนำพาให้เดินหน้าถูกทางพระเป็นองค์บุญคอยชี้ทางเพิ่มพูนให้เกิดคุณทางใจเป็นร่มโพร่มใสแผ่ไปทั่วสารพางวัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจให้คนใฝ่สร้างความดีชี้แนะประธรรมสองทางสังคมไม่มีแตกร้าวอับปางมีรักผูกพันสรรสร้างไม่อ้างว้างเดียวดายไปวัดทำบุญสุนทานสดใสชื่นบานร่มเย็นร่มใจให้เราผ่อนคลายมีคุณธรรมน้อมนำจิตคนมากมายสังคมสดธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักษาพันยินไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพลังประเทศชาติไทยต้องมีชัยชโยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์สมุทวักว่าด้วยสมุทรเป็นสูตรที่หนึ่งองค์พระมุนีตรัสว่าถูกชนไม่ได้สะดับย่อมพูดว่าสมุทรใหญ่ไม่ใช่สมุทรในอริยวินัยจริงนั่นเป็นแอ่งน้ำใหญ่ได้แก่ห้วงน้ำใหญ่ยิ่งจักขุนั้นตามจริงเป็นสมุทรของบุคคลกำลังจักขุนี้เกิดมีจากรูปสกุล
หากแม้นว่าบุคคลใดอดกลั้นกำลังมันบุรุษนี้ได้ข้ามสมุทรตามที่ว่านั้นคือจักขุที่กลั้นซึ่งมีทั้งคลื่นวังวนสัตว์ร้ายผีเสื้อน้ำเรียกว่าข้ามถึงฝั่งพ้นจากสมุทรสู่บนบกดำรงอยู่ปลอดภัยขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลกมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้นและขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าก็ลอยมาจากวัดโพศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุดอยสุเทพเกาะไอเกน่าเมืองทานลินประเทศเอสโตเนียผ่านทาง Facebook Live สวัยเทพบุญเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมก็คือมันดึกไปตอนนี้ที่เมืองไทยตี 1 FC ทั้งหลายหลับหวีกันไปหมดแล้วนั่งพูดอยู่กับผีแล้วนี่เนี่ย พูดให้ผีฟัง แต่ว่าทางวิทยุในวันพรุ่งนี้นะในวันพรุ่งนี้ก็จะมีท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านสดับรับฟังกันตามปกติเหมือนเดิมนะอันนี้เหมือนเดิมละ เพราะว่าวันนี้จุกจิกทำวัดสวดมนต์ทำสมาธิภาวนาเพิ่งเสร็จมาเมื่อกี้นี้เองเพราะว่าตอนนี้3:10 นาทีที่เกาะไอเกน่าเอสโตเนียที่วัดโพแห่งนี้3:10 นาทีก็ถือว่ายังไม่ดึกวันนี้คงจะจัดรายการไปได้อีกสัก2 รายการเป็นอย่างน้อยหรือ3เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันพุธมี4 รายการกำลังบันทึกรายการนี้เป็นรายการที่2ก็ยังเหลืออีก3ทั้งรายการนี้ด้วยนะอีก3 รายการมันก็จะต้องให้เสร็จทุกรายการต้องให้เสร็จในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าเพราะฉะนั้นกลางคืนนี้ก็พยายามให้ได้มากที่สุด เอาละก็เข้ามาสู่เนื้อหาสาระกันเลยเพื่อให้ได้หลายๆสูตรวันนี้ในวรรคนี้ก็มีอยู่10 สูตรเหมือนกันสมุทวรรควรรคที่ว่าด้วยทะเลหรือสาครพวกน้ำใหญ่ๆในโลกเนี่ยนะ
มีชื่อเป็นภาษาไทยภาษาบาลีภาษาสันสกฤตบาลีนี่สมุททะสันสกฤตนี่สมุททระก็เป็นเขียนเป็นสมุทรแล้วก็ทะเลและสาครทะเลและสาครแต่วันนี้พูดถึงสมุทรใช้ศัพท์ทั้งสันสกฤตทั้งบาลีสมุทรสันสกฤตก็มีตัวรอเนี่ยตัวรอต่อท้ายสาคระสาครภาษาบาลีทะเลเนี่ยภาษาไทยจริงๆเอามามีความสำคัญยังไงสมุทรวันนี้สูตรที่หนึ่งเลยสูตรที่หนึ่งมันจะมีสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองบางทีนี่มีสูตรที่สามที่สี่ก็มีที่วังอื่นๆที่ผ่านมาตั้งปานาธรรมาสไว้วันนี้ว่าสมุททะวักว่าด้วยสมุทรเป็นสูตรที่หนึ่งองค์พระมุนีตรัสว่าปุชนไม่ได้สดับย่อมพูดว่าสมุทรใหญ่ไม่ใช่สมุทรในอริยวินัยจริงนั่นเป็นแอ่งน้ำใหญ่ได้แก่ห่วงน้ำใหญ่ยิ่งไม่แต่ห่วงน้ำนี่ก็ไม่ใช่ว่าห่วงน้ำจริงอีกนะไม่ใช่ทะเลไม่ใช่ห้วยหนองคลองบึงแม่น้ำอะไรทั้งหลายสาครทะเลอะไรทั้งหลายจริงเนาะเป็นการเปรียบเทียบเป็นการเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับสิ่งเหล่านี้นะมันเหมือนกับแม่น้ำมันเหมือนกับทะเลมันกว้างมันขวางความหมายมันก็คือว่ามันเต็มได้ยากเหมือนกันนะไอ้คำว่าแม่น้ำนี่นะมันเต็มได้ยากยิ่งสมุทรยิ่งทะเลเนี่ยโอ้เมื่อไหร่จะให้มันเต็มนะจะให้มันเต็มนี่มันเต็มได้ยากเหมือนกันเลยความหมายของมันที่ว่านี่นะและสิ่งในทางธรรมะเนี่ยมันคืออะไรไอ้สิ่งที่ว่ามันเต็มได้ยากก็คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจนี่แหละบอกว่ามันเป็นที่เกิดของกิเลสที่เกิดของกิเลสหาเท่าไรหาน้ำมาใส่เท่าไรหาเหยื่อมาใส่เท่าไรก็ไม่เต็มสักทีไม่เต็มสักทีมันเต็มมันกิเลสทั้งหลายนี่หมดโอ้มันทำให้มีความต้องการอยู่ไม่หยุดหย่อนมีความประสงค์ปรารถนามีความอยากบรรดากิเลสทั้งหลายเนี่ยบรรดากิเลสทั้งหลายนี่นะมันไม่สามารถที่จะให้เต็มได้ในการที่จะข้ามไปก็ยากมากข้ามกิเลสนี่นะข้ามกิเลสละกิเลสทั้งหลายนี่สังโยชน์ทั้งหลายมันเป็นสิ่งที่ยากมากสังโยชน์ทั้ง10 ประการนี่จึงเปรียบเทียบกับมหาสมุทรใหญ่มหาสมุทรหรือทะเลใหญ่มหาสาครเลยทีเดียวยังหาจะปานไม่ได้ด้วยหาจะปานจะเปรียบกับกิเลสนี่นะดังนั้นในทางธรรมในทางวินัยนี่นะจึงหมาย
เอาว่าเหมือนกับห่วงน้ำใหญ่เลยทีเดียวแม่น้ำใหญ่ทะเลใหญ่หรือมหาสมุทรนั่นเป็นแอ่งน้ำใหญ่ได้แก่ห่วงน้ำใหญ่ยิ่งจักขุนั้นตามจริงเป็นสมุดของบุคคลเป็นสมุดของบุคคลได้ยังไงคือมันเป็นห่วงน้ำของบุคคลในใจของคนเนี่ยในใจของคนเรานี่แหละมันเป็นห่วงน้ำใหญ่เล็กนิดเดียวเนี่ยเหมือนกับสมัยก่อนที่เราเคยฟังคำโบราณเป็นปริศนาธรรมว่าบ่อน้ำที่ใหญ่ที่สุดกว้างที่สุดในโลกเนี่ยคืออะไรได้แก่อัตภาพนี้ว่างั้นร่างกายเราเนี่ยทำไมจึงเป็นบ่อน้ำที่กว้างขวางใหญ่โตคือมันถมไม่เต็มสักทีตลอดชีวิตกินไปจนตายจะเอาอะไรมาใส่ กินทุกวันกินทุกวันไม่หยุดไม่หย่อนอะไรมันจะมาเต็มปากนี่นะมันอิ่มท้องไอ้ท้องจริงๆนี่ก็จริงเนี่ยแต่มันยังหิวอยู่อยากได้นู่นอยากได้นี่สิ่งนั้นสิ่งนี้หมายถึงใจนะหมายถึงใจมันโหยหิวอยู่ตลอดเวลาเพราะอะไรเพราะมันยังมีกิเลสนี่ไงมันยังมีกิเลสที่ว่าปุถุชนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยปุถุชนไม่ได้สดับย่อมพูดว่าสมุดนี่เนี่ยไอ้คำว่าปุถุชนนี่เนี่ยมันก็หมายถึงคนที่หนาแน่นด้วยกิเลสนี่หนาแน่นด้วยกิเลสไม่สามารถที่จะสกัดกั้นหมู่ปุถุชนทั้งหลายนี่นะคือมีกิเลสมากถ้ากัลยาณชนหรือคนดีนี่นะถ้าเป็นกัลยาณชนก็จะพ้นจากปุถุชนขึ้นมาหน่อยเป็นคนดีก็มีกิเลสน้อยกิเลสเบาบางนี่เรื่องมันบุรุษใดอดกลั้นกำลังมันบุรุษนี้ได้ข้ามสมุทรตามที่ว่านั้นคือจักขุที่กลั้นซึ่งมีทั้งคลื่นวังวนมีทั้งคลื่นมีทั้งวังวนยังไงคลื่นนี่คืออะไรวังวนมันคืออะไรนี่ในเราจะแก้ไว้ว่าคลื่นในที่นี้ได้แก่ความโกรธและความแค้นความแค้นความเคืองเนี่ยนะความแค้นหรือคับแค้นใจเนี่ยโอ้โหถ้าไม่ได้ชำระเนี่ยไม่ได้แก้แค้นเนี่ยนะมันจะติดใจอยู่ในใจนี่แหละไอ้บุญคุณเนี่ยเขาต้องทดแทนก็จริงเนี่ยแต่แค้นนี่ต้องชำระหนึ่งถ้าไม่ใช่ไอ้นี่แหละคือห่วงน้ำใหญ่ล่ะไอ้มีความคับแค้นคับแคบคับอกคับใจในที่ว่าคลื่นนี่นะแล้ววังวนนะไอ้วังวนนี่นะมันในที่นี้มันจะหมายถึงกามคุณ5โอ้โหไอ้นี่ก็เหมือนกันทั้งที่ผ่านทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเนี่ยกามคุณ5เนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสและสิ่งของที่มาถูกต้องกายของเรา
ทั้งเย็นทั้งร้อนทั้งอ่อนทั้งแข็งโดยเฉพาะมันเป็นของอ่อนนุ่มนิ่มนุ่มนวลของแข็งนี่ก็ไม่เท่าไหร่ของร้อนนี่ก็ไม่เท่าไหร่แต่ของอุ่นนี่ดิของอุ่นของเย็นที่มากระทบร่างกายเรานี่นี่เขาเรียกว่าวังวนนะคือกามคุณนี่เองกามคุณห้ามันวังวนหมุนเวียนอยู่ในใจของเราเนี่ยนะแม่จะให้มันพ้นไปเนี่ยมันยากเหลือเกินรูปที่มากระทบตาเราเนี่ยรูปสวยๆรูปงามแสงสีเสียงทั้งหลายแสงสีทั้งหลายรูปโดยเฉพาะถ้าเป็นบุรุษนี่ก็รูปสตรีถ้าเป็นสตรีนี่ก็รูปบุรุษนะที่ว่ามีความหล่อเหลามีความสวยงามรูปของผู้หญิงที่สวยงามนี่เป็นต้นแต่ทางหูก็เสียงอีกละเสียงก็ไม่มีเสียงใดที่จะจับจิตบุรุษให้ตั้งอยู่ได้ก็คือเสียงผู้หญิงเหมือนในเรื่องของพระจักขุบาลนะที่เราทราบกันที่ว่าสามเณรไปรับหลวงลุงตาบอดหลวงลุงจักขุบาลหลวงลุงตาบอดแต่เป็นพระอรหันต์เลยนะไปจูงหลวงลุงที่มองไม่เห็นมาจากป่ามาจากหมู่บ้านในป่ามาถึงระหว่างทางได้ยินเสียงเด็กเก็บฟืนเด็กผู้หญิงเก็บฟืนร้องเพลงโอ้ทิ้งไม้เท้าของหลวงปู่เลยหลวงตาเลยทิ้งไม้เท้าของหลวงลุงเนี่ยเป็นลูกของน้องชายพระเถระพ่อบวชเป็นสามเณรเพื่อป้องกันภัยในระหว่างทางเป็นพระเป็นเณรก็ปลอดภัยดีหน่อยแต่มันไม่ปลอดภัยเรื่องเสียงอีกแล้วทีนี้เรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องสัมผัสทั้งหลาย แม้ว่าจะเป็นเณรเป็นพระเป็นเณรพระหลวงลุงเป็นพระพี่ชายเป็นพระส่งลูกชายไปโอ้ปรากฏว่าทิ้งไม้เท้าหลวงลุงเลยหลวงลุงผมปวดเยี่ยวว่างั้นนะขอหลวงลุงอยู่หน่อยว่าผมปวดเยี่ยวไปตั้งนานกลับมาหลวงลุงก็ถามไปไหนมาเนี่ยโอ้ผมไปเยี่ยวว่างั้นไปเยี่ยวทำไปไม่นานเหลือเกินหลวงลุงก็รู้แล้วเพราะว่าหลวงลุงก็ได้ยินเหมือนกันได้ยินเสียงร้องเพลงเสียงของเด็กหญิงร้องเพลงอยู่ในป่าเก็บฟืนอยู่ในป่ามันใกล้ถนนนั่นมันใกล้หนทางมันก็หนทางอยู่ในป่าหนทางเกวียนหนทางอะไรเงี้ยหลวงลุงก็ได้ยินเหมือนกันแต่แกล้งถามไปอย่างนั้นนะไปไหนมาไปเยี่ยวลุงก็บอกว่าเธอผิดศีลแล้วหรืออะไรนะเธอผิดศีลแล้วหรือสามเณรก็ต้องบอกตามตรงนะครับผม
ผิดศีลแล้ว ไปเสพเมถุนผิดศีลอภรมจริยาเวรมณีว่าไงนะผิดศีลข้อ 3แล้วครับผมว่าไงนะยอมรับตามความเป็นจริงเธออย่ามาแตะไม้เท้าของฉันว่างั้นนะไปว่างั้นนะไปให้พ้นว่านะไม่ต้องมาจูงหลวงลุงไปหรอกไม่เอาคนชั่วคนไม่ดีว่างั้นนะคนชั่วคนไม่ดีอย่ามาจูงหลวงลุงว่าโอ้ทำยังไงทีนี้ต้องกลับเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นหญิงสาวคนนั้นก็ขอผ้าจากผู้หญิงคนนั้นก็ศึกเป็นฆราวาสศึกเป็นฆราวาสเป็นทิศน้อยเลยนะเป็นทิศน้อยเลยเป็นเด็กอยู่นะเป็นทิศน้อยก็มันก็ไม่ใช่เด็กอายุ15-16แล้ว16ใช่ไหมอายุ16ตัวโตแล้วก็ศึกเรียบร้อยห่มผ้ามาหาหลวงลุงมาหาหลวงลุงเป็นพี่ชายของพ่อหลวงลุงผมศึกแล้วว่างั้นนะตอนนี้ผมศึกแล้วผมเป็นฆราวาสแล้วมาผมจะจูงไปว่างั้นนะอย่าว่างั้นหลวงลุงนะไม่ไปกับคนพาลไม่ไปกับคนชั่วคนไม่ดีอย่ามาจูงหลวงลุงว่างั้นนะหลวงลุงก็ว่าโอ้ยาไม่ได้ว่างั้นเอาตอนเมื่อกี้ผมเป็นสามเณรตอนนี้ศึกเป็นฆราวาสแล้วไม่เป็นไรนะหลวงลุงก็ว่าทิหิปาโปสมณะปาโปเยวะนะเป็นสมณะชั่วเป็นฆราวาสชั่วมันก็ปาโปเยวะก็ชั่วเหมือนกันนั่นแหละว่านะทั้งเป็นสมณะต้องเป็นเณรต้องเป็นฆราวาสขึ้นชั่วเป็นคนชั่วแล้วนี่มันชั่วทั้งนั้นว่างั้นนะคนเดียวกันไม่ได้เปลี่ยนคนเมื่อไหร่แล้วว่างั้นนะเปลี่ยนแต่เสื้อผ้าว่านะพระเถระนี่นะนี่ที่ว่าใครอดกลั้นได้แม่น้ำสายเนี่ยทะเลสายเนี่ยทะเลคือกิเลสเนี่ยทะเลคือกิเลสสังโยชน์ทั้ง10ประการเนี่ยราคะโทสะโมหะนะสกยะทิฏฐิไปจนถึงอวิชชาเนี่ยมันเป็นห่วงน้ำใหญ่เป็นห่วงน้ำใหญ่ของบุคคลเป็นสมุทรของบุคคลนี่นะเป็นห่วงน้ำใหญ่ของบุคคลบุรุษนี้ได้ข้ามสมุทรตามที่ว่านั้นหมายถึงว่าผู้อดกลั้นอันนี้นะเกิดขึ้นในสกุลนะหากแม้นว่าบุคคลใดอดกลั้นกำลังมันคือมันมีกำลังมากกำลังของกิเลสเนี่ยนะกำลังของกิเลสกำลังของที่ในที่นี้ใช้คำว่าจักขุนะจักขุตากับรูปสองอย่างนี้มันมีกำลังมากมันมีกำลังมากสองอย่างเนี่ยโอ้มีกำลังมากสองอย่างนี้มีกำลังมากถ้าใครอดทนอดกลั้นได้คนนั้นชื่อว่าข้ามสมุทรข้ามทะเลหรือมหาสาครเนี่ยไปได้บุรุษนี้ได้ข้ามสมุทรตามที่ว่านั้นคือจักขุที่กั้นซึ่งมีทั้งคลื่น
วังวนอย่างว่าคลื่นและวังวนก็อย่างว่าสัตว์ร้ายมีสัตว์ร้ายผีเสื้อน้ำนะโอ้ผีเสื้อน้ำโดยเฉพาะผีเสื้อน้ำนี่นะมันจะปลอมมามีอยู่เรื่องหนึ่งมีอยู่เรื่องหนึ่งไปอยู่ในป่าแล้วพี่ชายตามไปรับปรากฏว่าไปแล้วไปถูกผีเสื้อน้ำเนี่ยจับผีเสื้อน้ำนี่มันเป็นยักษินีมันเป็นยักษินีแล้วปลอมมาเป็นผีเสื้อน้ำอยู่ที่วังอยู่ที่สระน้ำเรื่องจันทกุมารแล้วก็น้องชายก็ไปตักน้ำเสร็จแล้วก็โดนผีเสื้อน้ำนี่จับไปจะไปขังไว้ในถ้ำในน้ำจันทกุมารนี่เป็นพระโพธิสัตว์ก็ไปถามหามีไหนเห็นน้องชายของฉันไหมว่างั้นนะไปถามดูก็ปรากฏว่าเจอผีเสื้อน้ำเนี่ยเสื้อน้ำนี่ก็บอกว่าฉันจับไว้ฉันถามเขาว่ารู้จักเทวธรรมไหมวะเขาตอบไม่ได้ว่างั้นเขาตอบไม่ได้ก็เลยจับไปขังไว้ก่อนเดี๋ยวจะกินทีหลังอย่างนั้นนะมันเป็นยักษ์ไม่จะกินทีหลังถ้าฉันตอบได้จะปล่อยน้องชายของฉันไหมว่างั้นถ้าตอบได้ปล่อยว่างั้นนะถ้าตอบได้ปล่อยน้องชายได้ก็ตอบเทวธรรมมาติวุจเจเลนะรู้จักเทวธรรมไหมบอกรู้เป็นพระโพธิสัตว์เทวธรรมก็มีสองอย่างหนึ่งหิริสองโอตตัปปะอย่างนี้นะหนึ่งหิริสองโอตตัปปะเป็นวัตถุต้องผีเสื้อน้ำก็จำเป็นต้องปล่อยจันทกุมารเดี๋ยวปล่อยน้องชายของจันทกุมารก็ปรากฏว่าพระโพธิสัตว์หรือจันทกุมารเนี่ยได้น้องชายคืนมาที่ยักษินีจับไปขังไว้ในถ้ำผีเสื้อน้ำมันมีผีเสื้อน้ำหรือสัตว์ร้ายต่างๆเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งหลายยักษินีนี่ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงนะคำว่ายักษินีเป็นผู้หญิงเขาจะปลอมมาเป็นผู้หญิงมาล่อลวงมนุษย์แล้วที่เปรียบเทียบกันผู้หญิงนี่เหมือนยักษินีนารีพิฆาตอย่างว่าเนี่ยนารีพิฆาตนี่คือผู้หญิงที่จะมาพิฆาตพระแต่ก็ว่าพระนี่ก็สู้ไม่ได้ปีนี้เมื่อก่อนเข้าพรรษานี้ที่เมืองไทยก็สึกไปหลายรูปเป็นพระผู้ใหญ่ทั้งนั้นซะด้วยสมณศักดิ์ก็ชั้นเทพชั้นธรรมระดับตำแหน่ง
ทางสังฆาธิการก็เป็นเจ้าอาวาสนี่อันนี้พอแพ้นางยักษินีนารีพิฆาตก็สิกขาลาเพศไปถูกจับเข้าคุกเข้าตารางไปนี่ผีเสื้อน้ำสัตว์ร้ายทั้งหลายนารีพิฆาตเหล่านี้อยู่ที่สมุทรทั้งนั้นอยู่ที่ทะเลนี่ทั้งนั้นทะเลนี่อย่างเมื่อกี้นี่กามคุณห้าอะไรวังวนนี่คือกามคุณห้าที่เป็นวังวนรูปเสียงกลิ่นรสสิ่งของทั้งหลายเนี่ยถูกต้องสัมผัสโผฏฐัพพะหมู่นี้เป็นวังวนเป็นคลื่นเป็นวังวนเป็นสัตว์ร้ายมีผีเสื้อน้ำเป็นต้นนี่ถ้าบุรุษหรือบุคคลใดแม้นว่าบุคคลใดอดกลั้นกำลังของมันสู้ได้สู้กำลังของมันได้เรากล่าวว่าเราเรียกว่าข้ามถึงฝั่งข้ามถึงฝั่งในที่นี้จะหมายถึงพระนิพพานนะคือหลุดพ้นด้วยเจโตวิมุตติหรือปัญญาวิมุตติข้ามถึงฝั่งคือพระนิพพานได้พ้นจากสมุทรสู่บนบกดำรงอยู่อย่างปลอดภัยบนบกนี่ก็คือเกาะเหมือนกับเกาะไอกาน่านี่อะไรว่าบนบกเกาะหรือเป็นพีปังไอเกาะนี่แหละพีปะนี่คือเกาะหรือทวีปภาษาบาลีว่าปะทีปะภาษาสันสกฤตว่าทวีปก็คือเกาะนี่ให้ข้ามเกาะนี้ไปได้ข้ามทวีปไปได้พ้นจากสมุทรนี้ไปได้ขึ้นสู่บนบกนี่ก็คือพระนิพพานเขตที่ปลอดภัยเขตที่ปลอดภัยดำรงอยู่อย่างปลอดภัยคือไม่มีกิเลสทั้งหลายสังโยชน์ทั้งหลายราคะโทสะโมหะทั้งหลายตัดไปได้หมดเรียกว่าข้ามได้ข้ามสมุทรที่กว้างใหญ่เต็มไปด้วยคลื่นวังวนทั้งหลายเต็มไปด้วยคลื่นด้วยวังวนทั้งหลายดังนั้นสูตรนี้สมุทรทวรรคปฐมสมุทรสูตรที่หนึ่งจบวันนี้ต้องให้ได้หลายสูตรเพราะว่า FC ทั้งหลายไม่มีแล้วไม่มีเลย FC ทั้งหลายไม่มีก็เอาสูตรต่อไปสูตรนี้ยังไม่ได้อ่านในใจความในสูตรให้ฟังไม่ได้บอกว่ามาจากไหนยังไงลืมไปข้อที่228อยู่ที่หน้า217ข้อไปก่อนหน้าวัตตรปิฎกเล่มที่18สังยุตตนิกายเล่มที่18พระสุตตันตปิฎกเล่มที่18สังยุตตนิกายฉบับมหาจุฬานะเล่มสีฟ้าเล่มที่18สูตรที่1อยู่ในสลายตนะสังยุตคือเกี่ยวข้องกับ
อายตนะหกทั้งภายในทั้งภายนอกอายตนะภายในหกภายนอกหกคู่กันพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหารตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายปุถุชนผู้ไม่ได้สัตดับนี่นะไม่ได้สัตดับนี่ก็คือไม่ได้ฟังคือสุตตะนะสุตตะนี่แปลว่าฟังไม่ได้ฟังไม่ได้สดับมันก็ที่เราพระอานนท์นะอานนท์ว่านะเอวเมสุตังนี่นะข้าพเจ้าได้ฟังมาอย่างนี้ถ้าได้ฟังมากเขาเรียกเป็นพหูสูตรคือเป็นผู้ที่ได้ฟังมากอันนี้ไม่ได้สดับนี่ไปกันใหญ่เลยไม่ต้องพูดถึงพหูสูตรไม่ได้ฟังไม่ได้ฟังไม่ได้สดับเนี่ยไม่ได้สดับย่อมกล่าวว่าสมุดเนี่ยนั่นไม่ใช่สมุดในอริยวินัยนั่นเป็นแอ่งน้ำใหญ่เป็นห้วงน้ำใหญ่ภิกษุทั้งหลายจักขุเป็นสมุดของบุรุษเป็นสมุดก็เป็นห้วงน้ำเป็นกิเลสกำลังของภิกษุจักขุนั้นเกิดจากรูปคือจักขุก็คือตาทีนี้กำลังที่มันจะมีกำลังได้เนี่ยมันเพราะมีจักขุนี่นะก็มีรูปมันเกิดจากรูปมันเกิดจากรูปก็คือรูปกายเรานี่แหละรูปสิ่งของต่างๆรูปที่เราเห็นเนี่ยรูปสวยรูปงามเนี่ยคือกำลังถ้าไม่มีรูปไม่มีสิ่งที่สวยงามนี่เขาเรียกว่าไม่มีกำลังอันนี้เรียกว่ามีกำลังของจักษุนั้นเกิดจากรูปบุรุษใดอดกลั้นกำลังอันเกิดจากรูปนั้นได้บุรุษนี้ได้ข้ามสมุทรคือจักขุซึ่งมีทั้งคลื่นวังวนสัตว์ร้ายสัตว์ร้ายในที่นี้เจาะจงเลยสัตว์ร้ายในที่นี้ได้แก่มาตุคามมาตุคามเป็นสัตว์ร้ายอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้นะมาตุคามนี่คือสัตว์ร้ายมาตุคามก็คือผู้หญิงมาตุคามความมาตุแปลว่าแม่หรือเพศแม่ก็คือผู้หญิงถ้าไม่ใช่ผู้หญิงนี่ไม่เป็นแม่ไม่ได้นี่เรื่องมันส่วนผีเสื้อน้ำนี่วังวนผีเสื้อน้ำนี่ได้แก่มาตุคามอีกเหมือนกันฝั่งในที่นี้หมายถึงพระนิพพานฝั่งคือพระนิพพานอดกลั้นได้บุรุษนี้ข้ามสมุทรข้ามสมุทรคือจักขุมีทั้งคลื่นมีทั้งวังวนนี้ได้เราเรียกว่าบุคคลผู้ลอยบาปข้ามถึงฝั่งดำรงอยู่บนบกอย่างปลอดภัยสบาย
รอยบาปนี่ก็หมายถึงว่ารอยอกุศลทั้งหลายกิเลสทั้งหลายนี่ไปกิเลสทั้งหลายอันนี้เป็นจักขุกับรูปต่อไปก็จะเป็นหูกับเสียงจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสกายกับสิ่งของใจกับความคิดตาหูจมูกลิ้นกายใจคู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทุกอย่างอีกห้าเนี่ยอีกห้าคู่เนี่ยเหมือนเดียวกันนี่เลยเป็นทะเลใหญ่มีคลื่นเนี่ยมีคลื่นมีวังวนมีสัตว์ร้ายมีผีเสื้อน้ำมีสัตว์ร้ายมีผีเสื้อน้ำเหมือนกันทั้งทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจทางลิ้นทางกายและทางใจประกอบไปด้วยสมุทรใหญ่นี้วังวนคลื่นนี้ที่อยู่กับสมุทรนี้เขาเรียกสตรอมที่นี่ถ้ามีสตรอมมากนะที่วัดโพเนี่ยเข้าออกไม่ได้นะทะเลนี่ทะเลมีคลื่นสูงเข้าออกไม่ได้แล้วก็อันตรายด้วยเรือต้องหยุดต้องเรือใหญ่ๆเรือเล็กนี่หยุดห้ามออกจากฝั่งเด็ดขาดถ้าสามารถอดทนอดกลั้นหรือลอยบาปคือจากสมุทรทั้งหลายฝั่งทั้งหลายเข้าสู่ที่สุดคือพระนิพพานพระพุทธองค์ตรัสว่าพระผู้มีพระภาคผู้ศาสดาได้ตรัสไวยากรณภาสิทธินี้แล้วจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่าบุรุษใดข้ามสมุทรนี้ซึ่งมีน้ำทั้งคลื่นสัตว์ร้ายและผีเสื้อน้ำที่น่ากลัวข้ามได้ยากได้แล้วบุรุษนั้นเราเรียกว่าเป็นผู้จบเวทอยู่จบพรหมจรรย์ซึ่งที่สุดแห่งโลกถึงฝั่งแล้วเวทนี่คืออะไรพรหมจรรย์คืออะไรเวทะจะได้ในเวทะนี่เวทของในศาสนาพราหมณ์นี่เขาถึงว่าพระเวททั้งหลายนะสามเวทฤกขเวทอัฏฐันพเวทนี่นะยะชุลเวทอันนี้เป็นเวทของในศาสนาพราหมณ์แต่พระพุทธเจ้าไม่เอาเวทเหล่านั้นเวทของพระพุทธเจ้านี่คืออะไรสิกขาสามคือศีลสมาธิปัญญาอันนี้เรียกว่าผู้จบเพศคือศีลสมาธิปัญญาจบส่วนพรหมจรรย์ในที่นี้ก็หมายถึงวินัยทั้งหมดในพระไตรปิฎกนี่มีอยู่8เล่มพูดถึงวินัยนะขันธวรรคพูดถึงวินัยนะ8เล่มเรียกว่าพรหมจรรย์อยู่จบพรหมจรรย์ก็คือเรื่องปฏิบัติเรื่องวินัยจบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์คราวนี้ปฐมสมุททสูตรนี้ก็จบส่วนสูตรต่อไปทุติยสูตรแล้วทั้ง10สูตรก็จะมีเนื้อความเหมือนเดียวกันนี่เปลี่ยนแต่เนื้อเรื่อง
เปลี่ยนแต่ตัวละคร วันนี้สูตรที่หนึ่งจบไปในรายละเอียดส่วนสูตรที่สองนี้รายละเอียดเหมือนเดียวกันมาในข้อที่229ภิกษุทั้งหลายปุถุชนผู้ไม่ได้สัตดับแนย่อมกล่าวว่าสมุทรเหมือนเดียวกันนี่แหละเหมือนที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ใช่สมุทรในอริยวินัยนั่นเป็นแอ่งน้ำใหญ่เป็นห่วงน้ำใหญ่ก็ว่าไปตามนั้นที่ว่ามาภิกษุทั้งหลายรูปเอาละเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจชวนให้รักชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัดมีอยู่นี่เรียกว่าสมุทรในอริยวินัยสมุทรในอริยวินัยโลกนี้ย่อมพร้อมทั้งเทวโลกมารพรหมหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ในสมุทรนี้โดยมากเป็นผู้เศร้าหมองยุ่งเหยิงประดุจได้ของช่างหูเป็นปมประหนึ่งกระจุกได้ที่อยู่เป็นกระจุกกันเป็นปมเป็นประดุจหญ้าปล้องและหญ้ามุงกระต่ายย่อมไม่พ้นจากอบายทุกขติวินิบาตและสังสาระไปได้คือสงสารคือโลกนี้ไปได้อันไหนที่นี้โลกในที่นี้นี่จะได้แก่สังขารและโลกนะโลกคือสังขารหรือสภาวะที่มีการปรุงแต่งตามเหตุตามปัจจัยคือสังขารของเราเนี่ยปรุงแต่งตั้งแต่วิชชาไปจนถึงชรามรณะถึงภพถึงชาติคือมันปรุงแต่งด้วยสภาวธรรมปรุงแต่งไว้ด้วยสภาวธรรมส่วนอบายทุกขติวินิบาตทั้งสามนี้ก็เป็นไวยพจน์ของนรกแต่มีลักษณะแตกต่างกันคืออบายหมายถึงที่สถานที่ที่ปราศจากความเจริญงอกงามหรือความสุขทุกขติหมายถึงสถานที่ที่มีแต่ความทุกข์วินิบาตหมายถึงสถานที่ที่สัตว์ผู้อยู่ทำความชั่วจะต้องตกไปนี่เขาเรียกวินิบาตบาตก็มาจากปาฐะแปลว่าตกเพราะนั้นวินิบาตคือที่สัตว์ทั้งหลายที่ทำความชั่วแล้วตกไปในที่นั้นๆเรียกว่าวินิบาตเนี่ยนะรสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้นกลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูกเสียงที่พึงรู้แจ้งทางหูโผฏฐัพพะหรือสิ่งของที่พึงรู้แจ้งทางกายเมื่อมันมากระทบกายธรรมะหรือความคิดที่พึงรู้แจ้งทางใจมีอยู่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็คือทะเลใหญ่ที่มีคลื่นมีวังวนมีสัตว์ร้ายมีผีเสื้อน้ำนะเพราะมันไม่ใช่สมุทรในอริยวินัยเป็นต้นใจความเหมือนกันกับสูตรแรกเมื่อพระพุทธองค์ตรัสแล้วว่ามนุษย์ในสมุทรนี้โดยมากเป็นผู้เศร้าหมองยุ่งเหยิงประดุจได้ของช่างหูเป็นปมประหนึ่งจุกได้ของช่างหูเป็นประดุจหญ้าปล้องและหญ้ามุงกระต่าย
ย่อมไม่พ้นจากอบายทุกติวินิบาตและสังสารวัฏไปได้บุคคลใดคลายราคะโทสะโมหะและอวิชชาได้แล้วอวิชชาคือโมหะนะบุคคลนั้นชื่อว่าข้ามสมุทรนี้ซึ่งมีทั้งคลื่นสัตว์ร้ายผีเสื้อน้ำที่น่ากลัวข้ามได้ยากได้แล้วเรากล่าวบุคคลนั้นว่าล่วงพ้นเครื่องข้องและมัจจุคือความตายเครื่องข้องนี่ก็คือกิเลสทั้งหลายราคะโทสะโมหะไม่มีอุปธินี่ความคือกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานนะเช่นความหิวความอยากจะนอนอยากจะหลับง่วงนอนเนี่ยตอนนี้ง่วงนอนจบรายการนี้น่าจะได้เข้านอนสักทีแล้วเนี่ยตาลายแล้วนี่ตาลายแล้ว เรากล่าวว่าผู้ล่วงพ้นเครื่องอุปธิและทุกข์เพื่อไม่เกิดอีกต่อไปถึงความดับไม่ถึงการนับลวงมัจจุราชให้หลงได้ไม่ถึงการนับว่านี่สามารถจะเป็นลวงมัจจุราชได้ ทุติยสมุทรสูตรนี้ก็จบไป2สูตรที่ว่ามันเหมือนกันเนี่ยนะเอา3พาลิสิโกปมะสูตรว่าด้วยอุปมาด้วยพรานเบ็ดส่วนเนื้อหาเหมือนเดียวกันนะดูพรานเบ็ดหน่อยภิกษุทั้งหลายพรานเบ็ดย่อนเบ็ดที่มีเหยื่อลงไปในห้วงน้ำลึกปลาตัวใดเห็นแก่เหยื่อกลืนเบ็ดนั่นปลาตัวนั้นชื่อว่ากลืนเบ็ดของนายพรานเบ็ดถึงความวิบัติถึงความพินาศถูกพรานเบ็ดทำได้ตามความปรารถนาฉันใดภิกษุทั้งหลายเบ็ด6ชนิดนี้ฉันนั้นเหมือนกันมีอยู่ในโลกนี้เพื่อความวิบัติของสัตว์ทั้งหลายเพื่อสัตว์ทั้งหลายฆ่าสัตว์ทั้งหลายเบ็ด6ชนิดอะไรบ้างรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ซึ่งคู่กับจักขุโสตฆานะชิวหากายมโนที่ภิกษุยังเพลิดเพลินเชยชมติดอยู่ในรูปนั้นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นภิกษุเราเรียกว่าผู้กลืนเบ็ดของนายมารของมารถึงความวิบัติถึงความพินาศถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามใจปรารถนาฉันนั้นเหมือนกันฉันนั้นเหมือนกันอันนี้ก็ใจความก็เหมือนเดียวกันว่าไอ้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมันก็เป็นคลื่นทะเลแต่ในที่นี้เปรียบเหมือนกับเบ็ดกินเบ็ดก็ติดเบ็ดเราก็จับเอาไปฆ่าเอาไปแกงกินได้สบายเลยนี่เราเรียกว่าถ้าภิกษุใดไม่เพลิดเพลินนะไม่เชยชมไม่ยึดติดรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์เหล่านั้นเราเรียกว่าผู้ไม่กลืนเบ็ดของมารได้ทำลายเบ็ดย่ำยีเบ็ดไม่ถึงความวิบัติไม่ถึงความพินาศไม่ถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามความปรารถนาพาลิสังโกปมะสูตรจบพาลิสังกะนี่
ก็หมายถึงเบ็ดของนายพลานวันนี้หมดเวลาพอดีได้ไป3 สูตรเดี๋ยวสูตรต่อไปตั้งแต่4จนถึง10ก็มาว่ากันในวันต่อไปเนี่ยก็มาว่ากันในวันต่อไปวันนี้ฝากข้อคิดท้ายรายการของท่านนายพลนเรศจิตลักษณ์ไว้หน่อย บอกว่าอันปากคนยาวมากกว่าปากกางั้นเขาพูดจาต่อความเป็น3 หาวเพียงนิ้วศอกออกมาเป็นวายาวจนเฉาเหลือคำเพราะคารมคนเดี๋ยวคำเพราะคารมคนจะพูดจาปราศัยให้ระมัดควรประหยัดถ้อยคำทุกแห่งหนถ้าไม่รู้พูดไปเข้าหูคนคงไม่พ้นเฉาทุกคราวไปเอาละฝากไว้ท่านนายพลนเรศจิตลักษณ์วันนี้ขอนำพระไตรปิฎกลอยฟ้าไปจากผู้ฟังทั้งหลายในโลกล่าวันต่อไปจะได้จรย้อนกลับมาสู่สถานีใหม่ให้ท่านฟังอย่าลืมเปิดวิทยุหรือเครื่องรับโทรศัพท์โมบายคอมพิวเตอร์ผัง YouTube เฟซเพจไลน์ให้ดังๆเพื่อชมฟังรายการวันต่อไปขอทุกท่านมีความสุขทุกคืนวันนำธรรมะประกอบการงานทั้งหลายเช่นขยันทำงานทางวาจากายใจขวนขวายกิจการงานนานาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เว้นสิ่งที่มีโทษโหดเยี่ยงสาประกอบแต่กรรมดีมีราคาแสวงหาเงินทองครองใจคนเสียสละพลทรัพย์นับมากน้อยไม่ให้ล้านก็ให้ร้อยไม่ด้อยผลเอื้อคนรวยช่วยคนยากฝากคนจนให้ทุกคนเท่ากันมาตรฐานเดียวขอเจริญพร ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีกับท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลผู้เจริญในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอากุลพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการบุญศีลบุญทานที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้กระทำปั้มเป่งมาคุณงามความดีที่ทำไว้ในอดีตและกำลังจะทำเวลานี้คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้เสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองพระสยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อันมีพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยพระธาตุเจ้าหริพูนชัยพระธาตุเจ้าดอยกองมูจังหวัดแม่ฮ่องสอนพระธาตุเจ้าลำปางหลวงจังหวัดลำปางเป็นต้นขอได้มาปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเหลนวงศาคณาญาติทั้งสายโลหิตทั้งญาติธรรมทั้งหลายตลอดถึงข้าราชการทหารที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่และกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ชายแดนตำรวจครูบาอาจารย์พ่อค้าพาณิชย์เกษตรกรรมคนรับจ้างใจแรงงานคนขับรถขับลาทุกท่านที่เปิดวิทยุรับฟังเวลานี้เพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกคนตลอดกาลนานก่อนที่จะได้ดำเนินรายการต่อไปนี้ขอปากันยกมือ10 นิ้วไว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาไว้เป็นสรณะติเปิ้งปนมมือขึ้นว่าพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบ หันทมยังพุทธัสสะภควโตบุพภาคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอ
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลีกาลนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสติ กราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังมาแล้วเนอะมาถึงแล้วเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงบนเรือนมาถึงในเรือนมาถึงในมุ้งในสุดมาถึงในเรือนไฟมาถึงเพื่อห้องน้ำมาถึงในรถที่กำลังขับอยู่มาถึงในกาดที่ติ้ววิทยุไปเปิดตัวมาถึงกูที่กูตางนึกที่พี่น้องทั้งหลายเปิดวิทยุรับฟังเพื่อให้โอกาสท่านทั้งหลายได้มีความรู้มีความเข้าใจเรื่องการไหว้การสาการกราบสัมมาคารวะมีมารยาทที่ดีสมกับเป็นพุทธบริษัทในทางพระพุทธศาสนาซึ่งบรรพบุรุษของเราได้ยึดเอาไว้เป็นศาสนาประจำบ้านประจำเมืองโดยที่เป็นศาสนาที่มีแก่นมีสารไหว้สาเคารพนับถือนำไปปฏิบัติแล้วบ่เป็นพิษบ่เป็นภัยกับไผเป็นเรื่องที่ดีของสังคมอยู่ตลอดเพราะในทางพุทธศาสนานี้สอนเดินทางแบบธรรมชาติบ่ฮือบิดบ่ฮือเบ็ดธรรมชาติก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเองเป็นมาเองมันเป็นเชื้อใดมันเป็นเชื้อนั้นคนทำดีความดีมาตอบสนองคนทำความชั่วความชั่วย่อมตอบสนองปลูกพืชปลูกผักชนิดใดผลที่ได้รับมาก็พืชเช่นนั้นผักชนิดนั้นธรรมะก็อย่างนั้นถ้าปฏิบัติอย่างใดผลก็จะแสดงขึ้นมาถ้าบ่ปฏิบัติเลยผลก็บ่แสดงขึ้นมาเหมือนกับเฮาปลูกมะม่วงที่เฮาจะกินที่เฮาปลูกก็บ่ได้กินไปกินมะม่วงของบ้านอื่นคนอื่นปูนที่เพิ่นปลูกมีลูกก็จำเป็นได้ทุกข์กับลูกถ้ามีก็บ่ได้ทุกข์กับลูกหรือบ่มีเอาลูกคนอื่นมาเลี้ยงเอาหลานคนอื่นมาเลี้ยงลูกคนตัวเองมาเลี้ยงก็ย่อมจะเป็นทุกข์เช่นเดียวกันถ้าหากบ่ใครทุกข์กับลูกกับหลานเฮาก็บ่ไปพัวพันกับมันบ่เอามาเลี้ยงมันก็บ่ทุกข์ยกตัวอย่างให้เป็นธรรมชาติที่พี่น้องทั้งหลาย
ได้ฟังแล้วมันเป็นธรรมชาติคนที่บ่มีรถก็บ่เดือดว่าน้ำมันแปลงเพราะว่าบ่มีรถเอาน้ำมันเข้าใส่เปิ้นก็บ่เดือดหมู่ที่มีรถก็เดือดเพราะน้ำมันแปลงมันเป็นธรรมชาติเพราะเอาซื้อรถมาต้องใส่น้ำมันเมื่อมีรถแล้วมีน้ำมันแล้วบ่มีคนขับก็ต้องตุกทำแล้วตัวเองขับบ่จ้างขับบ่เป็นได้อันนั้นมาก็ต้องเป็นตุกกับอันนั้นถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นตุกบ่มีเงินบ่มีทองก็เป็นทุกข์เพราะเฮาใจจ่ายสุรุ่ยสุร่ายเฮาขี้ค้านบ่ประกอบอาชีพอันใดอยู่กินละเหินเปิ้นขอบไปเลยอันนี้ก็คือเป็นธรรมชาติเปิ้นมั่งมีสีสุขเพราะเปิ้นมันเปิ้นขยันตื่นเมื่อตี 3 ตี 4แล้วเฮายังอยู่ที่นอนอยู่ประเดี๋ยวนี้เฮาก็สู้เพิ่นบ่ได้เพิ่นได้ไปไกลแล้วอันนี้พูดสำหรับคนธรรมดาก็กาพาณิชย์คนเนี้ยให้ใส่สวนสำหรับข้าราชการบ้านเมืองตลอดสัปดาห์หนึ่ง5 วันเต็มอันนี้ก็หันใจเป็นพ่องบันจะนอนอยู่ก็บอกว่าหยังนอนไปเตอะอาจารย์เอ้ยนอนไปเตอะครูเอ้ยตำรวจเอ้ยทหารเอ้ยทหารก็บ่ได้ตำรวจก็บ่ได้เพราะมีกฎข้อบังคับอยู่แล้วสำหรับครูบาอาจารย์ก็ดีนายแพทย์ก็ดีพยาบาลก็ดีลูกขวายนั่นก็ได้แต่บางคนพอถึง6 โมงเนี่ยอยู่บ่ได้ละฟังเทศน์เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาเฮาจึงเป็นศาสนาธรรมชาติคนใดทำเจือใดก็ได้ผลฉะนั้นแล้วมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่คนเฮาจะต้องปฏิบัติตามหลักธรรมชาติอย่าไปฝ่าฝืนมันถ้าฝ่าฝืนมันเมื่อใดก็เดือดร้อนเมื่อนั้นเอาง่ายๆวิทยาศาสตร์คือการฝ่าฝืนธรรมชาติเพราะว่ามันเล่นงานขึ้นมามันก็เล่นดื้อๆมันแบบงามแบบเมินเหมือนธรรมชาติต้องใส่เชื้อเพลิงให้มันต้องใส่มันเครื่องให้มันใครจะฟังบ่เข้าใจแต่ธรรมชาติของคนเนี้ยบ่ต้องเตือนอย่างแล้วกินข้าวป่าอาหารตามธรรมดานี่ละสมมติว่าเฮารถไปเข้ายางระเบิดเหียขับไปสั่นทึดเหียอันนี้คือการฝืนธรรมชาติมันจะเหมือนใจโดยทั่วไปนะเป็นไปบ่ได้บางครั้งมันไม่อยู่แต่เราต้องเสียเงินเสียทองเสียก้าทนุบำรุงมันยังเขี้ยวปลอมกับเขี้ยวแตะเขี้ยวแตะนี้บ่ต้องระวังรักษาอย่างกินข้าวแล้วก็แปรงฟันอย่าลุกมาก็แปรงฟันทำความสะอาดถึงมันท่านะว่าต้องไปรักษาเนี่ยพอถึงข้าวมันหล่อนไปเอาเขี้ยวใหม่เขาใส่นั่นคือธรรมชาติ
เขี้ยวใหม่นี่บ่เกยกับปากกับคอกับปากกับคอบางคนเลยกินข้าวกินน้ำตึดออกก่อนอยู่มีใส่กระงามอย่างเดียวเวลากินข้าวบ่ม่วนอันนี้คือการฝืนธรรมชาติหัวเข้ากะปั้นดามเล็กดามหลาขึ้นจะเนี้ยเหมือนเก่าเหมือนเดิมบ่ได้บ่เหมือนธรรมชาติอันนี้คือวิทยาศาสตร์ฝืนธรรมชาติคนเฮาถ้าฝืนธรรมชาติเมื่อใดเหมือนเข้าก็เดือดร้อนเหมือนอันแต่ธรรมชาตินี่มันเป็นไปด้วยระเบียบของมันต่างหากตุลุงได้บอกว่าลักษณะของคนนี้ต้องรู้จักตัวเก่านั่นก็คือการคนที่มีการสงเงียมเจียมตนนั้นไผก็ฮักก็ชอบมีกิริยามารยาทเรียบร้อยตุลุงได้นำมาเสนอไปแล้วหลายข้อแล้วต้องสงเงียมเจียมตนคนเฮานี่ดัดได้ไม้บางอย่างก็ดัดได้เอามาแปลงรูปจ้างพ่องรูปนกพ่องรูปกระต่ายพ่องเพราะคนเฮาดัดมันดัดอยู่ตลอดเวลาพอเผลอมากิ่งไม่ออกมาก็บ่เป็นรูปนกบ่เป็นรูปจ้างแล้วแต่ว่าคนเฮาดัดเตื้อเดียวนิสัยมันจะเป็นไปตามนั้นที่ตุลุงนำมาเสนอไปแล้วคือมีใจอ่อนน้อมบังคับที่จิตที่ใจพุ่นอย่าไปใจกระด้างกระเดืองถ้าใจอ่อนน้อมครบยำแยงแล้วร่างกายมันก็จะอ่อนน้อมไปตัวกำอู้กำจ่ามันก็จะอ่อนไปตัวถ้าจิตใจกระด้างกระเดืองกำปากก็จะกระด้างไปตัวตีนมือนิสัยร่างกายก็จะกระด้างกระเดืองไปตัวบ่ยอมอยู่ในอำนาจของไผบ่ยอมเชื่อฟังกำไผแม้แต่ผู้นำของประเทศลุกอำนาจแก่ความอยากที่เกิดขึ้นเป็นไปโดยดีๆแต่เพราะนิสัยจิตใจกระด้างกระเดืองบ่อ่อนน้อมบ่เคารพนับถือรัฐบาลเนี่ยอย่างควางหูควางตาไปหมดบ่เหมือนเจ้าบ้านเฮาธรรมดาปฏิบัติติดตามที่รัฐบาลสั่งมาผู้ที่มีใจกระด้างกระเดืองจะต้องเป็นคนอย่างที่เขาว่ารัฐบาลไปคุกพุ่นอยู่กับเจ้าบ้านเจ้าจองเพราะว่าหาเสียงรัฐบาลไปต่างประเทศเพื่อไปสัมพันธไมตรีก็ว่าระยะนี้ไม่ควรไปเนี่ยยังบ่ได้สักอย่างเพราะว่าใจบ่อ่อนน้อมมาก่อนปากก็เลยบ่อ่อนน้อมทำไม่ยังเป็นพิษเป็นภัยเป็นหมดเนี่ยคือมันฝืนธรรมชาติเปิ้นทำความดีหูอยู่ว่าเป็นความดีก็ว่าเปิ้นยึดเป็นฐานหาเสียงหมู่นี้เป็นต้นสองมีความเจียมตนสงเงียมเจียมตนรู้ฐานะรู้ความเป็นอยู่บ่อาจเอื้อมขึ้นไปสู่เบื้องบนปากก็เจียมกำปากตัวเองก็เจียมตัวเองอันนี้มันเป็นธรรมชาติเพราะคนเหล่านี้อ่อนน้อมไปได้ฝืนธรรมชาติไปพ้องนั่นก็คือบังคับจิตบังคับใจ
บ่เสียประโยชน์ได้ประโยชน์มาสู่เปิ้นสู่ตัวเป็นคนอ่อมน้อมคบยำแยงผู้เฒ่าผู้แก่3บ่ถือตัว4บ่ยิงยะโส5ทำตนเหมือนผ้าเช็ดเท้าทำความสะอาดให้เปิ้นให้ความสะดวกให้เปิ้น6ทำตัวเหมือนกับโคเขาขาดบ่มีพิษบ่มีภัยบ่ควิดไผบ่ไล่ฆ่าไผ7ทำตนดุจงูพิษที่ถูกรีดแล้วบ่มีพิษบ่มีภัยกับไผผัวก็บ่มีพิษกับเมียเมียก็บ่มีพิษกับผัว8อ่อนโยน9นุ่มนวลวันนี้จะอธิบายคำว่าอ่อนโยนข้อที่8กับข้อที่9นุ่มนวลอ่อนโยนนี่บ่ใจอ่อนแอไปสังเกตพ่อผัวเมียเป็นอยู่กับกันเมียไม่ยิงคนใดอ่อนโยนต่อผัวได้ปฏิบัติปัดโปผัวจะมีคนนิยมชมชอบผมคนตั้งภาคกลางภาคใต้นิยมมาเซาะเมียตั้งเหนือเพราะว่าคนตั้งเหนือนี้ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนาปฏิบัติปัดโปผัวดีกูบาดย่างต่างเตียวอย่าว่าแต่คนไทยภาคกลางภาคใต้เลยแม้แต่ฝรั่งมั่งค่าก็นิยมเอาคนไทยไปเป็นเมียว่าใจเพื่อกามราคะอย่างเดียวเพราะแม่ยิงตังเหนือพ่อแม่เป็นคนสั่งคนสอนคืออ่อนโยนคือนุ่มนวลต่อสามีปฏิบัติดีแท้บางคนปฏิบัติเหลือพ่อเหลือแม่ผู้มือกำเนิดจำก่อนปฏิบัติสามีคนจึงนิยมชมชอบกันแม่ยิงฝรั่งชอบแต่งงานกับผู้ชายต่างประเทศอย่างทางภาคอีสานเพราะว่าคนผู้ชายต่างประเทศมีความนุ่มนวลอ่อนโยนบ่เหมือนคนไทยเฮาเหี้ยมโหดกินเหล้าเมายามาแล้วมาไล่เตะลูกเตะเมียว่าจะได้ก็บ่ฟังลูกอยู่คนตี้คนต่างคนจอกคนแจ้งเหี้ยมโหดบ่อ่อนโยนบ่นุ่มนวลเหมือนฝรั่งนี่ไปที่ไหนเอาเมียนำหน้าต่างคนต่างอ่อนโยนนุ่มนวลเข้าใส่กันแม่ยิงไทยก็อ่อนโยนนุ่มนวลพ่อชายฝรั่งก็อ่อนโยนนุ่มนวลมันต่อยกันได้บ่มีพิษบ่มีภัยกับกันที่นำมาเสนอนี้เพื่อให้สังคมเฮาอยู่ได้มีความสุขบานหวานใจพยายามปรับปรุงเอาได้เน้อก็ออกไม่ออกศรัทธาบางคนมาสอตุลุงว่าตุลุงตุเจ้าวัดนี้ขี้โคตรเอาใจตัวเองว่าจะก่อสร้างห้างแปลงหยังเอาใจตัวเองว่าไผ่ทัดทานไผ่คัดค้านไผ่บอกก็บ่ฟังเอาใจตัวเองว่าอันนี้คือความบ่อ่อนโยนความบ่นุ่มนวลบางแห่งบางที่จะคิดจะสร้างอย่าง
บาทำแบบทำแปลนเสนอตามลำดับชั้นให้สร้างก็สร้างไปแล้วสร้างหาดมาแล้วสักกรรมก็มีเพราะว่าบ่อ่อนโยนบ่อ่อนบ่นุ่มนวลเอาใจตัวเองว่ากระด้างกระเดื่องมาบวชในธรรมมิตรในยังบ่เข้าใจดีเตื้อก็เลยทำตัวเหมือนกับเป็นเจ้าบ้านธรรมดาพฤติกรรมเป็นเช่นนั้นไผว่าก็บ่ได้เปิ้นตักเตือนก็ว่าเปิ้นอิจฉาเปิ้นแกล้งว่าได้พยายามปรับปรุงนิสัยตัวเก่าให้นุ่มนวลให้อ่อนโยนมีหลายวัดหลายวาที่ศรัทธาบ่อยใครเข้าวัดเขาว่าเพราะตัวเจ้าบ่อ่อนโยนบ่นุ่มนวลสวกฮือศรัทธาไปปล่อยหลวงบัดโตยขบวนโคตานไปที่อื่นที่ไก่เหรอคนที่คนต่างที่นำมาเสนอนี้บัดได้ว่าฮือไผสักคนเพื่อฮือพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าหลานเลนพระสงฆ์พระเจ้าได้มีนิสัยนุ่มนวลและอ่อนโยนหรืออ่อนโยนและนุ่มนวลอู้กับพอออกไม่ออกอู้อย่างนุ่มนวลเข้าใจดีอย่าไปโอหังทางแตกลูกเต้าก็ดีผัวเมียก็ดีพ่อกับแม่ก็ดีหัวหน้าคนก็ดีข้าราชการทหารตำรวจก็ดีถ้าคนใดอ่อนโยนและนุ่มนวลหัวหน้าเจ้านายอ่อนโยนนุ่มนวลต่อลูกน้องก็ฮักก็แปลงไปใจอำนาจบาดใหญ่เกินไปมันก็หมดที่หมดทางพระพุทธเจ้าทำเป็นตัวอย่างบางคนจะมีคนฆ่าคนแกงบ่คอดกรรมบ่กระทำเวรอย่างเสียอย่างธรรมชาติจึงจะลงโทษมันคนเดียวปล่อยมันตามความต้องการของมันเช่นพระเทวทัตใส่ร้ายป้ายสีพระพุทธเจ้ากู้ยังแม้แต่ลมหายใจบดายก็ใส่ร้ายคือพระพุทธเจ้าโคตรแต่พระองค์ก็บ่โคตรยังนุ่มนวลอยู่ตลอดเวลาไปที่ไหนครั้งหนึ่งพระองค์ไปบิณฑบาตคนที่นอกศาสนาบ่มีศาสนาหานพระพุทธเจ้ามาบิณฑบาตเมื่อเจ้าพร้อมกับด้วยภิกขุทั้งหลายคนนอกศาสนาปากันไล่ด่าพระพุทธเจ้าไปตั้งใดก็เกิดด่าจนพระอานนท์ทนบ่ได้ทูลถามว่าพระพุทธเจ้าหมู่นี้มันด่าตึงวันพระพุทธเจ้ายังบ่ย้ายไปที่อื่นเหรอพระองค์บอกว่าอานนท์เอ๋ยถ้าเฮาย้ายไปที่อื่นด่าเฮาแถมเฮาก็ย้ายไปแถมเฮาใจความอ่อนโยนใจความนุ่มนวลดีกว่าที่เขาด่านั้นมันบ่มีเป็นความจริงเขาใส่ร้ายป้ายสีต่างหากเขาบ่ฮู้น้ำทำคำสอนของเฮาเขามีนิสัยเจอี้มาแต่โคตรแต่เงาของเขาเพราะฉะนั้นเฮาจะบ่หนีเฮาจะอยู่เจ๊ะถ้ามันมีความผิดอย่างเขาว่าหมู่หัวโล้นหมู่บ่ทำประโยชน์หยังนุ่งผ้าก็นุ่งแบบไม่ยิงแจ้งมาก็เสาะขอกินกับเปิ้นหมู่สุดกำพึดอย่างหมู่เนี้ยหมู่นอกศาสนาด่าเปิ้นมันบ่เป็นไปอย่างนั้น
เฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนไผกุมบาดเถะขึ้นร่องไผจะใส่เฮาก็จะเอาไผบ่ใส่เฮาก็บ่เอาจุดแล้วแต่เจตนาความสุขของเพิ่นเฮาทำอย่างนี้เฮาบ่ได้เกียรติได้ค้านอย่างที่กรรมเขาว่าอันนี้เฮาทำนุ่มนวลเฮาทำมันอ่อนโยนเฮาบ่ได้ไปท้าประทายเขาบ่ไปละอยู่นี่ก่อนเถอะนานไปความนุ่มนวลความอ่อนโยนของพระพุทธเจ้าสามารถชนะหมู่ที่นอกศาสนาฟังธรรมนักเข้าก็เลยเกิดศรัทธาเลื่อมใสพระพุทธเจ้าไปเองอาศัยความนุ่มนวลอาศัยความอ่อนโยนมาเดียวนี้นิยมน้ำยาอีกอย่างหนึ่งเรียกปรับความนุ่มซักผ้าเสร็จแล้วใส่น้ำยาปรับความนุ่มนุ่งผ้าที่ปรับความนุ่งแล้วมันม่วนใส่สบายผ้าที่มันแข็งนี่มันใส่บ่อ่อนนุ่มใส่บ่สบายเพราะว่ามันแข็งนอนทับก็แข็งถ้าปรับความนุ่มเห็นแล้วนุ่งม่วนอุปมาฉันใดขอเมตตาผู้ฟังทุกคนได้พยายามเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนนุ่มนวลจะไปทอมตัวนักก็บ่ดีเฮายังมีพิษมีภัยอยู่แต่ใจความนุ่มนวลความอ่อนโยนผัวทำก็ได้เมียทำก็ได้ลูกทำก็ได้พ่อทำก็ได้แม่ทำก็ได้อย่างสมัยปัจจุบันนี้ใครอ่อนเกินไปลูกก็เลยได้ใจแต่ก่อนนี้ห้องแม่เฮ้ยพ่อเฮ้ยกินข้าวแล้วกาว่าบักกินเตื้อกะมาเดี๋ยวนี้ต้องขับต้องผมใส่ละอ่อนผู้บาดย่างตังเตียวลูกของแม่เจ้าอ่อนโยนอ่อนนุ่มฟังแล้วมันม่วนมีหลายคนที่ใจวาจานุ่มนวลต้องคนพ่อลูกกินเข้าด้วยกันกินไปลูกมันไปคบใส่หัดใส่ทรายกิ่งจะเข้าให้ขึ้นพ่อบอกกถามว่าให้อย่างพ่อคบใส่หัดให้โอ้ดักเหี้ยพ่อเข้ามันปลูกกับดินมันก็เอาพ่องอดเอาเหี้ยนุ่มนวลใส่ลูกน้องเอ๋ยปีหน้านะเฮาปลูกเข้าเฮาบ่ปลูกกับดินนะเนาะเฮาไปปลูกบนป่ายไม้ปุ่นเนาะลูกเนาะเราเกิดพอเรานุ่มนวลขนาดนักนุ่มนวลต่อลูกมันก็คิดได้ว่าไปเป็นได้จะได้เอาเข้าไปปลูกบนป่ายไม้มันปลูกกับดินมันก็ย่อมเป็นหัดอยู่พ่องตุลงไปหันคนที่อ่อนนุ่มอ่อนโยนและอ่อนนุ่มนวลนี่ไปหันพ่อขุนสันกระแปงน่ะพ่อขุนเป่าพ่อขุนเป็นประชาเพื่อนึ่งปนิมนต์ไปเทศเพิ่นก็มานั่งในป้อเป็นป้อของพ่อเลี้ยงสวนโลเป็นป้อของพ่อเลี้ยงทองใบโลเป็นเล่าให้ฟังใจความนุ่มนวลน่ะก็ถามว่าอันกาพ่อเลี้ยงสวนอยู่นี่ก็อยู่รู้ทุกเจ้า
เอิญฮะพอเลี้ยงเอ้ยพอเลี้ยงสวนลูกเปิ้นแต่เจ้าบ้านห้องพ่อเลี้ยงก็ห้องตัวเปิ้นห้องลูกเป็นพ่อเลี้ยงมันนุ่มนวลตุลุงได้ยินแล้วจำตะฮอดมาเดียวเป็น40-50 ปีที่ล่วงแล้วมาแล้วอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังพอเลี้ยงใบพอเลี้ยงสวนนุ่มนวลอ่อนโยนว่าตามชาวบ้านว่าตามตัวเจ้าอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังป้อคุณเปาคุณเป็นประชานี่มีเมียถึง3 คนอยู่ด้วยกันหันหมดบ่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันบางคนนี่เมียเปิ้นตายไปเป็นเมียของเปิ้นทำไมอยู่กับผัวอยู่ได้แต่ไปทะเลาะกับลูกติดเมียทำไมอันเนี้ยบ่อ่อนโยนบ่นุ่มนวลกระด้างกระเดื่องในที่สุดก็อยู่บ่ได้ต้องละกันหย่ากันเพราะว่าก็เดียวว่าจะมาช่วยกันฮิกันหาให้เจริญรุ่งเรืองเป็นมาหาเรื่องลูกติดผัวบางคนก็พิษกับลูกติดเมียจะเอาไอ้อย่างนักหนาอยู่ด้วยกันไปฮั่นละอยู่ไปตามน้ำทำไปตามตัวน้ำเพียงใดดอกบัวเพียงอันอยู่มาก็มาอยู่กับวัดกับวาเมินเข้าไปคุยลูกศิษย์ลูกหาเก่าไปสนไปสอลูกศิษย์ลูกหาเก่าฮู้ครูบาอาจารย์ฮู้ตัวเองใครได้หน้าใครได้ตาหมู่เนี้ยมันบ่อ่อนโยนบ่นุ่มนวลฟังว่าอย่าเตอะพอออกไม่ออกบ้างเสียผลมาเสียผลประโยชน์เอาละเน้อบัดเดียวนี้ไผ่ยังบ่ลูกเตื้อเว้นแต่ข้าราชการบ้านเมืองที่เปิ้นทำงาน5 วันบ่ได้หยุดได้หย่อนชาวบ้านเฮาธรรมดานี่ลุกได้แล้วลุกเลยลุกเจ้าเป็นเจ้างัวหลายลูกขวายถูกแม่แซ่หวายมาเจ้าลูกเจ้าได้กินพักตังปายลูกขวายได้กินพักตังเก้าฮัลโหลครับมาทำปัญหานะครับสังฆาวัตถุสี่นะมีอย่างพ่องมีอย่างพ่องนะถามน้องๆหนูเจริญพรเนอเอาไผ่ตอบได้ตอบมาเนอสังฆะวัตถุสี่คืออะไรบ้างตอบมาเนอเจริญพรครับไว้สาตอบครับการครับปิยวาจาอุมวลอัตจริยาบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์สมาและก็ตาวางตัวตนสม่ำเสมอครับเจริญพรปีดน้องบ้านป่างม่วงตอบมาแล้วเนอ1ตาล2ปิยวาจา3อัตถจิตจริยา4สมานัตตาอันนี้เรียกว่าธรรมที่ถามมาตะกี้ฮัลโหลเจ้าสาเจ้าตัวหลวงเจ้าถามน้องถามพ่องมักมีองค์8ย่อเลย3มีอย่างพ่องเจ้ามักมีองค์8ย่อมาเหลือ3มีอย่างพ่องเจ้าไผ่ตอบได้ตอบมาเนอมักมีองค์3มักมีองค์8เห็นชอบดำริชอบวาจาชอบการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบส่งเคราะห์เข้าอันหยังย่อมาเหลือ3ไผ่ได้ตอบมาเนอน้องพิษสมัยเปิ้นถามมาเปิ้นลองภูมิพอน้อยพอหนานพออุ้ยไม่อุ้ยตู้เจ้าพนายก็ตอบได้เนอตอบได้เหมือนกันกูคนเฮาบ่ใจคนที่ไหนบ่ใจไตที่อื่นวันนี้ได้ข่าวว่าพ่อออกแม่ออกปูน
ตังละปูนปุนะบ้านโฮงละปูนปุนะห้วยปูปุ่นจะปากันมาส่วนมากเชื้อชาติเป็นปักกะยอแต่งตัวปักกะยอมาเด้อห้วยละบ้านห้วยปูฮัลโหลไหว้สาครับย่อเรือสามเนาะศีลสมาธิปัญญาหนึ่งครับย่อลงเรือศีลสมาธิปัญญาแล้วขอถามยังถามแล้วประถามสักกันฮัลโหลไหว้สาถามปัญหาละอ่อนแล้ววันอาทิตย์แล้ววันอาทิตย์เด็กชายปิ๊กช่วยงานพ่อแม่ที่บ้านแล้วก็มีพระมาบิณฑบาตที่บ้านใส่บาตรแถมตักเข้าใส่บาตรมันหลุดไปคนเดียวเนอะมาใจตู้ลุงคือหลุดเนอะฮัลโหลครับอันขอไปปัญหานะครับลุงครับอันสมัยแต่แรกนะครับอันรีดทอรีดไทยตะวันจะใส่ตลาดจะไหวใส่บัวจะเน่านี่ไผ่ตายได้พ่อครับไผ่ตอบได้เนาะรีดทอรีดไทยตะวันจะใส่ตลาดจะไหวใส่บัวจะเน่านะครับครับไผ่ตอบได้ตอบมาเนอะรีบทอรีบพายตะวันจะสายดอกบัวจะเน่าหมายความว่าจะใดไผ่ตอบได้ตอบมาเนอะจัดจ้าเนอะอย่าไปไว้ฟังจัดจ้าเนอะอย่าไปไว้ฟังไผ่ตึงบ่ลู่นะฮัลโหลน้องพิมพ์เจ้าตอบว่าจะได้ลูกมาตอบเจ้ามาตอบน้องพิมพ์จะนี่หยังบอกวันหยุดตู้เล่านิทานธรรมะให้ฟังกำเจ้าตู้อุ้ยเล่านิทานเจ้าธรรมะให้ละอ่อนฟังกำเจ้าธรรมะให้ละอ่อนฟังกำนอกกำเดียวจะเนอะลุงเนอะเจ้าน้องพิมพ์มันเกิดอย่างอยู่บ้านศาลาเจ้าบัดเดียวอยู่บ้านศาลาแล้วเนาะเจ้าเล่านิทานให้ฟังนิทานก้อมนี่เนาะจะเล่านิทานให้ฟังไผ่ฟังโทรมาเด้อเนอะมีหมาตัวหนึ่งนั่งแงนพอตะวันพอเดือนข้าเป็นหมาบุดหมอหนึ่งเตะหมอหนึ่งทีบให้เป็นเดือนกับหมอเนี่ยอธิษฐานใจพบมาได้ไปเกิดเป็นเดือนดูต่างขนาดนักพอไอ้ยังก็ได้หันเป็นเดือนในเสี่ยงสุดแล้วทางกรรมเดียวจะพอไอ้ยังก็บหารแล้วก้อนเมฆมาบังเป็นเดือนก่อนยังสู้ก้อนเมฆมาได้อธิษฐานมาเป็นเดือนแถมพอได้เป็นเดือนแล้วลมมาปัดขึ้นปัดล่องเป็นเดือนแล้วก้อนเมฆมาบังมาอธิษฐานขอให้เป็นก้อนเมฆจะมาบังเดือนดีๆพอได้เป็นแล้วลมมาปัดสู้ลมมาได้ก็ขออธิษฐานให้เป็นลมพอได้เป็นลมแล้วปัดอันอย่างไปหมดทุทางหมดปัดจอมปลวกบะลงมาขอเป็นจอมปลวกแถมพอได้เป็นจอมปลวกแล้วลมปัดมาได้แล้วควายเอาโก้นมาถูสู้ควายบ่ได้มาเป็นควายแถมพอได้เป็นควายแล้วบางวันจะเอาโก้นไปถูจอมปลวกเชือกมัดไว้โก้นไปถูบ่ได้มาขอเป็นเชือกพอได้เป็นเชือกแล้วมัดควายได้แล้วซ้ำหนูมาครบมาเป็นหนูแถมพอได้เป็นหนูแล้วออกหากินเมื่อวันก็บ่ได้แมวไล่ครบมาเป็นแมวแถมมาเป็นแมวไปที่ไหนก็มาไล่
ปิกมาเป็นมาอย่างเก่าอันนี้สอนให้คนเฮาว่าเฮาให้มีความสุขเต้าที่เฮาเป็นอย่าเข้าไปเป็นหั่นเป็นนี่เอาไปเอามามันก่อนอย่างเดียวกันนั่นแล้วคนตุกก็กินข้าว3 คาบคนรวยก็กินข้าว3 คาบยามหนาวก็หนาวเหมือนคนตุกยามร้อนก็ร้อนเหมือนคนตุกจะไปผ่าธนาให้มันเกินกว่าตัวเพื่อพิจารณาเอาอย่าไปให้มันเกินกว่าตัวน้องพิมพ์ได้ยินแล้วเนาะเข้าใจแล้วเนาะน้องพิมพ์เนาะจะไปเห่อไปเหิมตัวเปิ้นเพื่ออยู่ไปตามน้ำทำไปตามตัวเพื่อหูสภาวะของตัวฮัลโหลจ้านมัสการเจ้าตะโลนิทานก้อมเนาะเจ้าได้ยินก็จ้าได้ยินเจ้าน่าอย่างแถมเจ้าที่ไหนฮะที่ไหนฮะเจ้าอยู่ฮอดเจ้าเจ้าของตะลุงทุกวันน่ะบางนี้เจ้าบุคคลเจ้าออกไปว่ามันมาตานเปิ้นเมืองฮอดเพิ่นก่อนเจ้าไก่แตะไก่ว่าเนาะที่จะฟังถึงว่านมันนะจะฟังตะลุงน่ะมันงุดหงิดโมโหเลยมันม่วนก็ม่วนแกเข้าใจก็เจ้าเข้าใจตะลุงสอนทำแม่สอนน่ากะอ่อนน้อมอ่อนโยนวันเนอลูกเนอโอ้อายุแก่แล้วกันจะลูกอ่ะ40-50เป็นน้องเนาะเจ้าเป็นน้อง40-50ละเจ้าเจริญพรเนอะเจ้า2 คนอื่นจะตัวออกรายการพุ่มกันเนาะคนออกละปูนเขาออกยังไงตุลุงนี่ลูกก้าผมไปออกเวลาเดียวกันก็ตุลุงออกเวลาเดียวกันนี่ว่าเขาก็โมโหเนาะตุลุงลูกข้าแหละลูกก้าเพื่อนฟังตุลุงนักเหลือพ่อครูชิลิที่อยู่ห้วยห้างบุญนาครับเป็นคู่กันก็ฟังกันตุลุงอันนี้ก็หลายคนในบ้านที่ผมเล่นนะครับก็ดีเนาะสถานีมันใกล้กันครับผมของตุลุง96ของเปิ้น95ครับทั้ง96เนี่ยลุงชัดเจนดีเนาะครับก็ฟังกันหลายคนลุงสวัสดีฝากสวัสดีก็ใครไปเหมือนกันนะวันนี้นะเนาะพอดีวันติดงานกันนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุอย่างที่อุตกิตลุงเนาะเจริญพรเนอฮัลโหลไวสาเจ้าคำถามที่ว่ารีบโทรรีบพายนั่นมันเกี่ยวกับการเวลาก็ค่ะอะไรอย่างปัญหาที่รีบทอรีบพายสายบัวตะวันจะสายบัวจะเน่าเกี่ยวกับการเวลาก็ค่ะแม่นกะคนเฮาถ้าชักช้าถ้าจ้าจะบัตานการเนาะจ้ะบัตานการยิ่งชาพุทธเราเนาะถ้ารอเข้าวัดตอนเฒ่าตอนแก่ก็จะบัตานแล้วเนาะเจ้าตอนแล้วหัวเข้าดีละเอาตอนนุ่มๆนั่นนะกำเดียวอุ้มลูกอุ้มหลานให้ไปวัดตึกอะตัวหลวงเติกบานี่แม่มอสัตว์ไว้ฮืออย่าอ้างหลานนั่นจะทำอย่างต้องรีบทำต้องรีบทำตะวันจะสายบัวจะเน่าเนาะเจ้าพลาดโอกาสแล้วจะเสียใจกับนมัสการไหว้สาเจ้าถูกต้องแล้วเนอะเจ้าเก่งแตะไม่ออกเขานี่เราต้องรีบต้องทำอย่างตู้ลงก็หูตัวโลดตึงวันเนี่ยอายุนักขึ้นพันญาติก็มาคุยละรีบทำบุญติ๊กๆอ่ะไผ่มาขออย่างก็ฮื้อเพื่อนฮัลโหลครับถามปัญหาแล้วครับมันขวายแล้วนาพอออกครับบัดถามเจ้าน้อปนมมือเนอสัพพะโรคาวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัตติโตสัพพะเวระมติกันโตนิพุโตจัตุวังภวสัพเพติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภวะตนตราโยสุขิติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
รมะในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2537 จงรู้จักประมาณเรื่องอาหารว่าเป็นคุณหรือเป็นโทษสมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ดังนี้ 1. ทรงตรัสสอนเพื่อนผมว่าอาการอืดเสียดที่เจ้าเป็นอยู่เพราะกรดในกระเพาะอาหารกำเริบขึ้นเป็นเพราะเจ้าไม่รู้จักประมาณเรื่องอาหารว่าเป็นคุณหรือเป็นโทษอย่าเอาแต่ความคิดที่ว่ากินอะไรก็ได้เอาง่ายๆเข้าว่ามันก็เป็นเหตุให้เบียดเบียนร่างกายจนเกินไปเวทนาเกิดเป็นทุกข์ก็พลอยทำให้การปฏิบัติกรรมฐานพลอยได้ผลไม่ดีเท่าที่ควรไปด้วย 2. อาหารบางประเภทที่ทำให้กรดในกระเพาะเพิ่มขึ้นเช่นผักหรือแกงต้มหลายๆวันควรงดได้แล้วนั่นเป็นความมักง่ายจนกลายเป็นขี้เกียจไปแล้วผลไม้เช่นทุเรียนก็ไม่ควรกินให้มากนักเลี่ยงได้เป็นดี 3. คำว่ากินอะไรก็ได้ของดีของเลวถูกหรือแพงไม่ว่าควรจะคำนึงถึงคุณและโทษที่เป็นผลกระทบต่อร่างกายด้วยเพราะเวลานี้เจ้ายังต้องอาศัยร่างกายทำความดีอยู่อย่าไปเบียดเบียนให้มันทรุดโทรมมากนักทรมานร่างกายเกินไปมรรคผลจากการปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้ผล 4. เรื่องธาตุสี่ท่านฤาษีได้สอนพวกเจ้ามาแล้วตามสมควรการบริโภคตามธาตุที่เสื่อมไปนั้นเป็นการสมควรเวลานี้ธาตุลมของเจ้าเสื่อมมันเสื่อมอยู่ภายในกระเพาะเป็นจุดสำคัญมันเปรียบเหมือนลมบูดเน่าที่เสื่อมแต่ไม่ยอมระบายออกมาภายนอกจุดนี้ทำให้เกิดอาการอืดเสียดหายใจไม่สะดวกจนมีอาการคล้ายหายใจไม่ออกได้ปานนั้นอย่างนี้เจ้าไม่ควรปล่อยอารมณ์ให้เหลวไหลไปทางอื่นๆนอกเหนือจากพระนิพพาน 5. การปรับปรุงเรื่องอาหารให้ได้แล้วอาการของการป่วยจะดีขึ้นเองอย่ากลัวความลำบากในการปรุงอาหารรับประทานเพื่อเลี้ยงชีวิตนั่นเพราะพวกเจ้าเคยลำบากมาอย่างนี้ทุกชาติทุกอย่างนี้หนีไม่พ้นตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ยังมีร่างกายที่ต้องการอาหารเลี้ยงชีพอยู่ 6. ให้กำหนดรู้และวางเฉยทำอาหารเลี้ยงร่างกายตามหน้าที่ไปจนกว่ามันจะตายตั้งใจเอาไว้เลยภาระอย่างนี้จะมีแก่เราเป็นครั้งสุดท้ายร่างกายตายเมื่อไหร่ก็เลิกกันไปเมื่อนั้นธรรมวิจัยตัวของผมเองเคยประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนในสมัยที่หลวงพ่อฤาษีท่านยังอยู่ผมมาอยู่ที่วัดมากกว่าอยู่ที่กรุงเทพต้องหาอาหารกินเองเป็นประจำมีเครื่องครัวครบทำกับข้าวกินเองบ่อยๆแต่ผมโชคดีที่เป็นคนช่างสังเกตดูสภาพของอาหารที่ผมต้องอุ่นอยู่เสมอเมื่อกินไม่หมดยิ่งในฤดูร้อนในฐานะที่เป็นหมอก็วิตกว่าอากาศร้อนๆจะทำให้อาหารเสียเร็วเลยบางครั้งอุ่นมัน3เวลาเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอนผมสังเกตว่ายิ่งขยันอุ่นอาหารยิ่งเปลี่ยนแปลงสภาวะจากของเดิมไปเร็วขึ้นเท่านั้นโดยเฉพาะพวกผักต่างๆเปลี่ยนทั้งสีกลิ่นรสแค่2 วันไม่เกิน3 วันเมื่อทดลองชิมดูก่อนบริโภครสเปลี่ยนไปมากจนไม่กล้ากินต้องเททิ้งทั้งที่จิตขณะนั้นยังมีอารมณ์เสียดายของอยู่ส่วนพวกเนื้อสัตว์ก็เช่นกันแต่เปลี่ยนแปลงช้ากว่าผักยิ่งอุ่นบ่อยยิ่งเปลี่ยนแปลงเร็วเช่นกันจัดว่าได้เห็นธรรมในธรรมเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกแสดงไตรลักษณ์ที่เราเห็นอยู่เป็นปกติธรรมดาแต่ส่วนใหญ่มักขาดปัญญาจึงไม่เห็นสันตติของธรรมทั้งหลาย
นอกตัวเราซึ่งอยู่รอบๆตัวเรากำลังแสดงไตรลักษณ์อยู่เป็นสันตติภายนอกและไม่เห็นสันตติภายในร่างกายของเราเองโดยเฉพาะอารมณ์จิตของเราที่ไหวไปกับอายตนะสัมผัสนั้นๆอารมณ์เหล่านี้ยังไม่มีในขณะนั้นปีพุทธศักราช 2537 ยังรู้อารมณ์จิตของตนได้หยาบๆไม่เหมือนในปัจจุบันโรคกลัวตายหรือโรคปอดแหกหลวงพ่อฤาษีท่านเมตตามาสอนเพื่อนผมไว้ดังนี้ 1. เพื่อนผมเดินทางคนเดียวไปหาหลวงปู่ไวยที่จังหวัดสระบุรีในวันเสาร์แต่เกิดอาการกลัวตายขึ้นมาว่ารถอาจจะเกิดอุบัติเหตุหลวงพ่อฤาษีท่านก็เมตตามาสอนว่าเอ็งกลัวตายใช่ไหมไอ้ขี้ม้าในวงเล็บก็รับสารภาพว่ากลัว 2. มันก็เป็นเรื่องธรรมดาจะไม่ให้กลัวเลยก็ต้องใจเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกคิดเอาสิว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงถ้าตายคราวนี้แล้วเราก็ขอไปพระนิพพานในวงเล็บก็จะพยายามคิดตามนั้น 3. โธ่เอ้ยไอ้ปอดแหกไหนว่าอยากไปพระนิพพานและทำไมถึงกลัวตายคนจะไปพระนิพพานได้อย่างถาวรก็เพราะร่างกายตัวเนี้ยมันตายแล้วต่างหากแล้วเองจะมากลัวตายทำไมในวงเล็บก็เลยยิ้มแย่ๆไว้ก่อนเพราะจริงของท่าน 4. จริงสิไม่จริงได้อย่างไรไม่ตายแล้วจิตจะไปอยู่พระนิพพานได้ถาวรอย่างไรโง่ตรงนี้แหละคนกลัวตายก็คือคนหลงมีอวิชชาคือห่วงร่างกายกลัวว่ามันจะตายทั้งที่รู้ว่ามันต้องตายอยู่ทุกวันยังค่ำคืนยังรุ่งอย่างนี้โง่หรือไม่โง่ล่ะก็ยอมรับว่าโง่ 5. โง่ก็โง่ยอมรับเสียก่อนออกเดินทางให้บอกท่านท้าวทัตตรสท้าววิรูปักษ์ท้าววิรุณหกท้าวเวสสุวรรณอินทกะและบริวารช่วยเปิดทางโคจรให้สะดวกปลอดภัยในทุกเส้นทางที่จะไปและกลับก่อนบอกให้ขอบารมีพระพุทธเจ้าเสียก่อนอย่าใช้บารมีของตนเองขอบารมีพระพุทธเจ้ากรุณาให้ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่อินทกะและบริวารช่วยสงเคราะห์เพราะการไปกึ่งกิจส่วนตัวกึ่งกิจพระพุทธศาสนาขอให้ท่านเมตตาตลอดทุกเส้นทางด้วยถ้าใช้บารมีตนเองมันไม่ได้ผลหรอกมันจิ๊บจ้อยอภัยทานจะเกิดได้ด้วยอาศัยพรหมวิหารทั้ง4ประการสมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ดังนี้ตั้งใจไว้เถิดเจ้าหากไม่ต้องการจุติอีกหวังพระนิพพานในชาติปัจจุบันก็จงทำกำลังใจให้เต็มที่อย่าท้อถอยต่ออุปสรรคทั้งปวง 2. เจ้าก็รู้ว่าเวลา7ชาติรวมมาเหลือชาติเดียวอุปสรรคย่อมมีมากทั้งกิจทางโลกและกิจทางธรรมเจ้ากรรมและนายเวรย่อมทวงหนี้หนักกว่าคนธรรมดาทั่วไปแต่เจ้าก็พึงจักอดทนเข้าไว้ด้วยขันติบารมีและพิจารณาให้รู้เท่าทันความเป็นจริงดังนี้แหละ 3. และจักให้ดีจงเลิกสนใจกับจริยาของบุคคลอื่นให้เด็ดขาดยกเว้นผูกพันโดยกรรมซึ่งมีอันจะต้องสนทนาโดยธรรมหรือผูกพันทางกายวาจาใจนั่นก็ให้สนใจแต่ในกรรมเท่านั้น
4. อย่าตำหนิว่าใครเลวถ้าเขารู้ตัวไม่มีใครหรอกที่อยากจักทำตัวให้เป็นคนเลวให้ใครเขาประณามหยามหยันให้มองทุกอย่างเป็นกฎของกรรมมันบังคับเขาให้เป็นเช่นนั้นคิดให้ลงจุดนี้ให้ได้จัดมีความเมตตาและสงสารบุคคลผู้หลงผิดเท่านั้นแทนที่จะไปประณามการกระทำของเขากลับมีความสงสารที่เขาหลงผิดกระทำกรรมเหล่านั้นขึ้นมาให้เป็นกฎของอกุศลกรรมอันจะนำให้เขาต้องลงไปสู่อบายภูมิ 4ตั้งต้นกันใหม่อีกยาวนานกว่าจะกลับมาเป็นมนุษย์ให้คิดอย่างนี้ด้วยจิตเมตตากรุณาแต่ไม่ใช่คิดอย่างสาสมใจในกฎของกรรมชั่วของเขาถ้าเป็นเยี่ยงนั้นเจ้าก็ตั้งอารมณ์ผิดจิตขาดอภัยทานเป็นการไม่ถูกต้องของการตั้งอารมณ์นั้น 5. อภัยทานจะเกิดได้ด้วยอาศัยพรหมวิหารทั้ง4ประการผู้อภัยทานแล้วจะไม่ยอมให้พูดจาซ้ำเติมหรือทับถมบุคคลที่ถูกกฎของกรรมอันเป็นอกุศลเข้าเล่นงานผู้อภัยทานมีจิตอ่อนโยนคือมุทิตาไม่สร้างอารมณ์รุ่มร้อนอิจฉาริษยาหรือส่อเสียดนินทายุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกันและผู้ที่อภัยทานย่อมมีอุเบกขาคือการวางเฉยไม่ทุกข์ไม่ร้อนไปกับบุคคลอื่นที่ต้องเสวยผลกรรมตามของกรรมชั่วที่ได้ทำเอาไว้นั้นๆจิตของผู้มีอภัยทานจึงมีความสุขเยือกเย็นสงบถึงที่สุดไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลังคือสงบจิตทั้งกายวาจาใจ 6. ความเข้าใจของเจ้าหมายถึงเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อื่นก็สงบและเมื่ออยู่คนเดียวก็สงบอย่างนี้จึงสงบจริงเมื่อเข้าใจถูกต้องแล้วก็จงพยายามปฏิบัติให้ได้ด้วยนะอารมณ์ไม่เกาะงานสมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนโดยให้หลักไว้ดังนี้ 1. ให้สังเกตอารมณ์จริงๆในขณะทำงานอยู่คือจิตกระทบกับงาน 2. จุดนี้แหละจักรู้ว่าเกาะหรือไม่เกาะ 3. ทุกอย่างทำไปตามหน้าที่รับผิดชอบกับผลของงานแต่ต้องไม่หงุดหงิดหรืออารมณ์เสียเพราะงาน 4. หรือให้ละเอียดลงไปคือไม่ติดความสวยงามของงานคือไม่มีโทสะด้วยก็จะต้องไม่มีราคะด้วยหมายถึงอารมณ์2ที่พอใจกับไม่พอใจ 5. สังเกตอารมณ์ตรงนี้ให้ดีจึงจะรู้ว่าจิตเกาะงานหรือไม่ใช่สังเกตแต่เพียงว่าเลิกทำงานแล้วหรือยังไม่ทำงานแค่คิดเรื่องงานไปแล้วล่วงหน้าหรือคิดติดต่อท้ายไม่ยอมหยุดต้องรู้อารมณ์ขณะทำงานด้วยนั่นแหละจึงจักเป็นของจริงธรรมวิจัย 1. ทรงให้ดูอารมณ์จริงๆในขณะจิตที่กระทบงานหากมันหวั่นไหวไปกับงานนั้นโดยที่ยังไม่ได้ทำงานนั่นคือจิตเกาะงานเอางานมาแบกเอางานมาเป็นนายของเราของจิตแทนที่เราคือจิตจะเป็นนายของงานเริ่มต้นก็ผิดแล้วถ้าจิตแบกงาน 2. จิตเราต้องรู้ความจริงว่างานทุกอย่างในโลกเป็นไตรลักษณ์จึงไม่มีใครทำงานของโลกได้สำเร็จจริงๆ 3. คนทุกคนเกิดมาก็ต้องมีงานหนักงานหลักอยู่แล้วทุกคนคืองานที่จะต้องเลี้ยงดูขันธ์ห้าหรือร่างกายซึ่งไม่เที่ยงสกปรกมันหิวทั้งวันมันก็เสื่อมตลอดเวลาคือมีเวทนาตลอดเวลาเดี๋ยวปวดท้องขี้ปวดท้องเยี่ยวหิว
เดี๋ยวปวดเมื่อยตรงโน้นตรงนี้ทำความไม่สบายกายให้เกิดมีผลทำให้ใจไม่สบายไปด้วยตลอดเวลาคือสร้างความทุกข์ให้กับใจตลอดเวลา 4. หากจิตโง่รู้ไม่เท่าทันเรื่องของกายในวงเล็บกายสังขารว่าปกติธรรมดาของกายทุกกายที่เกิดมาในโลกมันเป็นอย่างนี้เองไม่มีใครจะไปห้ามมันได้คือทุกขสัตว์เป็นทุกข์ของกายห้ามฝืนยิ่งฝืนยิ่งทุกข์เพราะธรรมดาของมันก็เป็นของมันอย่างนั้นเอง 5. ผู้ฉลาดย่อมเอาจิตเป็นนายเอากายเป็นบ่าวหรือเอาจิตคุมกายไม่ใช่เอากายคุมจิต 6. การทำงานในโลกซึ่งเป็นไตรลักษณ์ไม่เที่ยงใครยึดเข้าก็เป็นทุกข์ทันทีที่ยึดผู้ฉลาดจึงรู้ว่าจิตต้องอาศัยกายเป็นผู้ทำงานแต่ทำอย่างผู้มีปัญญาคือทำตามหน้าที่ทำให้ดีที่สุดไม่เบี้ยวงานรับผิดชอบงานที่ตนทำแต่จิตไม่เกาะติดทุกข์ทำให้ดีที่สุดได้แค่ไหนก็พอใจแค่นั้นจิตไม่ทุกข์ไม่สุขไปกับงานเพราะรู้ว่าสุขทุกข์ล้วนไม่เที่ยงจะเอาแต่สุขอย่างเดียวย่อมไม่ได้ยิ่งเกาะสุขเท่าใดทุกข์ก็เกิดตามมาเท่านั้น 7. ผู้มีปัญญาจึงเอางานที่ตนทำนั้นมาเป็นพระกรรมฐานได้อย่างดีเพราะพระธรรมท่านแสดงธรรมเรื่องไม่เที่ยงหรือแสดงพระไตรลักษณ์ให้เห็นอยู่ตลอดเวลาทุกขณะจิตผู้มีปัญญาเท่านั้นที่เห็นได้ 8. ผู้มีปัญญาท่านเอาอายตนะ12มาเป็นพระธรรมสอนใจท่านคืออายตนะภายใน6มีตาหูจมูกลิ้นกายใจกับอายตนะภายนอก6มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ซึ่งโดยปกติเขาจะกระทบกันอยู่แล้วเป็นคู่เรียกว่าอายตนะสัมผัสท่านเข้าใจจุดนี้ด้วยปัญญาว่าเมื่ออายตนะในกับอายตนะนอกกระทบกันย่อมทำให้เกิดอารมณ์3ได้คือความโลภโกรธหลงหรือเกิดเป็นธรรมได้3อย่างเช่นกันคือธรรมที่เป็นกุศลธรรมที่เป็นอกุศลและธรรมที่เป็นกลางๆไม่เป็นทั้งบุญและบาปจุดนี้ละเอียดมากขอเขียนไว้แค่หลักเท่านั้นผมขอเขียนเป็นแค่ตัวอย่างไว้เท่านั้นเพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจว่าการใคร่ครวญพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์อยู่เสมอๆหรือธรรมวิจัยย่อมทำให้เกิดปัญญาที่นำไปสู่ความหลุดพ้นหรือพ้นทุกข์ได้ตามลำดับใครทำใครได้ขอทุกท่านจงอย่าทิ้งความเพียรเสียอย่างเดียวในการหมั่นใคร่ครวญพระธรรมอยู่เสมอพระธรรมเป็นตัวกลางจิตของท่านจะอยู่กับจิตพระพุทธเจ้าตลอดเวลาพุทโธอัปปมาโนเกิดที่จุดนี้ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามก็ย่อมไม่ทราบได้เพราะของจริงต้องเกิดกับจิตของเราก่อนเสมอผู้อื่นจะมาบอกให้เรารู้100 ครั้ง1,000 ครั้งก็สู้เรารู้ด้วยจิตของตนเองครั้งเดียวไม่ได้ก็ต้องขอจบไว้ก่อนแต่เพียงเท่านี้กิจภายนอกกับกิจภายในสมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ดังนี้ 1. สำหรับการสังเกตอารมณ์ที่กระทบงานพึงแยกงานออกเป็น2 ประเภทคือก.กิจภายนอกอันเป็นหน้าที่ของการงานภายนอกข.กิจภายในคืองานอันเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องบริหารเพื่อขันธ์5คืองานที่จำเป็นต้องทำให้แก่ร่างกายในวงเล็บพาราหเวปัญจขันธาเช่นตื่นมาต้องอาบน้ำแปรงฟันบริโภคอาหารถ่ายอุจจาระปัสสาวะเป็นต้นดูงานกระทบจิตเหล่านี้ด้วยคือดูทั้งงานทางโลกและขันธโลกด้วยว่าอารมณ์ในขณะนั้นเป็นอย่างไร
เรียกว่าตรวจสอบอารมณ์จิตอยู่ตลอดเวลาไม่ว่ายามหลับยามตื่นยืนอยู่ทำภารกิจใดๆอยู่ให้รู้ตลอดเวลาเป็นอากาลิโกในการรู้อารมณ์และจะแก้ไขอารมณ์ได้ง่ายในวาระต่อๆไป 3. จุดนี้บอกให้พวกเจ้าทำกันไปก่อนอย่าคิดว่าง่ายนะและอย่าคิดว่ายากด้วยให้ถือว่าเป็นคำสั่งที่ต้องทำให้ได้ด้วย 4. ขณะที่เพื่อนของผมกำลังถ่ายหนักอยู่ทรงตรัสว่างานทางกายกิจภายในหรือโลกภายในหรือขันธโลกให้สังเกตอารมณ์กระทบอย่างกำลังถ่ายอยู่เนี่ยก็สังเกตอารมณ์จิตว่าเกาะทุกขเวทนาของร่างกายหรือเปล่าหรือสักแต่ว่าดูร่างกายถ่ายของทิ้งตามธรรมชาติหรือดังกับกำลังกินอาหารอยู่ลิ้นทำหน้าที่ตามธรรมชาติบ่งบอกรสอาหารก็ดูอารมณ์ของจิตไปเกาะอยู่กับรสของอาหารหรือไม่มีอารมณ์ชอบใจหรือไม่ชอบใจหรือไม่หรืองานนั้นเป็นหน้าที่ของร่างกายจิตไปเกาะติดงานนั้นหรือไม่นี่คือตัวอย่างของการสังเกตจิตเกาะงานภายในคือหน้าที่อันเป็นภาระของร่างกายขอสรุปว่าพระองค์ตรัสสอนเรื่องนี้ก็คืออินทรีย์สังวรหรือการสำรวมอายตนะ6นั่นเองและให้ทำอยู่ตลอดเวลาเพราะเป็นจริยาของพระอริยเจ้าชั้นสูงท่านปฏิบัติอยู่เป็นปกติเป็นหนึ่งในจารณะ15ที่ท่านทำอยู่เป็นจริยวัตรของท่านคือกศีลสังวรอินทรีย์สังวรโภชเนมตัญญุตาคาริยานุโยคในวงเล็บ4หมวดขอศรัทธาหิริโอตตัปปะพาหุสัจจะวิริยะสติปัญญา7หมวดคอปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานคือฌานที่1ถึง4หมวดการอยู่วัดได้บุญการอยู่บ้านได้บาปนั้นจริงหรือเรื่องนี้หลวงปู่ไวยจัตตาลโยท่านเมตตาสอนไว้มีความสำคัญดังนี้ 1. มีหญิงผู้หนึ่งอยู่กับท่านคุยกับเพื่อนผมว่าเขาอยากเป็นผู้ชายจะได้ไปนวดหลวงปู่ได้เพื่อนผมก็บอกว่าทำไมไม่เอากายในอทิสมานกายไปนวดล่ะหลวงปู่ท่านสอนว่ากายในมันปวดเมื่อยได้หรือเปล่าก็ตอบว่าเปล่า 2. นั่นสิและจะมานวดมันทำไมอย่าไปแนะนำใครเขาให้ทำอย่างนั้นนะมันไม่ถูกกายในไม่ปวดเมื่อยไม่ป่วยไม่ตายจึงไม่จำเป็นจะต้องผสมพยาบาลมันอีกใครทำอย่างนี้หลวงปู่ไม่ชอบสู้เอาจิตถึงจิตมาศึกษาธรรมปฏิบัติดีกว่าพ้นทุกข์ได้ดีถ้ายังเกาะร่างกายอยู่ก็ไม่พ้นทุกข์ 3. บางคนคิดว่าการอยู่ในวัดได้บุญอยู่บ้านได้บาปซึ่งความจริงก็ไม่ใช่เพราะบุญอยู่ที่ใจทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้าทำทั้งหลายสำเร็จที่ใจทำจึงไม่ขึ้นอยู่กับสถานที่บุคคลเวลาเพศวัย 4. คนบางคนอยู่วัดได้บุญเหมือนกันแต่นิดเดียวแต่ได้บาปมากมายเพราะมาทำบาปในเขตพระพุทธศาสนาเช่นเด็ดดอกไม้เก็บผลไม้เก็บของสงฆ์ไปใช้ส่วนตัวคิดว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆ 5. บางคนชอบทำของสงฆ์เสียหายแล้วไม่แก้ไขหรือชดใช้ของสงฆ์ 6. บางคนมานอนวัดแต่ไม่ยอมปฏิบัติธรรมนอนตื่นสายเป็นการประมาทพระรัตนตรัยยิ่งพวกปากมากปากมอมปากไม่มีหูรูดขาดกรรมบท10หมวดวาจา5ด้วยก็อาจลงอเวจีมหานรกไปเลย
7. ดังนั้นพวกมาอยู่วัดนานๆอยู่วัดบ่อยๆแต่ไม่ยอมละความชั่วที่ตนเองไม่ยอมทำความดีและไม่ทำจิตให้ผ่องใสอยู่เสมอการอยู่วัดก็คือการอยู่ปากเหวนรกนั่นเอง 8. บางคนแม้เทปธรรมะของหลวงพ่อท่านออกอากาศก็ยังไม่สนใจฟังจัดว่าเป็นผู้ประมาทในธรรมประมาทในความตายจึงเท่ากับประมาทในพระธรรมคำสอนของพระองค์ทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์จึงเท่ากับอยู่วัดเพื่อจองนรกกลัวนรกจะไม่มีที่ว่างนั่นเองศึกษาธรรมที่เป็นคุณดีกว่าศึกษาธรรมที่เป็นโทษสมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้มีความสำคัญดังนี้ 1. ศึกษาธรรมที่เป็นคุณดีกว่าศึกษาธรรมที่เป็นโทษอย่าคิดค้นหาความชั่วที่คนอื่นให้คิดค้นหาความชั่วที่จิตตนเองละวางเสียทีสำหรับบทความที่เป็นโทษอันเป็นบาปกรรมที่ผู้ใดทำไว้ผู้นั้นย่อมได้รับผลตอบสนองอย่างแน่นอน 2. พวกเจ้าฝ่ายดีต้องการจักไปพระนิพพานจะมานั่งค้นหาธรรมอันเป็นอกุศลนั้นอยู่ทำไมขณะที่พบบทความชั่วนั้นจิตก็จดจ่ออยู่กับความชั่วนั้นเกิดตายตอนนั้นขึ้นมาจักไปพระนิพพานได้หรือ 3. จงอย่าค้นหาความชั่วที่ผู้อื่นให้ศึกษาแต่ความดีตามพุทธบัญญัติเท่านั้นจักดีเสียกว่าแล้วเพียรค้นหาความชั่วที่จิตตนเองให้สิ้นซากไปเสียยังดีกว่ามัวแต่ไปค้นหาความชั่วของบุคคลอื่นก็ได้ชื่อว่าจิตของพวกเจ้าไปติดความชั่วของบุคคลอื่นจึงเท่ากับนำเอาความชั่วของบุคคลอื่นมาใส่ใจตนแล้วนะ 4. ให้ตัดกรรมการติดตามขุดคุ้ยความชั่วของผู้อื่นเป็นการต่อกรรมและจงอย่าไปคิดตำหนิจริยาของผู้อื่นเพราะจิตเขาเจริญในธรรมระดับไหนย่อมรู้และเข้าใจในธรรมได้แค่ระดับนั้นเป็นธรรมดาเอาเขาเป็นครูทดสอบจิตของเราดีกว่าเวลานี้พวกเจ้าจะสอบตกทั้ง2 คน 5. ให้รู้จักคำว่าอภัยทานคำว่าอภัยคือไม่เอากรรมชั่วของเขามาเก็บไว้ในใจของเราปล่อยวางกรรมของเขาไปเสียจากอารมณ์ของเรา 6. คำว่าอภัยทานไม่ใช่จะต้องเข้าไปนอบน้อมพูดดีทำดีกับเขาเพียงแต่ปล่อยวางกรรมชั่วของเขาให้หลุดออกไปจากใจอุเบกขาหรือวางเฉยในกรรมชั่วของเขาเพราะเป็นกฎของกรรมนั้นเที่ยงเสมอและให้ผลไม่ผิดตัวด้วย 7. พวกเจ้าพึงมีจิตอ่อนโยนมีมุทิตาไม่ไปซ้ำเติมคือไม่ไปสืบเสาะความชั่วของเขาแล้วนำมาเป็นการทำร้ายซ้ำเติมเขาอีกจงมีความเมตตากรุณาเข้าไว้สงสารเขาเพราะที่เขาสร้างกรรมขึ้นมาทำร้ายตนเองให้ต้องรับทุกข์ทรมานต่อไปในภายหน้านานนับอเนกชาติ 8. ให้พวกเจ้ารู้จักใคร่ครวญถึงพรหมวิหาร4เข้าไว้ให้เข้าใจจะได้วางเฉยหรืออุเบกขาไม่ไปเดือดร้อนกับกรรมของใครให้ศึกษาจุดนี้เข้าไว้จะได้เคารพกฎของกรรมจะคิดจะพูดจะทำอะไรให้ใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำเพราะกรรมในกรรมหรือกฎของกรรมนั้นลึกซึ้งยิ่งนัก 9. เรื่องของสงฆ์จงอย่าไปยุ่งสงฆ์ย่อมระบุอาบัติของสงฆ์ให้คณะสงฆ์กรรมการสงฆ์ทราบได้อย่าเอาความเลวไปแก้ความเลวสมเด็จองค์ปฐม
ทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ดังนี้ 1. อย่าเอาความเลวไปแก้ความเลวจงเอาความดีเข้าไปชนะความเลวของจิตตนเองไม่ใช่เอาความเลวของเราไปชนะความเลวของบุคคลอื่นเพราะนั่นไม่ใช่วิสัยของอริยชน 2. ที่พวกเจ้าต้องผจญอยู่กับกฎของกรรมเยี่ยงนี้ก็เพราะเป็นผลแห่งความเลวที่พวกเจ้าได้กระทำกันมาก่อนจึงพึงสร้างความดีลบล้างอริยจิตเลวที่ยอมรับผลแห่งกฎของกรรมมัวแต่ไปโทษบุคคลอื่นเยี่ยงนี้มันก็ไม่ถูกต้อง 3. วางอารมณ์เสียใหม่อยากได้มรรคผลนิพพานจะต้องเคารพกฎของกรรมให้มากๆให้จิตมีความอดทนต่อกฎของกรรมเข้าไว้โลกนี้ไม่มีใครผิดใครถูกมีแต่กฎของกรรมแสดงอยู่ไม่เว้นตลอดกาลตลอดสมัย 4. อยากพ้นกฎของกรรมก็จงเพียรทำความดีเพื่อชนะความเลวอันเป็นกิเลสแห่งจิตของตนให้สิ้นซากไปเท่านั้นจึงจักพ้นได้จงหมั่นตรวจสอบสังโยชน์ดูให้ดีๆอย่าลืมสิว่าเวลานี้พวกเจ้าต้องการอะไรในวงเล็บก็ตอบว่าต้องการพระนิพพาน 5. แล้วการมีอารมณ์ไม่พอใจอยู่ในขณะนี้จะเข้าถึงพระนิพพานได้ไหมในวงเล็บตอบว่าเข้าไม่ได้ 6. และจะเกาะทุกข์เหล่านี้ไปทำไมให้จิตเศร้าหมองอยู่อย่างนั้นหรืออย่างนี้เป็นคุณหรือเป็นโทษในวงเล็บตอบว่าเป็นโทษ 7. เมื่อเป็นโทษก็พึงอย่าทำละวางอารมณ์ลงเสียจงเลือกเอาแต่อารมณ์ที่เป็นคุณมากระทำจึงจะถูกต้องเพื่อมรรคผลนิพพาน 8. เมื่อเข้าใจแล้วก็ต้องทำให้ได้ด้วยทำได้หรือไม่ได้ก็ต้องทำวิธีพ้นภัยตนเองสมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนไว้ดังนี้ 1. อยู่ที่การหมั่นตรวจสอบจิตให้มีอารมณ์ผ่องใสอยู่ในธรรมให้เสมอๆตั้งแต่เช้าลืมตาขึ้นพยายามตั้งอารมณ์ให้อยู่ในพรหมวิหาร 4และพยายามตั้งอยู่ให้มั่นคงตั้งแต่เช้าจนกระทั่งหลับตานอนหลับไปหากทำได้จิตจะผ่องใสเจริญอยู่ในธรรมตลอดเวลาเพราะอำนาจของพรหมวิหาร 4จักบังคับจิตไม่ให้เบียดเบียนตนเองเมื่อสิ้นความเบียดเบียนตนเองแล้วคำว่าจักไปเบียดเบียนบุคคลอื่นนั้นย่อมไม่มี 2. ภัยร้ายแรงที่สุดในการปฏิบัติธรรมเพื่อนำไปสู่ความพ้นทุกข์ก็คือภัยจากอารมณ์จิตของตัวเราเองทำร้ายจิตของเราเองดังนั้นหากเราทรงอารมณ์ให้อยู่ในพรหมวิหาร 4ได้ครบทั้ง 4ประการให้มั่นคงตลอดเวลาจิตเราก็ผ่องใสตลอดเวลาเท่ากับสิ้นความเบียดเบียนตนเองแล้วหรือพ้นภัยตนเองแล้วอย่างถาวร 3. ในการปฏิบัติหากจิตมีอารมณ์คิดก็ให้คิดใคร่ครวญอยู่ในธรรมแม้จะไม่มีคู่สนทนาก็จงสนทนากับจิตตนเองคือใคร่ครวญในพระธรรมวินัยหรือใคร่ครวญในพระสูตรให้จิตตนเองฟังและเจริญอยู่ในธรรมนั้นๆทำได้เยี่ยงนี้จิตจักผ่องใสอยู่ตลอดเวลาศีลสมาธิปัญญาจะเกิดขึ้นได้ด้วยการใคร่ครวญในธรรมนั้นๆและจักทำให้จิตจำพระธรรมคำสอนได้ดีพอสมควรธรรมเหล่านี้จักเป็นผลพลอยได้ซึ่งการต่อไปเจ้าจะมีโอกาสนำไปสงเคราะห์บอกต่อให้แก่ผู้อื่นได้ศึกษาและเข้าใจถึงธรรมนั้นๆไปด้วย 4. อย่าลืมหลักสังโยชน์10ประการอย่าปฏิบัติเลื่อนลอยจักไม่ได้ผลแม้การแนะนำผู้อื่นก็เช่นกันอย่าทิ้ง
หลักสังโยชน์3ประการเบื้องต้นเป็นอันขาด 5. การแนะนำอย่ากระทำตนเป็นผู้รู้ให้ถ่อมตนเข้าไว้ว่าที่รู้นั้นรู้ตามพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ตัดสังโยชน์3ประการเบื้องต้นเพื่อกันอบายภูมิ4ไว้ก่อนเพราะการไปละเมิดศีล5เข้าข้อใดข้อหนึ่งกรรมนั้นก็จักดึงให้ตกนรก 6. นรกขุมแรกสันชีพนรก9 ล้านปีของมนุษย์เท่ากับนรกขุมนี้1 วันให้เกรงกลัวบาปเข้าไว้แต่มิใช่คิดประมาทว่าไม่เป็นไรเราจะพยายามไม่ละเมิดศีลแต่ไม่ต้องรักษาศีลก็แล้วกันถ้าบุคคลใดคิดเช่นนั้นให้ดูตัวอย่างอนันทเศรษฐีผู้ไม่มีทั้งกรรมดีคือไม่ยอมให้ทานเลยแต่ก็ไม่มีกรรมชั่วเพราะเขาไม่ได้รักษาศีลแต่ก็ไม่ได้ละเมิดศีลผลของการไม่ได้ให้ทานทำให้เกิดเป็นลูกขอทานผลที่เขาไม่ได้รักษาศีลทำให้เขารูปร่างเหมือนปีศาจคลุกฝุ่นกฎของกรรมมันเป็นอย่างนี้ 7. อย่าลืมว่าเราไม่ใช่เกิดมาแต่เพียงชาตินี้คือปัจจุบันชาติเท่านั้นหากใช้ปัญญาพิจารณาถอยหลังไปคนแต่ละคนเกิดมาแล้วนับอสงไขยไม่ถ้วนในอดีตชาติที่ผ่านมาอย่างนับไม่ถ้วนนั้นทุกคนทำกรรมชั่วละเมิดศีล5มาแล้วมากกว่ากรรมดีนี่เป็นสัจธรรมเพราะฉะนั้นทุกคนย่อมมีบาปเก่าๆท่วมทับใจอยู่บาปเก่าๆเหล่านี้แหละที่จักสามารถดึงทุกท่านลงนรกได้ถ้าหากจิตไม่เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าคือพระโสดาบันขึ้นไปเป็นอันดับเบื้องต้นเพราะฉะนั้นจุดนี้ทุกคนจึงไม่ควรจักประมาทให้พยายามตัดสังโยชน์3เอาไว้ให้ดีเพื่อป้องกันการไปจุติอย่างอบายภูมิ4อย่างเด็ดขาด 8. การพูดต้องพูดตามนี้การปฏิบัติของพวกเจ้าจะต้องกำหนดรู้อยู่ที่สังโยชน์ 4-5 จะได้มีการระงับอารมณ์อันเป็นเหตุให้เกิดความพอใจและไม่พอใจนี่จะต้องมีสติกำหนดรู้ไว้ไม่ใช่ปล่อยให้กระเจิดกระเจิงไปตามอายตนะสัมผัสเหมือนดังที่ผ่านมานั้นใช้ไม่ได้ 9. เมื่อรู้ว่าพลาดก็จงตั้งต้นใหม่เพียรต่อสู้เรื่อยไปอย่าท้อถอยมีกำลังใจตั้งมั่นไว้เสมอบุคคลใดจะเข้าถึงพระนิพพานได้บุคคลนั้นต้องตัดสังโยชน์10ประการได้จึงจะเข้าถึงได้เราเองก็ต้องกระทำตามนั้นจะเดินทางอื่นเพื่อเข้าถึงพระนิพพานไม่ได้เลย 10. การเอาชนะอารมณ์ที่เป็นกิเลสนี้นี่แหละคืองานประจำคืองานสำคัญที่เราจะต้องทำให้ได้ถ้าปราศจากการกระทำนี้แล้วการเข้าถึงพระนิพพานนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้เตือนจิตตนเองไว้เยี่ยงนี้ให้ดีๆปฏิปทาใดที่ครูบาอาจารย์สอนแล้วจงหมั่นเดินตามทางนั้นด้วยกำลังใจที่ตั้งมั่นในความเพียรหนทางใดที่เป็นทางพ้นทุกข์จงเดินตามทางนั้นหนทางใดที่ท่านสอนไว้ว่าเป็นทุกข์ก็จงละอย่าเดินซึ่งทางนั้น 11. ความโกรธโลภหลงนั้นไม่ดีทางนี้ทำให้จิตมีอารมณ์ของความทุกข์จะต้องใช้ปัญญาพิจารณาว่าอเนกชาติแล้วนะที่เราเดินมาตามทางแห่งความทุกข์นั้นทุกข์เพราะความโกรธโลภหลงทำให้จิตต้องเสวยทุกข์จุติไปตามอารมณ์ที่เกาะทุกข์เพราะความโกรธโลภหลงนั้นๆ 12. เวลานี้พวกเราได้พบแล้วซึ่งทำพ้นทุกข์จงเดินตามมาเพื่อจะได้พ้นจากการจุติในวัฏสงสารให้ได้ก่อนตายร่างกายนี้ต้องตายแน่จึงไม่ควรที่จะประมาทยอมแพ้เต้นไปตามกิเลสอยู่ร่ำไป
ขณะจิตนี้แพ้แล้วก็แพ้ไป ตั้งสติกำหนดรู้ แล้วรีบตั้งใจต่อสู้กับกิเลสใหม่อย่าปล่อยเวลาให้เสียไปโดยไร้ประโยชน์ขอให้หมั่นเพียรจริงๆเถิดคำว่าเกินวิสัยที่จักชนะกิเลสได้ย่อมไม่มีธรรมวิจยะหรือธรรมวิจัยบุคคลใดที่ใคร่ครวญพระธรรมวินัยอยู่เสมอบุคคลนั้นจักไม่เสื่อมจากพระธรรมหรือไม่เสื่อมจากสัจธรรมบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นเห็นเราตถาคตความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ที่พระธรรมหรือจิตที่ทรงธรรมมิใช่อยู่ที่ร่างกายทั้งหมดนี้ล้วนเป็นพระพุทธพจน์ทั้งสิ้นจากการศึกษาพระไตรปิฎกว่าด้วยพระธรรมวินัยแล้วนำมาธรรมวิจยะพอสรุปได้ดังนี้ 1. ภิกษุอธิกรรมิกะในวงเล็บภิกษุประพฤติชั่วโดยไม่รู้ก่อนที่จะบัญญัติศีลเป็นผู้ทำให้เกิดศีล227เพราะเหตุใดต้นเหตุทั้งหมดเกิดจากอารมณ์โลภโกรธหลงและโลกธรรม 8 2. โลกธรรม 8กับศีลเกี่ยวข้องกันอย่างไร 3. โลกธรรม 8กับอารมณ์ 3คือโลภโกรธหลงก็เกี่ยวเนื่องกันหมด 4. ธรรมหรือกรรมทั้งหลายล้วนมาแต่เหตุทั้งสิ้น 5. กฎของกรรมนั้นเที่ยงเสมอและให้ผลไม่ผิดตัวด้วย 6. พระองค์สอนหรือแสดงธรรมไปในทางเดียวกันเกี่ยวเนื่องกันเดินไปในทางเดียวกันแต่ไม่ขัดแย้งกันเลยถ้าผู้รับฟังแล้วเข้าใจ 7. ที่เกิดการขัดแย้งกันมีความเห็นแตกต่างกันในวงเล็บมีทิฏฐิต่างกันเพราะจิตของบุคคลนั้นยังเจริญไม่ถึงจุดนี้จึงเป็นเหตุให้เกิดอารมณ์พอใจและไม่พอใจขึ้นหมายความว่ามีบารมีธรรมแค่ไหนย่อมรู้ธรรมได้แค่นั้นเมื่อบารมีธรรมถึงแล้วก็จะเข้าใจและไม่ขัดแย้งกันอีกต่อไป 8. ในการปฏิบัติทั้งที่รู้อยู่นี่แหละก็ยังอดเผลอไม่ได้เหตุจากโมหะความหลงใหญ่ที่สุดคือหลงคิดว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเป็นตัวสักยะทิฏฐิทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับร่างกายเรียกว่าสักยะทิฏฐิเมื่อหลงคิดว่าตัวกูเป็นของกูแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับร่างกายจึงเหมาเอาว่าเป็นของกูทั้งหมด 9. ในการปฏิบัติสำหรับคนฉลาดมีปัญญาสูงพระองค์ทรงให้ตัดหลงใหญ่ตัวเดียวคือสักยะทิฏฐิข้อเดียวหลงเล็กๆก็หลุดจากจิตหมดสามารถจบกิจในพระพุทธศาสนาได้ 10. กฎของกรรมคืออริยสัจตัวเดียวกันกรรมใดที่เราไม่เคยก่อไว้ทำไว้ในอดีตวิบากกรรมหรือผลของกรรมย่อมไม่เกิดกับเราในปัจจุบันทั้งฝ่ายดีกุศลกรรมและฝ่ายชั่วอกุศลกรรม 11. ใครหมดความหลงจึงจบกิจในพุทธศาสนาเพราะหลงเป็นเหตุจึงทำให้เกิดอารมณ์ไม่พอใจในวงเล็บปฏิฆะหรือโทสะและพอใจในวงเล็บคือราคะหรือโลภะที่เขียนมาทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเพื่อให้เห็นประโยชน์อันหาประมาณมิได้ของธรรมวิจัยซึ่งทำให้เกิดปัญญาในทางพุทธใครทำใครได้ใครเพียรมากพักน้อยเดินทางสายกลางก็จบเร็วและส่วนใหญ่มักเพียรน้อยพักมากยังหาทางสายกลางไม่พบก็จบช้าวิญญาณธาตุเป็นอย่างไรคืออะไร
หลวงพ่อฤาษีท่านเมตตามาสอนเรื่องนี้ไว้ มีความสำคัญดังนี้ 1. วิญญาณธาตุหมายถึงระบบประสาทสัมผัสทั้ง6อายตนะ6หรือประตูทั้ง6ของร่างกายอันมีระบบประสาทรับรู้ของตาหูจมูกลิ้นกายโดยมีใจหรือจิตเป็นผู้รับรู้ในวงเล็บสมองเป็นหนึ่งในอาการ32ของร่างกายเป็นศูนย์รับระบบประสาทสัมผัสของร่างกายซึ่งทำงานของมันอยู่ปกติเกิดดับอยู่เป็นสันตติธรรมผู้ที่ไปรับรู้เรื่องของสมองก็คือจิตจะเห็นได้ชัดเจนตอนร่างกายถูกดมยาให้สลบหรือใช้ยาสลบร่างกายทุกส่วนสลบรวมทั้งสมองด้วยแต่จิตไม่สลบยังคงรู้อยู่เป็นปกติมิได้สลบตามร่างกายจุดนี้ผู้ปฏิบัติธรรมได้ชั้นสูงเท่านั้นจึงจะรู้และเข้าใจได้ 2. วิญญาณธาตุตัวนี้แหละเป็นตัวสร้างอารมณ์สุขพอใจสร้างอารมณ์ทุกข์ไม่พอใจให้เกิดแก่ร่างกาย 3. บุคคลใดเอาจิตไปเกาะอารมณ์ทั้งสองแล้วหลงคิดว่าสุขเวทนาของกายนี้มีในเราเป็นของเราในวงเล็บเราคือจิตไม่ใช่กายมีในเขาเป็นของเขาแต่พอร่างกายมันตายอารมณ์เหล่านี้จึงเกิดขึ้นจากวิญญาณธาตุก็ตายไปพร้อมกับกาย 4. แต่จิตไม่เคยตายจิตเป็นอมตะผู้ตายคือร่างกายพร้อมด้วยวิญญาณธาตุอันตรายอันใหญ่ยิ่งอยู่ที่จิตไปยึดเกาะติดวิญญาณธาตุเกาะอารมณ์สุขทุกข์ว่าเป็นเราเป็นของเราเอาเวทนาของกายมาเป็นเวทนาของจิตนี่แหละคือตัวสักยทิฏฐิตัวอวิชชา 5. เพราะแยกกายเวทนาจิตธรรมให้ออกจากจิตไม่ได้สักยทิฏฐิก็ตัดไม่ได้เช่นกันขออธิบายสั้นๆว่ากายเวทนาสองตัวแรกเป็นเรื่องของร่างกายกายหรือรูปกายปกติของมันก็เกิดดับเป็นสันตติธรรมเป็นปกติของมันเวทนาอาศัยกายอยู่เมื่อกายเกิดดับเวทนาก็ย่อมเกิดดับตามกายสองตัวนี้ต้องมีสติกำหนดรู้อยู่เสมอหากไม่กำหนดรู้มันก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นทุกข์ของกายไม่เกี่ยวกับจิตต้องกำหนดรู้ตลอดเวลาส่วนจิตหมายถึงเจตสิกคืออารมณ์ของจิตซึ่งปกติไม่เที่ยงเกิดดับอยู่เป็นสันตติธรรมเช่นกันสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ไม่ควรยึดมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราส่วนธรรมก็เกิดดับไม่เที่ยงใครยึดเข้าก็เป็นทุกข์ทันทีแบบเดียวกันกับเจตสิกสำหรับจิตคือเรานั้นเป็นผู้รู้เป็นผู้รับรู้เรื่องของธรรม4ตัวนั้นคือกายเวทนาจิตธรรมมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาคนละส่วนกับเราคือจิตในการปฏิบัติที่ถูกจึงต้องรู้สักแต่เพียงแต่ว่ารู้แล้ววางไม่ยึดไม่เกาะไม่ปรุงแต่งไปตามสิ่งที่ตนรู้นั้นๆขอเขียนไว้สั้นๆแค่นี้พุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆอัปปมาโนสมเด็จองค์ปฐมทรงพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ดังนี้ 1. การคิดเรื่องราวในพระสูตรหรือในพระธรรมวินัยก็ดีจงคิดให้ได้สาระธรรมคือธรรมในธรรมแห่งเรื่องราวในบทนั้นๆอย่ามุ่งหวังเอาแต่เพียงความจำได้ให้วกเข้าสู่สัจธรรมคือธรรมของจริงอยู่เสมอแล้วพวกเจ้าจักได้ประโยชน์
และเพลิดเพลินอยู่ในธรรมนั้นๆอย่างหาที่สุดมิได้ นี่แหละเจ้าที่เขาเรียกว่าธัมโมอัปปมาโน 2. ในนั้นมีพระอริยสงฆ์หรือพระอริยเจ้าเป็นตัวดำเนินเรื่องชี้ให้เห็นชัดในกฎของกรรมของแต่ละบุคคลที่ไม่เหมือนกันให้เห็นอริยสัจคือทุกข์อันสืบเนื่องมาจากกฎของกรรมนั้นๆให้เห็นอริยมรรคคือการบำเพ็ญเพียรเพื่อพ้นทุกข์ที่ติดอยู่ในสักกายทิฏฐินั้นๆจนในที่สุดให้เห็นว่าท่านทำอย่างไรจึงได้ซึ่งอริยผลในการแสวงหาความพ้นทุกข์ได้นี่ก็เป็นสังโฆอัปปมาโน 3. เรื่องราวที่เกิดมาเป็นพระสูตรก็ดีพระธรรมวินัยก็ดีพระอภิธรรมก็ดีมาจากคำสั่งสอนของพระตถาคตเจ้าซึ่งประกาศซึ่งพระธรรมอันเป็นหนทางพ้นทุกข์อันเป็นแนวทางให้พระอริยสงฆ์เดินตามทางปฏิบัตินี้มาแล้วพ้นทุกข์ธรรมทั้งหลายมาแต่เหตุพระตถาคตเจ้าทุกๆพระองค์ตรัสเหมือนกันหมดให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้นพระพุทธเจ้าเป็นผู้แสดงธรรมให้งามทั้ง3การอธิกัลยาณังในวงเล็บงามเบื้องต้นคืองามด้วยศีลมีอธิศีลมีกรรมบท10พ้นจากอบายภูมิทั้ง4มัชเชกัลยาณังงามท่ามกลางคืองามด้วยสมาธิจิตมีอธิจิตหมดอารมณ์2พ้นจากการเกิดมีขันธ์5ปริโยสานะกัลยาณังงามที่สุดคืองามด้วยปัญญามีอธิปัญญาตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทปหานะไปพระนิพพานได้ยังบุคคลพรหมเทวดาให้งามด้วยศีลสมาธิปัญญาให้เข้าถึงอริยมรรคอริยผลหมดจดแล้วจากกิเลสตามลำดับนี่ก็เป็นพุทโธอัปปมาโนนะ 4. เพราะฉะนั้นการใคร่ครวญในพระธรรมวินัยก็ดีในพระสูตรก็ดีในพระอภิธรรมก็ดีเป็นการระลึกถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะเป็นธรรมพ้นโลกที่เจริญอยู่ในจิตของพวกเจ้าอยู่ตลอดเวลาที่ยังระลึกถึงอยู่นั้น 5. แต่จงอย่าลืมพระในพระสูตรก็ดีในพระธรรมก็ดีขันธ์5ของท่านไปไหนตายหมดแล้วใช่ไหมก็รับว่าใช่ก็จงคิดให้ลงที่ตนเองว่าในไม่ช้าร่างกายของเราก็ตายอย่าหลงลืมความตายให้ระลึกนึกถึงเอาไว้เสมอๆ 6. แล้วจงคิดว่าท่านแต่ละองค์นั้นตายแล้วจิตของท่านไปไหนกันบ้างพ้นทุกข์ถาวรก็มีพ้นทุกข์ชั่วคราวก็มีกลับลงสู่อบายภูมิ4ให้เกิดทุกข์หนักก็มีให้ธรรมของท่านสอนในธรรมของเราพิจารณาและถามจิตของตนเองอยู่เนืองๆปรารถนาภพชาติใดเป็นที่ไปปรารถนาพ้นทุกข์อย่างถาวรปรารถนาพ้นทุกข์ชั่วคราวปรารถนากลับมาจุติใหม่ให้เกิดทุกข์หรือปรารถนาอบายภูมิ4เป็นที่ไปท่านทั้งหลายเป็นครูเป็นบทเรียนสอนเราสอนธรรมหรือกรรมอันเป็นการกระทำอันเกิดจากกายวาจาใจของตนเองเป็นที่ตั้งสอนให้รู้ว่าธรรมที่เบียดเบียนทำให้ทุกข์ในสถานที่ไหนบ้างธรรมที่ไม่เบียดเบียนทำให้สุขในสถานที่ไหนบ้าง 7. พวกเจ้ายังเป็นเสขะบุคคลอยู่บุคคลที่ยังต้องตัดกิเลสอยู่ศึกษาจุดนี้ให้ดีแม้แต่พระตถาคตเจ้าทั้งหลายก็เป็นครูร่างกายของพระตถาคตเจ้าพ้นโลกไม่ได้ในที่สุดก็ดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานแต่จิตของพระตถาคตเจ้าสอนธรรมพ้นโลก
ผลของการออกสู่อภิเนศกรมบรรลุอภิเษกพระสัมมาสัมโพธิญาณจิตตถาคตพ้นโลกแล้วมีศีลสมาธิปัญญาตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทปหานะแล้วจึงออกประกาศพระธรรมคำสั่งสอนหรือขนเวนยสัตว์ให้พ้นทุกข์หลุดพ้นจากห่วงวัฏฏะสงสารทำหน้าที่พระบรมศาสดาประกาศพระพุทธศาสนาตามวาระที่ได้บำเพ็ญบารมีตามสมควรแล้วพระตถาคตเจ้าทุกๆพระองค์ก็ต้องทิ้งร่างกาย 8. เจ้าจงอย่าลืมจุดนี้ที่ครูท่านสอนมรณานุสติควบคู่กับลมหายใจเข้าออกเหมือนดังองค์สมเด็จพระบรมครูองค์ปัจจุบันตรัสสอนพระอานนท์ว่าตถาคตนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกหรือในหนึ่งยืนยันกับพระสารีบุตรว่าตถาคตมากด้วยอานาปานสติ 9. ถ้าหากพวกเจ้าอยากได้ดีจงอย่าลืม2 จุดนี้อานาปานสติทำให้มีสติแจ่มใสระลึกอยู่ได้ตลอดเวลาจิตมีกำลังตั้งมั่นการรู้ลมเข้าออกคือความรู้ไม่เที่ยงหรือในหนึ่งรู้ความเที่ยงว่าจะต้องตายแน่นอนในความไม่เที่ยงแห่งลมเข้าหรือลมออกนั้น2 จุดนี้จะต้องควบกันไปเสมอเมื่อเชื่อมโยงเข้าไว้ให้ได้เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันความประมาทจักไม่มีในวงเล็บทรงหมายความว่าการรู้ลมหรืออานาปานสติเสมอหากลมหยุดความตายก็มาถึง 10. เมื่อเห็นความไม่เที่ยงของลมเห็นความตายก็ย่อมเห็นร่างกายไม่เที่ยงไปด้วยเห็นธาตุสี่หรือแม้แต่วิญญาณธาตุก็เห็นหมดว่าไม่เที่ยงความหลงไหลใฝ่ฝันในร่างกายก็จักน้อยลงไปตามลำดับเห็นไปทั้งเมื่อธาตุสี่ไม่เที่ยงบกพร่องอยู่ตลอดเวลาความเสื่อมของธาตุสี่มีความสกปรกเป็นที่รองรับไหลเข้าไหลออกอยู่ตลอดเวลาเป็นของน่าเบื่อหน่ายเป็นของนำมาซึ่งความทุกข์เมื่อเขาพิจารณาอย่างนี้ก็ได้ชื่อว่าเข้าถึงครูคือได้วิชามาจริงแล้วนำมาปฏิบัติให้จริงผลที่ได้ก็จักเป็นผลจริงในทุกๆประการอย่ามุ่งเอาชนะใครให้มุ่งเอาชนะใจตนเองสมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ดังนี้ 1. ปัญหาหรืออุปสรรคอะไรจะเกิดขึ้นจงอย่าเสียใจให้ถือว่านั่นคือข้อสอบอารมณ์จิตเป็นสำคัญทุกอย่างสำคัญที่กำลังใจตั้งมั่นเข้าไว้ให้อยู่ในธรรมพ้นโลก 2. ธรรมทางโลกจักกระทบเท่าใดนั่นแหละคือไม้เรียวของครูที่ขับเคี่ยวจิตใจให้มีกำลังเข้มแข็งยิ่งขึ้นเราไม่หวังจะรบชนะใครเราหวังรบเพื่อชนะใจตนเอง 3. ให้คิดเสียใหม่ว่าขณะนี้เป็นโอกาสดีแล้วที่ได้พบกับอาการทดสอบกับอารมณ์เยี่ยงนี้อย่าทำกำลังใจให้ขาดทุนถ้าจะสอบผ่านก็ต้องตรวจบารมี10ให้ครบมันจะบกพร่องบ้างก็ให้รีบดึงกำลังใจให้เข้มแข็งต่อสู้ใหม่ไม่ใช่สู้กับเขาแต่สู้กับอารมณ์ใจของเราที่ถูกกระทบนั้นอย่าได้หวั่นไหว 4. ตรวจสอบวาระจิตเข้าไว้อย่ามุ่งเอาชนะใครให้มุ่งเอาชนะความไม่พอใจหรือความพอใจในอารมณ์ของจิตตนเป็นสำคัญและให้ไตร่ตรองใคร่ครวญเข้าไว้รู้กระแสธรรมในจิตของตนอยู่ตลอดเวลานี่ดำรงอารมณ์ไว้เยี่ยงนี้ในขณะจิตนี้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมอันเพื่อโลกุตระวิสัยหรือเปล่าอย่าให้อารมณ์จิตแฉลบออกนอกทางธรรมปฏิบัติเป็นอันขาด
เผลอบ้างก็ดึงเข้ามาสู่ทางธรรมใหม่ต่อสู้เรื่อยไป 5. อิทธิบาท 4จงรักษาไว้ให้เต็มทำให้จริงแล้วผลที่ได้จักเป็นจริงเป็นที่น่าพอใจอย่าเฉยอย่างลิงที่กลัวไม่เลียวสมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้มีความสำคัญดังนี้ 1. ขอให้พวกเจ้ายุติกรรมที่จักจองเวรกับบุคคลที่มาก่อกวนการทำงานให้กับพระพุทธศาสนาในวัดท่าสุงของพวกเจ้าลงเสียให้ได้จงให้อภัยแก่เขาเพราะในไม่ช้าผลของกรรมที่เขาทำเอาไว้จักสนองเขาเองในภายหน้าเวลานี้จิตของเขาไม่มีความสุขเป็นทุกข์เพราะไฟโมหะโทสะโลภะเผาผลาญ 2. พวกเจ้าจงยังจิตให้สงบอยู่ในธรรมวิจยะต่อไปเถิดอริยสัจหรือกฎของกรรมเที่ยงแท้อยู่เสมอขอให้ไตร่ตรองจุดนี้ให้ดีๆสร้างอภัยทานให้เกิดจิตจะมีความสงบเยือกเย็นและจะยอมรับนับถือในกฎของกรรมจิตจะไม่เป็นเวรเป็นภัยแก่ตนเองคือรักษาอารมณ์ของตนไว้ให้สงบสุขด้วยพรหมวิหาร 4ไม่เบียดเบียนตนเองทั้งทางกายวาจาใจก็จะพลอยไม่เบียดเบียนกายวาจาใจของผู้อื่นด้วย 3. รักษาพรหมวิหาร 4เอาไว้ให้ดีๆที่ให้พวกเจ้าวางเฉยกันใน 2-3 วันนี้เพื่อให้รู้จักข่มใจอยู่ในตัวอุเบกขาบ้างถ้าไม่สั่งอย่างนั้นก็จักไม่รู้จักอุเบกขากันเลยในวงเล็บก็ยอมรับว่าเฉยได้ตามคำสั่งเท่านั้นแค่ได้ชั่วคราว 4. นั่นเป็นเพียงระงับชั่วคราวยังไม่ใช่ของจริงเพราะยังไม่ถูกกระทบกระทั่งเพียงแต่ให้รู้ว่าระงับให้สงบแล้วเป็นสุขอย่างนี้แหละในวงเล็บก็นึกถึงลิงที่ถูกฝึกให้อยู่นิ่งๆเพราะกลัวไม่เรียวสภาพจิตในขณะนี้ก็เป็นอย่างนั้น 5. ทรงตรัสว่าถูกต้องใหม่ๆลิงจักไม่ยอมเฉยที่ต้องยืนเฉยๆเพราะกลัวไม่เรียวแต่พอนานๆไปถูกขนาบเข้าบ่อยๆลิงก็รู้ว่านี่เขาสั่งให้ยืนเฉยๆแต่พวกเจ้าเป็นมนุษย์ต้องรู้จักใช้ปัญญามิใช่จักมายืนเฉยๆอย่างลิงกลัวไม่เรียวไม่ได้คือเมื่อถูกสั่งให้เฉยเพื่อจักได้รู้จักตัวอุเบกขาเอาไว้คือการรู้จักระงับอารมณ์ที่ไม่ให้ดิ้นรนไปในเรื่องต่างๆใหม่ๆก็ไม่รู้ว่าเฉยจริงๆนั่นเป็นอย่างไรเมื่อถูกสั่งให้เฉยควรจะพิจารณาตามไปด้วยว่าอารมณ์เฉยนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ในวงเล็บให้รู้ด้วยตนเองและยอมรับว่าเป็นสุข 6. เมื่อเป็นสุขควรจักเฉยต่อไปไหมถ้าถามตนเองอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ตามตัวเหมือนลิงคิดแค่กลัวไม่เรียวอย่างเดียวต้องใช้ความเพียรบวกปัญญาให้จิตมันยอมรับความจริงจนวางเฉยได้ในทุกๆกรณีนี่เรียกว่าอุเบกขาทั้งกายวาจาใจโดยยอมรับกฎของกรรมให้อภัยทานเกิดที่ตรงนี้ 7. บุคคลหากพรหมวิหาร 4ทรงได้ไม่เต็มทั้ง4ตัวคำว่าจักอภัยทานให้แก่ผู้ใดนั้นเป็นของไม่จริงเพราะยังเป็นผู้ไม่รู้จักอภัยทานให้แก่กายวาจาใจของตนเองก่อนขอให้พวกเจ้ารู้จุดนี้ให้ดีๆรู้ธรรมพ้นโลกดีกว่ารู้ธรรมในโลกหลวงพ่อฤาษีท่านเมตตาสอนเรื่องนี้ไว้มีความสำคัญดังนี้สาเหตุมาจากเพื่อนของผมท่านชอบสนใจเรื่องของคนโน้นคนนี้แล้วนำมาคิดฟุ้งซ่านเป็นนิวรณ์ทำปัญญาให้ตนเองถอยหลังอยู่บ่อยๆ 1. จะสนใจประวัติของเสือโน่น
เสือนี่ไปทำไมไม่เห็นจะมีประโยชน์ให้มาสนใจปฏิปทาการปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นอริยเจ้าไม่ดีกว่าหรือ 2. คนเรานี่แปลกอยากรู้โน่นรู้นี่ในสิ่งที่เป็นธรรมอยู่ในโลกธรรมที่พ้นโลกกลับไม่ค่อยสนใจกันเรื่องของชาวบ้านที่ผ่านไปแล้วเป็นธรรมของชาวโลกหาสาระอะไรไม่ได้สู้เอาเวลามาปฏิบัติธรรมกันดีกว่า 3. ธรรมของพระพุทธเจ้าท่านล้วนเป็นธรรมที่พ้นโลกอยากได้มรรคผลทางธรรมะระดับไหนพระองค์มีสอนไว้หมดแล้วอยู่ที่ว่าเราจะได้ทำจริงจังสักแค่ไหนเท่านั้นพระองค์เป็นเพียงผู้ชี้แนะหัวข้อธรรมบอกวิธีปฏิบัติให้เกิดผลไว้โดยละเอียดแต่การปฏิบัติให้เกิดผลอยู่ในตัวเราจะทำจริงสักแค่ไหนเท่านั้นสมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ดังนี้ 1. รู้ธรรมพ้นโลกดีกว่ารู้ธรรมในโลกศึกษาสาระจุดนี้เข้าไว้เพื่อรู้ประโยชน์อันพึงจะเกิดแก่จิตสืบไปในภายหน้าอย่าสนใจพร่ำเพรื่อ 2. ให้รู้ไว้ด้วยว่าสิ่งใดควรรู้สิ่งใดไม่ควรรู้สิ่งใดควรละสิ่งใดควรยึดนี่เจ้าจักต้องรู้ไว้แล้วนำเอาไปปฏิบัติด้วย 3. การรู้เรื่องของบุคคลผู้อื่นอันเป็นธรรมของโลกช่วยให้พ้นโลกไม่ได้และจะไปตามรู้เพื่อประโยชน์อันใด 4. จะเป็นการดีที่เจ้านำเทปท่านฤาษีไปเปิดฟังในขณะทำงานจะได้มีทั้งการปฏิบัติธรรมไปในตัวเสร็จและเป็นการระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตได้เป็นอย่างดี 5. อย่าเพิ่งไปคิดว่างานจะออกมาในลักษณะไหนการคาดการล่วงหน้าเป็นการสร้างความทุกข์ให้แก่จิตสู้ทำงานไปเรื่อยๆดีกว่าทำโดยเต็มความตั้งใจที่จะทำเพื่อพระนิพพานงานจะออกมาในรูปพึงอบรมเรื่องการเทศนา การเขียน การค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ 699 บาทจำนวน 150 ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสี
รอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช2568ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายร้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่1พฤศจิกายน2568นี้เชิญท่านร่วมงานร่วมบุญร่วมบริจาคได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากันท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรม
สนาสำหรับชาติเรา ศาสนาในสมัยนี้เป็นของที่แยกจากชาติไม่ได้ เป็นความจำเป็นที่เราทั้งหลายผู้เป็นไทยจะต้องมั่นคงอยู่ในศาสนาพระพุทธซึ่งเป็นศาสนาสำหรับชาติเราพระพุทธศาสนาก็ดีหรือศาสนาใดก็ดีที่ตั้งมั่นอยู่ได้ก็ด้วยความมั่นคงของผู้เลื่อมใสตั้งใจที่จะรักษาและข้าพเจ้าพูดทั้งนี้ก็เพื่อชักชวนท่านทั้งหลายอย่างเป็นเพื่อนไทยและเพื่อนพุทธศาสนิกชนด้วยกันทั้งนั้นเพื่อความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนาข้าพเจ้ารู้สึกว่าได้ทำหน้าที่สมควรแก่อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาเราจะตั้งใจรักษาศาสนาของเราด้วยชีวิตและถ้าท่านตั้งใจจะช่วยข้าพเจ้าในกิจอันใหญ่นี้แล้วก็จะเป็นที่พอใจข้าพเจ้าเป็นอันมากเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราทั้งหลายที่จะช่วยกันบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาอย่าให้เสื่อมสูญไปการที่จะบำรุงพระพุทธศาสนาเราต้องรู้สึกก่อนว่าหลักของพระพุทธศาสนาคืออะไรเราจะถือว่าเราเป็นไทยด้วยกันหมดเราจะต้องรักษาความเป็นไทยของเราให้ยั่งยืนเราจะต้องรักษาพระพุทธศาสนาให้ถาวรวัฒนาการอย่างที่เป็นมาแล้วหลายชั่วโคตรของเราทั้งหลายพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6พระบรมราโชวาทก็ดีพระราชนิพนธ์ก็ดีหรือพระบรมราชโองการของพระมหากษัตริย์ถือเป็นบทบัญญัติแห่งกฎหมายทั้งหมดทั้งสิ้นการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องทั้งกฎหมายและทางโบราณราชประเพณีการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญย่อมเป็นหลักค้ำประกันให้กับประชาชนคนไทยว่าตนได้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างแท้จริงการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญมิได้เป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของผู้ใดแต่เป็นการยืนยันความจริงตามกฎหมายและประวัติศาสตร์ชาติไทยการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะทำให้พระพุทธศาสนาได้รับการอุปถัมภ์และคุ้มครองจากรัฐดุจเดียวกันกับที่องค์พระมหากษัตริย์ทรงกระทำมาการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะป้องกันพระพุทธศาสนาไม่ให้ถูกลัทธินิกายนอกศาสนากระทำการใดๆได้ด้วยอุบายต่างๆนานาการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะทำให้สังคมไทยมีแต่ความสุขร่มเย็นเป็นธรรมทั้งต่อคนศาสนาอื่นและคนสัญชาติอื่นได้อย่างแท้จริงแต่ถ้าไม่บัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญในอนาคตประเทศไทยจะต้องตกอยู่ในสถานะเดียวกันกับพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างแน่นอนตามคตินิยมด้วยและนับตั้งแต่ข้าพเจ้าได้ครองราชย์สืบสันตติวงศ์ต่อจากสมเด็จพระเชษฐาธิราชก็ล่วงมากว่า10 ปีแล้วเห็นว่าน่าจะถึงเวลาที่ควรจะทำตามความตั้งใจไว้นั้นแล้วประการหนึ่งอันหนึ่ง
การที่องค์สมเด็จพระสังฆราชหายประชวรมาได้ในคราวประชวรครั้งหลังนี้ก่อให้เกิดความปีติยินดีแก่ข้าพเจ้ายิ่งนักได้มาคำนึงว่าถ้าในการอุปสมบทของข้าพเจ้าได้มีองค์สมเด็จพระสังฆราชเป็นพระอุปชาแล้วก็จะเป็นการแสดงออกซึ่งความศรัทธาเคารพในพระองค์ท่านของข้าพเจ้าได้อย่างเหมาะสมอีกประการหนึ่งจึงได้ตกลงใจของท่านได้ทุกที่แอปพลิเคชันชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยแอปพลิเคชันดังกล่าวมีสถานีวิทยุพระพุทธศาสนารวมกันอยู่48สถานีสาธุชนสามารถเลือกรับฟังได้ทุกสถานีใครที่บอกให้ผู้อื่นดาวน์โหลดผู้นั้นได้บุญขออนุโมทนาบุญทุกท่านสาธุชนทุกท่านในวันนี้รายการจะได้นำบทความในหนังสือที่ชื่อว่าศาสนาประจำชาติมาอ่านให้พวกเราได้สดับรับฟังกันรับปากกับสาธุชนไว้หลังจากที่ได้ปรารภถึงบทความในหนังสือเย็นหิมะในรอยธรรมโดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์เกี่ยวอุปเสนมหาเถระแล้วก็โยงมาถึงหนังสือเล่มดังกล่าวหนังสือศาสนาประจำชาติเล่มนี้ได้รับมาจากมือของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อุปเสนมหาเถระพร้อมกับคำกำชับว่าถ้ารักผมจริงเวลาไปไหนให้นำหนังสือเล่มนี้ใส่ย่ามไปเสมอเจ้าประคุณสมเด็จกล่าวอย่างนี้ก็หมายความว่าบทความในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งเมื่อมีความสำคัญอย่างยิ่งแล้วเราต้องรู้ว่าเราควรจะทำอย่างไรกับบทความที่มีอยู่ในหนังสือดังกล่าวอันดับแรกเลยก็คือจักไม่เก็บไว้เฉพาะตน
แต่จะต้องนำมาถ่ายทอดให้กับผู้คนในสังคมด้วยและเมื่อศึกษาอ่านดูแล้วปรากฏว่าสำคัญจริงๆและสำคัญอย่างยิ่งด้วยและเป็นสิ่งที่คนไทยทุกๆคนที่มีความจงรักภักดีมีความรักและหวงแหนในพระบวรพุทธศาสนามีความปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมืองจะต้องน้อมนำใส่เกล้าใส่กระหม่อมที่บอกว่าต้องน้อมนำใส่เกล้าใส่กระหม่อมนั่นก็หมายความว่าบทความที่มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นพระบรมราโชวาทของพระมหากษัตริย์ทั้งนั้นเลยเจ้าประคุณสมเด็จจึงให้ความสำคัญอย่างยิ่งถึงขนาดกล่าวกำชับเหล่าบรรดาอัตมภาพที่เข้าไปกราบท่านว่าถ้ารักผมจริงให้หนังสือเล่มนี้อยู่ในย่ามตลอดนี่คือความสำคัญของหนังสือเล่มนี้ท่านผู้ฟังและวันนี้แหละที่ได้รับปากกับท่านผู้ฟังเอาไว้ว่าจะนำมาอ่านให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังด้วยกันเมื่อเราฟังแล้วเราจะมีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรนั้นอันนี้ไม่สามารถจะคาดเดาได้แต่ผู้ดำเนินรายการเนี่ยจะสรุปขมวดไว้ตอนท้ายในทุกๆประโยคสมมุติว่าอ่านประโยคนี้จบอ่านความตอนนี้จบก็จะหยุดสักครู่แล้วก็อธิบายความให้พวกเราได้สดับรับฟังกันและก็จะได้เทียบเคียงถึงยุคปัจจุบันนี้ด้วยว่าเกี่ยวข้องกันไหมเกี่ยวกันแบบไหนอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญท่านผู้ฟังหลายคนไปคิดแบบนักสิทธิมนุษยชนมันก็เลยซนกันอยู่ตลอดคิดอย่างนั้นไม่ได้สิทธิมนุษยชนนั้นไม่ใช่ของบรรพบุรุษของเราแต่เป็นของใครก็ไม่รู้ที่ถูกนำมาผ่องถ่ายไว้ในประเทศของเราถ่ายไว้เลอะเทอะไปหมดเลยเลอะเทอะในที่นี้อาจจะดีก็ได้นะไม่ใช่ว่าเสียเสมอนะไปตีความให้ดีนะคือเลอะเทอะไปหมดเลยอ่ะถ่ายไว้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดถึงเวลาที่ชาวพุทธโดนทำร้ายโดนทำลายชีวิตนักสิทธิมนุษยชนทั้งหลายเหล่านี้เงียบแต่เวลาคนต่างศาสนาบางประเภทโดนเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายนักสิทธิมนุษยชนวิ่งแจ้นไปหาเลยพร้อมกับโบกไม้โบกมือแล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องทำให้เจ้าหน้าที่เราต้องหยุดชะงักแล้วก็ถอยหลังกลับนี่คือสิ่งที่เป็นไปในบ้านเมืองไทยของเราท่านผู้ฟังนักสิทธิมนุษยชนเขาดำเนินการตามแผนที่เขาได้ตั้งไว้ไม่รู้แผนของใครเหมือนกันอันนี้ไม่ทราบแต่เราวิเคราะห์แล้วว่ามันมีแผนและมันเป็นแผนมันมากันตามแผนเลยทำแผนการกันไว้อย่างนี้อย่างนี้ชื่อแผนว่าตาลตีต่ำปงเคยได้ยินไหมโยมแผนการนี้แหละแผนการกลืนกินประเทศไทยของเราทั้งประเทศถ้าใครต้องการทราบข้อมูลไปดูคลิปใน YouTube ที่ได้เคยแนะนำไว้แล้วคลิปที่ชื่อว่าอปพสหรืออีกชื่อหนึ่งรวมพลังคนไทยพุทธชื่อเขาน่าสนใจนะชื่อน่าติดตามน่าทวงถามว่าทำไมตั้งชื่อแบบนี้รวมพลังคนไทยพุทธรวมทำไม
มันต้องมีเหตุสิเขาถึงต้องตั้งชื่อว่ารวมพลังคนไทยพุทธและเป็นชื่อช่อง YouTube ด้วยก็ลองไปเปิดดูกันนะท่านผู้ฟังเดี๋ยวจะหาว่าผู้ดำเนินรายการรู้อะไรมาแล้วไม่บอกแล้วนะไปเปิดดูกันใครเปิดไม่เป็นก็จดชื่อไว้ก่อนพอลูกๆหลานๆกลับมาจากโรงเรียนหรือมาจากที่ไหนก็ตามขอให้เขาเปิดให้หน่อยส่งชื่อให้เขาบอกไอ้หนูเปิดใน YouTube ให้หน่อยนี่ชื่อนี้เด็กเปิดแป๊บเดียวมาเลยรวมพลังคนไทยพุทธหรืออีกชื่อหนึ่งอปพสได้ทั้งสองชื่อไปดูนะถ้าไม่ดูเราจะไม่รู้เลยท่านผู้ฟังสำหรับวันนี้เริ่มต้นประชาสัมพันธ์ข่าวงานบุญกฐินนิดนึงอย่างด่วนๆเร็วๆนะโยมนะวัดป่าจริยธรรมอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยจัดงานบุญกฐินวันที่8ตุลาคมวัดหนองกายอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่จัดงานบุญกฐิน11ตุลาคมวัดบ้านปลาคูนอำเภอโพนทรายจังหวัด101จัดงานบุญกฐิน11-12 ตุลาคมวัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยจัดงานบุญกฐิน18-19 ตุลาคมวัดอารามมงคลอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์จัดงานบุญกฐิน26 ตุลาคมวัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีจัดงานบุญกฐินวันที่2 พฤศจิกายนและมีปฏิบัติธรรมต่อเนื่องไปจนถึงวันที่5 พฤศจิกายนใครศรัทธาที่ไหนสะดวกที่ใดไปร่วมบุญกฐินกันที่นั่นนะโยมนะในช่วงนี้วัดวาอารามต่างๆที่เคยมีคนครึกครื้นมีคนเยอะแยะมากมายกลับกลายเป็นมีทหารอากาศเต็มไปหมดเลยโยมคืออากาศนั่นเองไม่มีคนโยมตอนนี้กระแสทำให้ชาวพุทธเราเนี่ยหวั่นไหวกันไปเยอะมากอันนี้บ่งบอกให้เห็นอะไรฮะบ่งบอกให้เห็นว่าจิตใจของชาวพุทธเราส่วนใหญ่เนี่ยยังง่อนแง่นยังคลอนแคลนกันอยู่ยังไม่มีความมั่นคงเท่าที่ควรเคยไปทำบุญเคยใส่บาตรเคยอะไรต่อไม่อะไรเป็นปกติบัดนี้พอได้ยินข่าวพระบ่อยๆมากๆเลิกเลยไม่ทำอะไรแล้วนี่เขาเรียกว่าชาวพุทธที่ยังไม่เข้มแข็งพอส่วนชาวพุทธที่เข้มแข็งพอเนี่ยเขาไม่มีความรู้สึกอะไรเลยไม่สะเทือนเพราะเขารู้ต้นรู้กลางรู้ปลายคือรู้ทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำว่าคืออะไรนี่เขาเรียกว่าคนที่มีความหนักแน่นก็มักจะประกอบไปด้วยปัญญามีปัญญาแล้วก็ใช้พิจารณาแวบเดียวเท่านั้นรู้เลยเห็นไหมฮะคนเราจึงบอกว่ามีปัญญาไม่เท่ากันโยมใครที่มีปัญญายังไม่มากก็ค่อยๆสั่งสมอบรมไปทำไปโยมเดี๋ยวก็ถึงวันนั้นเองไม่ต้องห่วงแต่ตอนนี้ยังไงเราก็ช่วยกันก่อนกิจกรรมงานบุญอะไรต่างๆที่ครูบาอาจารย์ของเราท่านได้จัดท่านได้ทำเนี่ยเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะโยมนะอย่างเมื่อวานนี้ที่วัดป่าจริยธรรมก็มีการจัดงานหมู่บ้านรักษาศีล5ระดับจังหวัดผู้คนก็เดินทางไปร่วมงานกันเยอะสถานที่กว้างใหญ่ไพศาลจัดงานกันได้อย่างสะดวกญาติโยมก็นำโรงทานไปออกกันแล้วเราก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำให้กิจกรรมประสบความสำเร็จลงในที่สุดได้ขออนุโมทนาบุญ
ทุกท่านที่มีส่วนร่วมกันนะอาตมาภาพเองเมื่อวานนี้ก็ได้ทำการลิงก์สัญญาณถ่ายทอดสดงานหมู่บ้านรักษาศีลห้าที่วัดป่าจริยธรรมเป็นผู้จัดให้สาธุชนได้ชมกันทั้ง Facebook และ YouTube ทั้ง2 ช่องเลยนะใครที่เข้ามาดูก็โชคดีได้เห็นภาพบรรยากาศนะโยมนะนี่แหละคือกิจกรรมที่พวกเราชาวพุทธจะต้องช่วยกันสนับสนุนช่วยกันส่งเสริมให้เกิดให้มีให้เป็นนะอย่าไปให้ส่างซาอย่าไปให้ห่างหายให้ช่วยกันสืบสารรักษาต่อยอดนี่คือสิ่งที่องค์พระมหากษัตริย์ไทยของเราทรงกำชับไว้ท่านผู้ฟังเอาละเดี๋ยวต่อไปนี้จะให้พวกเราเนี่ยได้สดับรับฟังบทความในหนังสือศาสนาประจำชาติที่อาตมาภาพได้รับมาจากมือของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพร้อมด้วยคำกำชับว่าให้ติดตัวไปโดยตลอดใส่ย่ามไปโดยตลอดอ่านให้พวกเราได้สดับรับฟังกันขอบอกไว้ก่อนนะว่าบทความทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้เป็นแนวพระราชดำริกระแสพระราชดำรัสพระบรมราโชวาทพระบรมราชโองการขององค์พระมหากษัตริย์ไทยของเรามีมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยามาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์แต่รัตนโกสินทร์ไม่ได้เป็นรัตนโกสินทร์อย่างที่เราคิดกันแล้วโยมเป็นอะไรก็ไม่ทราบเดี๋ยวเรามาลองฟังรายการวันนี้ดูอาจจะมีคำตอบขึ้นมาได้เอาละเดี๋ยวเรามาดูหนังสือเล่มนี้กันว่าภายในหนังสือนั้นมีตัวอักษรหนังสือเขียนไว้ว่าอย่างไรบ้างแต่ก่อนจะไปถึงด้านในนั้นมาดูที่หน้าปกหน้าปกหนังสือเล่มนี้ที่เป็นหนังสือเล่มประวัติศาสตร์ที่เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสนมหาเถระได้มอบไว้ให้แก่คณะที่เข้าไปกราบถวายความเคารพเจ้าประคุณสมเด็จท่านในวันหนึ่งเมื่อปีพระพุทธศักราช 2552 แล้วท่านก็ยื่นหนังสือให้กับมือพร้อมกับพูดว่าถ้ารักผมจริงให้เก็บหนังสือนี้ไว้ในย่ามให้ตลอดและหนังสือเล่มนี้แหละที่จะนำมาอ่านในวันนี้ให้พวกเราได้ฟังกันชื่อหนังสือว่าศาสนาประจำชาติรูปหน้าปกเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้วก็มีริ้วธงชาติอยู่ด้านบนมีตราสัญลักษณ์ของศูนย์ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์อันนี้คือชื่อเต็มๆของสำนักงานดังกล่าวและเพราะสำนักงานนี้แหละเกิดขึ้นมาในยุคของท่านเจ้าประคุณสมเด็จทำให้งานพระพุทธศาสนานั้นมีความมั่นคงยิ่งขึ้นที่มั่นคงยิ่งขึ้นก็เนื่องจากว่าเจ้าประคุณสมเด็จได้มอบหมายให้พระเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสำนักงานดังกล่าวนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับงานบางอย่างงานบางอย่างนั้นเป็นงานอะไรจะขออุบเอาไว้ท่านผู้ฟังในที่นี้จะไม่พูดแต่งานดังกล่าวนั้นน่ะมีผลทำให้คณะสงฆ์เข้มแข็งมากมีข้อมูลมีความรู้เรื่องสำคัญที่จำเป็นต่อชาติบ้านเมืองเยอะมาก
ด้วยเหตุนี้เองท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านจึงจากเราไปไวเพราะท่านได้ทำหน้าที่และได้ผ่องถ่ายหน้าที่เหล่านั้นให้กับพระรุ่นต่อมาแล้วโยมอาตมาภาพยังเก็บภาพและเสียงแห่งความทรงจำนั้นเอาไว้ในมโนสำนึกอย่างไม่มีวันจะเสื่อมคลายเลยมาดูในหนังสือกันหน้าแรกศาสนาประจำชาติตราสัญลักษณ์ของศูนย์ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็เขียนตัวอักษรว่าโดยสุทธิวงศ์ตันตยาพิสารสุดหน้าต่อมาเขียนไว้ว่าศาสนาประจำชาติพิมพ์ครั้งที่หนึ่งพระพุทธศักราชจริงๆแล้วก็เขียนเป็นตัวย่อพอพานจุดสอศาลาจุดแต่เมื่อเวลาอ่านเต็มขอให้ชาวพุทธทั่วราชอาณาจักรให้อ่านเต็มว่าพระพุทธศักราชให้อ่านอย่างนี้นะโยมมีคำว่าพระอยู่ข้างหน้าด้วยเพื่อให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าเราไม่อ่านตัดคำว่าพระทิ้งไปเนี่ยความขลังความศักดิ์สิทธิ์หายหมดเลยอันนี้ขอย้ำนะให้อ่านคำว่าพระใส่คำว่าพระไปด้วยพระพุทธศักราช2552จำนวน50,000 เล่มอันนี้คือการพิมพ์เล่มแรกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยพิมพ์50,000 เล่มพิมพ์เมื่อปีพระพุทธศักราช2552ย้ำตัวเลขบ่อยๆโยมอย่าไปคิดมากกันนะโยมอย่าไปคิดมากไม่ได้บอกอะไรทั้งนั้นแหละบอกวันเดือนปีเฉยๆแล้วก็จำนวนพิมพ์เลข5เยอะนะเนี่ยแล้วก็ประโยคต่อมาสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์พิมพ์ที่บริษัทอมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชน65/16ถนนชัยพฤกษ์เขตตลิ่งชันกรุงเทพ10170โทร02-222-222แล้วก็02-8888888โทรสารหมายเลข02-4444444แล้วก็มีอีเมลแล้วก็มีโฮมเพจนะเป็นเว็บไซต์นะโยมอันนี้เป็นตัวอักษรที่อยู่ในหน้าต่อมาทีนี้คำปรารภคำปรารภนั้นก็คือคำอธิบายเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้หนังสือที่ทำการเขียนขึ้นทุกเล่มจะต้องมีคำปรารภหรือไม่ก็เป็นคำนำเพื่ออธิบายความถึงที่มาที่ไปของการเขียนหนังสือเล่มนี้ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรและเนื้อหาในหนังสือนี้จะให้คุณให้ประโยชน์อย่างไรอันนี้คือคำปรารภหรือคำนำลองมาฟังกันดูนะว่าท่านเขียนไว้อย่างไรสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์ได้จัดให้มีการประชุมอบรมทั่วประเทศเพื่อให้เกิดประสิทธิผลตามที่กำหนดไว้ในโครงการจึงได้จัดพิมพ์หนังสือเรื่องศาสนาประจำชาติซึ่งมีสาระที่ผู้เข้าประชุมอบรมควรทราบเพราะผู้เขียนได้ประมวลเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระศาสนาและพระมหากษัตริย์จากหลักฐานต่างๆชี้ให้เห็นปัจจัยบางอย่างแห่งความมั่นคงของสถาบัน
ที่ควรรับทราบอย่างยิ่งสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติพระศาสนาและพระมหากษัตริย์จึงได้จัดพิมพ์ขึ้นขออนุโมทนาต่อคุณสุทธิวงศ์ตันตยาพิสารสุดที่ยินดีให้จัดพิมพ์สำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์คำปรารภก็จบแต่เพียงเท่านี้ท่านผู้ฟังหน้าต่อมาก็เป็นสารบัญเป็นเรื่องของสารบัญในแต่ละหัวข้อว่ามีอะไรเป็นอย่างไรตั้งแต่หน้า8ไปจนกระทั่งถึงหน้า48นั่นหมายความว่าหนังสือเล่มนี้มีความยาว40หน้ากระดาษแต่ไม่ได้เต็มทุกหน้านะจะมีภาพประกอบอยู่ด้วยถัดจากหน้าสารบัญมาก็จะเป็นภาพของตัวอักษรที่เป็นลายพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ที่ทรงมีต่อพระพุทธศาสนาความอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปอ่านในตัวอักษรที่เขามีการจัดพิมพ์ไว้แล้วโดยลำดับนะโยมนะทีนี้หน้าถัดมาก็จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาสาระแล้วเดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะว่าในหนังสือเล่มนี้เขาต้องการสื่อให้เราเห็นอะไรศาสนาประจำชาติดังเป็นที่ทราบกันแล้วว่าสถาบันหลักของประเทศมี3สถาบันคือสถาบันชาติสถาบันศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์สำหรับสถาบันศาสนามีบุคคลบางกลุ่มไม่แน่ใจว่าเป็นศาสนาไหนจนถึงกับบางคนหรือบางท่านไม่ทราบว่าศาสนาประจำชาติไทยนั้นได้แก่ศาสนาใดเรื่องนี้ผู้เขียนได้ศึกษาพระราชปณิธานพระบรมราโชวาทและพระราชนิพนธ์ของพระมหากษัตริย์ไทยและจากหลักฐานอื่นๆซึ่งเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาที่เด่นชัดเท่าที่พอจะรวบรวมได้มีดังนี้ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชหลักที่1ด้านที่2คนในเมืองสุโขทัยนี้มักทานมักทรงศีลมักโอยทานพ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองสุโขทัยนี้ทั้งชาวแม่ชาวเจ้าถ้วยปัวถ้วยนางลูกเจ้าลูกขุนทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งผู้ชายผู้หญิงฝูงถ้วยมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาทรงศีลเมื่อพรรษาทุกคนเมื่อออกพรรษากรานกฐินเดือน1จึงแล้วกลางเมืองสุโขทัยนี้มีพิหารมีพระพุทธรูปทองมีพระอัฏฐารถมีพระพุทธรูปมีพระพุทธรูปอันใหญ่มีพระพุทธรูปอันรามมีพิหารอันใหญ่มีพิหารอันรามมีปู่ครูนิดมีเถระมีมหาเถระเบื้องตะวันตกเมืองสุโขทัยนี้มีอรัญยิกพ่อขุนรามคำแหงกระทำโอยทานแก่มหาเถรสังฆราชปราชญ์เรียนจบปิฎกไตรลวกกว่าปู่ครูในเมืองนี้ทุกคนลุกแต่เมืองศรีธรรมราชมาในกลางอรัญยิกมีพิหารอันหนึ่งมนใหญ่สูงงามแก่กลมมีพระอัฏฐารถอันหนึ่งลุกยืนเบื้องตะวันออกเมืองสุโขทัยนี้
มีพิหารมีปู่ครูและนี่ก็เป็นตัวอย่างของลายลักษณ์อักษรลายสือไทยที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ทำการจารึกไว้ในหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะทางท่านอาจารย์สุทธิวงศ์ตันตยาภิสารสุดก็ได้รวบรวมและเรียบเรียงมาให้พวกเราได้ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันท่านผู้ฟังนะก็จบไปแล้วนะนี่คือสิ่งที่บ่งบอกถึงยุคกรุงสุโขทัยชัดเจนว่ามีความเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับพระพุทธศาสนาเท่านั้นสุโขทัยผ่านไปแล้วนะต่อมาดูยุคของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชบ้างโยมมีความปรากฏในพงศาวดารว่าพระบาทสมเด็จพระนเรศวรเป็นเจ้าจึงตรัสประกาศแก่เทพยดาทั้งปวงว่าให้บังเกิดมาในประยูรมหาเสวตฉัตรจะให้บำรุงพระบวรพุทธศาสนาฉะไหนจึงมิช่วยให้สว่างแลเห็นข้าศึกเล่าพอตกพระโอษฐ์ลงพระพายก็พัดควันอันเป็นหมอกมืดนั้นสว่างไปทอดพระเนตรเห็นช้างเสวตฉัตร16 ช้างมีช้างดั้งช้างกันยืนอยู่เป็นอันมากอันนี้คือพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาเล่มหนึ่งฉบับพระจักรพรรดิพงศ์จาดได้ทำการจารึกเหตุการณ์วันยุทธหัตถีเอาไว้ท่านผู้ฟังเห็นไหมฮะพระองค์ก็ยังทรงปฏิญาณโดยมีพระบวรพุทธศาสนาเป็นที่ตั้งเห็นไหมยังท่านผู้ฟังนี่คือยุคกรุงศรีอยุธยาตอนกลางๆนะโยมนะเห็นไหมฮะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอีกแล้วทีนี้มาดูรัชสมัยของสมเด็จพระนารายมหาราชอันนี้เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะติดตามรับชมละครแบบชาวบ้านกันมาบ้างแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละมาดูความที่อยู่ในหน้านี้กันพระเจ้าหลุยที่14จะให้เราเข้ารีดดังนั้นหรือเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะในราชวงศ์ของเราก็ได้นับถือพระพุทธศาสนามาช้านานแล้วจะให้เราเปลี่ยนศาสนาอย่างนี้เป็นการยากอยู่และถ้าพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสร้างดินจะต้องการให้คนทั่วโลกได้นับถือศาสนาอันเดียวกันแล้วพระเจ้ามิจัดการให้เป็นเช่นนั้นเสียแล้วหรือนี่คือพระดำรัสของสมเด็จพระนารายมหาราชท่านผู้ฟังทีนี้มาดูความต่อมาย่อหน้าว่าจริงอยู่เมื่อฟอลคอนในเวลาหมอบอยู่ข้างพระบาทพระเจ้ากรุงสยามได้แปลคำชักชวนที่พระเจ้าหลุยที่14ได้รับสั่งมากับราชทูตนั้นฟอลคอนก็กลัวจนตัวสั่นและสมเด็จพระนารายณ์ทรงพระกรุณาโปรดให้อภัยแก่ฟอลคอนแต่ก็ได้รับสั่งว่าได้ทรงนับถือศาสนาอันได้นับถือต่อกันมาถึง 2,229 ปีแล้วเพราะฉะนั้นที่จะให้พระองค์เปลี่ยนศาสนาเสียนั้นเป็นการยากอยู่นี่คือพระราชดำรัสของสมเด็จพระนารายมหาราชนะโยมนะซึ่งอยู่ในยุคปลายของกรุงศรีอยุธยาแล้วแต่ถึงจะยุคไหนก็ตามองค์พระมหากษัตริย์ไทยเรานั้นไม่เคยลดคุณค่าของพระพุทธศาสนาให้ลดน้อยถอยต่ำลงเลยแม้แต่นิดเดียวมีแต่จะทรงเทิดทูนบูชามีแต่จะทรงปกปักรักษาสืบสารทั้งนั้นทีนี้มาดูองค์พระมหากษัตริย์พระองค์ต่อมา
ซึ่งถือว่าเป็นองค์พระมหากษัตริย์ที่คนไทยของเรานั้นให้ความเคารพรักมากที่สุดพระองค์หนึ่งนั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแน่นอนอาจารย์สุทธิวงศ์ตัญจยาภิสารสุดคงไม่เห็นบทโครงหรือบทกลอนใดที่จะประทับใจเท่ากับบทโครงกลอนของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชลองเปิดฟังกันดูใครที่ไปวัดอรุณราชวรารามแล้วเข้าไปภายในวิหารน้อยหน้าองค์พระเจดีย์วัดอรุณก็จะเห็นบทประพันธ์บทหนึ่งซึ่งหลายๆฝ่ายก็บอกว่าเป็นบทประพันธ์ที่สะท้อนถึงน้ำพระราชหฤทัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ต้องการจะฝากพระพุทธศาสนาและแผ่นดินเนี่ยไว้ให้กับลูกหลานไทยของเราสืบสารรักษาต่อยอดกันต่อไปจึงมีบทประพันธ์บทนี้เพื่อเทิดทูนบูชาเกียรติยศและพระบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไว้ว่าอันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตากทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนาถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชาแด่ศาสดาสมณะพระพุทธโคดมให้ยืนยงคงถ้วน5,000 ปีสมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสมเจริญสมถะวิปัสสนาพ่อชื่นชมถวายบังคมรอยบาทพระศาสดาคิดถึงพ่ออยู่คู่กับเจ้าชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนาพุทธศาสตร์อยู่ยงคู่องค์กษัตราพระศาสดาฝากไว้ให้คู่กันและนี่แหละคือน้ำพระราชหฤทัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงธนบุรีปราบอริราชศัตรูราบคาบหมดทุกทิศของประเทศไทยของเราถือว่าในยุคของพระองค์ท่านนั้นเนี่ยทำให้เขตแดนของประเทศสยามประเทศไทยของเราในยุคนั้นขยายตัวออกไปได้อย่างกว้างไกลมากๆเลยท่านผู้ฟังนะวันนี้ก็คงจะนำมาอ่านให้สาธุชนได้ฟังได้แต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะเข้าไปสู่พระบรมราชจักรีวงศ์กันแล้วโยมซึ่งเป็นยุคกรุงรัตนโกสินทร์ที่สืบต่อโดยตรงมาจากกรุงธนบุรีนั่นเองเอาละเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาติดตามรับฟังพร้อมๆกันวันพรุ่งนี้จะเป็นพระราชนิพนธ์พระราชดำรัสและพระบรมราชโองการของราชจักรีวงศ์ทั้งหมดเลยญาติโยมแห่งยุคกรุงรัตนโกสินทร์วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วต้องขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้
รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องไม้แห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ 699 บาทจำนวน 150 ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายร้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นี้เชิญท่านร่วมงานร่วมบุญร่วมบริจาคได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากัน
ลิ้วเพลงธรรมถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์หมู่ที่ 14 บ้านใหม่หลังมอ ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์50200 หมายเลขโทรศัพท์ 0818818815690520000636-7ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนรายการไปกินนักการแห่งธรรมะอาตมาภาพตุเจ้าวัดหนองตองห่างดงจังหวัดเชียงใหม่ก็นำมาพบมาปะกับญาติกับโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายอีกเช่นเคยเอาปะกันเป็นประจำเนาะณทางสถานีวิทยุแห่งนี้และก็ในวันเวลาเดียวกันนี้อย่างใดก็ต้องขออนุโมทนาต่อคุณโยมเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนและขออนุโมทนาขอบใจต่อญาติต่อโยมทุกสารทิศล้วนแต่เป็นมิตรในทางธรรมที่ติดตามฟังรายการปกิณกะธรรมะเป็นประจำได้ให้กำลังอกกำลังใจในการเผยแผ่ธรรมะดังที่ญาติโยมได้รับรู้รับทราบว่าอาตมานั่นนะเทศทำมาได้จะเป็น50-60 ปีละรายการธรรมะออกวิทยุก็ได้50 กว่าปีสู้มาตลอดเพราะอย่างฉันทะพอใจในหน้าที่ในการประกาศธรรมนำธรรมะเข้าสู่ประชาชนแก่ท่านผู้ฟังแก่ญาติแก่โยมเอาละต่อไปนี้เราบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็สวดมนต์เพื่อเป็นมงคลต่อชีวิตของตัวเองตัวเองคือตัวธรรมาภาพ ตัวลงยังมีตัวอยู่กะ ยังมีตนอยู่กะมันสมมุติ
มันไม่ใช่แต่มันสมมุติเอาไม่ใช่แต่นั้นญาติโยมก็หูละนะและอีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะมงคลคือสิ่งที่ดีสิ่งที่งามตั้งใจเนอะปูชาพระรัตนตรัยว่าพร้อมกันไปอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภวันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบพระพุทธสวาคาโตภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมมัสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรมกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนัมมามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจา
โยจามนะโปสกุณสัสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาศเมนตุสวากขาโตปะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจาโยจามนาโปสกุณสัสสะโทปาปะกะโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาศเมนตุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจาโยจามนาโปสกุณสัสสะโทปาปะกะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุวิปัสสิสานมัตโตจักขุมันตัสสะสิริมัตโตสิกิสปินมัตโตสัพพุตานุคัมปิโนเวสปุสานมัตโตดาหาตกัสสะตปัสสิโนนะมัตโตกะโกสันตัสสะมรเสนะปมัตติโนโกนากัมมนัสสะนะมัตโตปรมนัสสะวุสิมัตโตกัสสะปัสสะนะมัตโตวิปมุตตัสสะสัพพทิอังคีรัสสัสสะนะมัตโตสักยะปุตตัสสะสิริมัตโตโยอิมังธัมมะเทเสสิสัพพทุกขปันโนทนังเยจะปินิพุตตาโลเกยะถาพุตังวิปัสสิสุงเตชะนาอภิสุนามะอันตาวิตัสสารธาหิตังเทวมนุสสนังยังนมัสสันติโคตมังวิชาจรณะสัมปันนังมะอันตังวิตัสสารทังวิชาจรณะสัมปันนังพุทธังวันธามะโคตมันติยะโตหังภาคินิอริยญาชาติยาชาโตนาภิชานามิสัญจิจปานังชีวิตาวโรเปตาเทนะสัจเจนะโสติเตโอตุโสติกัปปสสะโอชังโคสติสังคโตธัมมนังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจะตถาปะเรสมาธุเปกะโพชังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสมัทธคตาภาเวตาภาอุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพพานายาจะโพธิยาเกเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาเอกัสสมิงสมัญเยนะโทโมคลานันจักกัสสปัง
คิละเนตุกิเตติสวาโพชังเคสัตตะเทสัญญิเตจะตังอภินันทิตวาโรคามุตติงสุตังคะเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโอตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเกลัญเยนะปิปิริโตจุนดาเถเรนะตัญเยวะพนาเปตวานะสาตรังสัมโมติตวาจะอปทาตัมมาพุทธาสิทานะโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโอตุสัพพทาปะอินาเตจะอปตาตินันนัมปิมะเอสินังมัคคะอัตตกิเลสาวะปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาสักกัตตัวพุทธรัตนังโอสัตังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสนังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสเปตุขาวูปัสเมนตุเตสกัตตัวธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสเปปยาวูปัสเมนตุเตสกัตตัวสังขารตันังโอสัตังอุตตมังวรังอาหุนายังปาหุนายังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสเปโรคาวูปัสเมนตุเตนัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลังนัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลังนัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตนักขตยักขภูตันนังปะปะกังอนิวรณาปริตัสสานุภาเวนะอันตัวเตสังอุปัฏฐเวนักขตยักขภูตันนังปะปะกังอนิวรณาปริตัสสานุภาเวนะอันตัวเตสังอุปัฏฐเวนักขตยักขภูตันนังปะปะกังอนิวรณาปริตัสสานุภาเวนะอันโตเตสังอุปัฏฐเวโดยบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพบทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์โดยจิตอันตั้งมั่นของอาตมภาพอาตมาเองขออำนวยอวยพรเพื่อแก่ญาติแก่โยมท่านพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัย
เท่าแก่นงกรรมใจยิ่งผู้รับฟังธรรมะขอท่านทั้งหลายนั้นจงเป็นผู้ตั้งอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเดี๋ยวท่านจะมีความสุขกายสุขใจขอญาติโยมทุกคนจงอยู่ปราศจากซึ่งโรคาภัยเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามเคาะเมื่อหลับเมื่อตื่นเมื่อยืนเมื่อเตียวเคาะเลี้ยวซ้ายและขวาอย่าได้เกิดมาแก่ญาติแก่โยมแม้นว่ามีมาก็ขอหื้อหายมาภายข้างหน้าอย่าได้มากำและมากายมีแต่ความสุขกายสุขใจประกอบไปด้วยโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามจำเริญไปด้วยลาภด้วยยศสุขสรรเสริญเดินทางไปเหนือใต้ตกออกทิศใดก็ตามไปก็คือมีโชคมีชัยชนะกลับมาก็มีชัยชนะมีโชคมีใจมีสติและปัญญาญาติโยมจำเริญในกิจการงานที่ทำที่จัดจำเริญด้วยตำแหน่งหน้าที่ยิ่งขึ้นไปอายุวันโนสุขังพลังปอนอันลำเลิศประเสริฐดีจะบังเกิดผลต่อเมื่อญาติโยมได้ปฏิบัติตามหลักธรรมในทางพุทธศาสนาขอบังเกิดมีแก่โยมทุกคนเจริญพรกรมอุตุประกาศอยู่สม่ำเสมอพายุลูกใหม่เข้ามาแล้วฝนตกหนักน้ำท่วมน้ำหลากหลายอำเภอในเมืองเชียงใหม่ในท่วมเกือบตะกะตุตี้กุต่างอำเภอแม่ออนก็ท่วมสันกำแพงก็ท่วมแม่ลิ้มก็ขึ้นอ่างดงก็ลิบเข้ามาแล้วบางที่ฝนตกหนักบางที่ก็มีพอหายพอดีนับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันน้องต้องทำตั้งแต่เมื่อเจ้ากินข้าวงายย่างเหยียกกำเด็ดออกพอตากผ้าได้ กินข้าวตอนแล้วแม่เป็นเจ้าเหตุ5 บัลเล่นตะวาโทรไปหาน้องบ่าวที่แม่ริมบ้านอ้อยฝนตกก็ตก เดี๋ยวนี้ลงบะแม่จะนอมปะตึงก็บอกว่าตะปุ้นก็ฝนตกหนักอยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรมันกับฝนถ้าทุกคนไม่ประมาทกันไว้ก่อนกันไว้ดีกว่าแก้ทีหลังถ้ามันมานักหนาบ้านมันจะแย่แก้ไขจะบัดตันหลังคาเป็นรูมันงั่วก็ยดเหียนที่ไหนมันต่ำพอจะถมได้ก็ถมไปเนาะเก็บเข้าเก็บของเตรียมพร้อมมีญาติโยมบางคนบอกว่าเตรียมพร้อมละหลวงพ่อเตรียมพร้อมละจะอพยพท่านทั้งหลายมันเป็นภัยธรรมชาติมันมีภัยประยุทธ์ไปยั้งมันได้โบราณแต่ก่อนแต่หลังมานะถ้ามาก็ลองทำดูและญาติโยมก็ได้ทำกันมีการมีงานเอาละปลูกจะไข่ลงปิ้นคนที่ปลูกนั้นบ่อาบน้ำนะงานมี3 วันต้องได้อาบถึง3 วันนะ อดทนเอาเตื้อก็แม่นแต่บัดโตกเอาเฮ้ยของบัดเชื่อแต่น่าคิดเนาะมันอยู่ที่จิตใจของคนมีตุลุงตนหนึ่ง
ถ้าฝนจะลงมาเพิ่นก็เอาก๋วยตาห่างนี่ไปไว้ลานวัดแล้วก็ตามเตียนในก๋วยนั่นด้วย แต่ว่าบนก๋วยนั่นก็มีแผ่นยังมาบังเหมือนกันบ่ให้เตียนดับกิจกรรมเพิ่นก็เอาออกบางเตื้อก็ลงบะบางเตื้อก็มี อันห้ามบ่คัดใดนะญาติโยมเนาะฉะนั้นศรัทธาสาธุชนเปิ้นเตือนไว้ก็ดีกว่ามีภัยมาบอกมากล่าวแต่ว่านี้วันยังค่ำอาตมาภาพอยู่วัดไม่ได้ไปไหนครั้งแรกก็จะออกไปประชุมแต่ว่าฝนมันตกหนักในตอนบ่ายโยมเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าหลวงปู่บ่มาก็ได้เจ้าเดียวเขาเจ้าก็จัดการในวาระการประชุมนั้นเกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเกิดกับเรื่องบุคคลเปราะบางท่านทั้งหลายจนค่ำจนมืดจนมาตราบเวลาบัดเดี๋ยวนี้ก่อนตึมได้ไปไหนแต่วันนี้ปะกันเนอร์ที่บ้านแม่พายแหนอำเภอสังกำแพงนะ8 โมงเมื่อคืนเนี่ยปะกันที่บ้านแม่พายแหนแล้วก็วันที่30ให้ได้พบได้ปะกันหลายที่หลายแองหลายอนด้วยกันประการสำคัญญาติโยมท่านผู้ฟังวันที่30นั้นกินข้าวตอนวัดสันทรายเหนืออำเภอดอยสะเก็ดตำบลหลวงเหนือปะกันบ่ายโมงเมื่อคืนปะกันในงานธรรมทูตที่วัดจังคำหลวงอำเภอหางดง8 โมงเมื่อคืน31พี่น้องญาติโยมแฟนบันแดพระอาตมภาพที่วัดสังกำแพงหลวงเนอวัดหลวงป่อเจ้าคณะอำเภอแม่อ่อนหลวงป่อองค์นี้เป็นบัณฑิตเป็นปราชญ์นะเป็นคนที่อมความรู้มีความจำแม่นแต่ท่านบัลลัมแสดงออกบ่ได้ก็เรียกว่ามีดคมอยู่ในฟักก็แล้วกัน วันเกิดวันที่7นั้นกินง่ายปะกันเลยญาติโยมปุณอาตมภาพก็จะได้ไปพบไปปะกับญาติกับโยมที่อำเภอสันทรายวัดตุ้งเขาตอกปากกันเนอแล้วก็เมื่อคืนปะกันที่ปุงป่าเอื้องอำเภอสังกำแพงฉะนั้นญาติโยมวันที่15 กันยาพบปะญาติโยมที่วัดจามเทวีอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ที่ไปเนี่ยเพราะธรรมาภาพทำตามหน้าที่ในฐานะเป็นองค์เผยแผ่ธรรมะตนหนึ่งของคณะสงฆ์แล้วก็ดีอกดีใจที่ได้กระทำสิ่งที่มันดีที่ตัวเองชอบและเป็นหน้าที่ที่ต้องทำคือการเผยแผ่ธรรมะถ้าอาตมาภาพศึกษาแล้วปฏิบัติแล้วไม่ได้นำเผยแผ่มันก็เหมือนกับว่าเอาเก็บของไว้ปะของดีไม่ได้ไปอู้ไปจามได้แบ่งปันให้ไผ่มันก็มาถูกต้องฉะนั้นญาติโยมหน้าที่คือหน้าที่ก็ทำไปตามหน้าที่ในทางที่ถูกทางที่ดีชีวิตคนเฮานั้นไปทางหน้าเอาบ่สามารถจะกำหนดได้แล้วก็บ่ฮู้ได้ว่ามันเหลือเท่าใดนะส
สตางค์ที่โยมอิหามา ได้มา500จ่ายไปตัวใดโยมก็ยังหูเหลือตัวใดก็ยังเป่าหูถ้าบ่ลืมนะขนาดมีในกระเป๋ามันยังลืมอ่ะเนาะตังเหลือตัวใดแม่มันก็น่าว่านะ ข้าก็ลืมไปแล้วนะเหลือตัวใดบ่ฮู้ก็มันมีก็ตังมีก็เหลือตัวใดปัตวาได้100อ่ะซื้อเหล้าเห็ดสาวอ่ะซื้อข้าวกล่องไม่อ่ะ50 บาทมันก็เหลือ30อากาศที่ค่านะแสดงว่าจำแม่นเนาะจำแม่นทุกสิ่งทุกอย่างนี่ญาติโยมเอาควรมีความมุมานะบากบั่นภาคเพียรในชีวิตเมื่อยังมีอยู่นั้นประกอบกิจการต่างๆเพราะต้องอยู่ในโลกนี้อยู่กับสังคมนี้ประการสำคัญจะไปขี้ค้านจะไปเป็นคนเอ็นยานหลังสันหลังยาวการงานนั้นต้องแยกเป็น2งานทางโลกกิจทางโลกคือประกอบหน้าที่ทำการทำงานทำมาหากินเลี้ยงชีวิตอย่างหน้านี้เปิ้นค้าขายลำไยเปิ้นขึ้นลำไยใส่ลำไยเอาก็ไปเอาไปทำการทำงานน่ะแสดงว่าเอาตั้งอยู่ในธรรมะตั้งอยู่ในศีลละเอาไปลักไปโลภไปโกงไผ่ประกอบสัมมาอาชีวะหาเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบที่ถูกที่ควรตั้งอยู่ในหลักอุทานะสัมปทาถึงพร้อมด้วยความหมั่นเขาจะห้ามจะเฮียนจะทำการทำงานตำแหน่งหน้าที่ได้ก็เป็นทางโลกทางโลกเนี่ยมันจะยังชีวิตของเฮานั้นมันคนอยู่ได้แล้วต่างทำกิจต่างทำมันประกอบการอุทานรักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วปฏิบัติตามพระธรรมเจริญเมตตาภาวนาเพื่อทำให้จิตใจสงบฉะนั้นกิจการทั้ง2อย่างนี้จะบริบูรณ์ได้เพราะเขามีความเปลี่ยนมีวิริยะความเปลี่ยนเป็นมาตรฐานญาติโยมเอาละวันนี้จะไปมาธรรมะเล็กน้อยปกิณกะปะปนกันไปอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรสารเพื่อการประชาสัมพันธ์โครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารมติคณะกรรมการบริหารวัดป่าแดงมหาวิหารครั้งที่ 4/2567 ได้เห็นชอบและอนุมัติให้ดำเนินโครงการใช้เงินบริจาคและเงินสะสมของวัดเพื่อพัฒนาปรับพื้นที่ของวัดป่าแดงมหาวิหารจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระเจ้าสามฝั่งแกนและพระเทวีพระเจ้าติโลกราชพระเมืองแก้วและอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแดงมหาวิหารมีพระญาณคัมภีร์พระมหาสวามีโพธินันทะครูบาเจ้าศรีวิชัยพระอธิการอินแก้วอรินทโรครูบาอ่องขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามีเจตนาร่วมในข่าวครั้งนี้โอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาสุเทพชื่อบัญชีวัดป่าแดงมหาวิหารเลขที่บัญชี 521-064-7501 สอบถามรายละเอียดเพื่อร่วมทำบุญได้ที่ 0818815690 ก็เป็นโครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โครงการนี้เริ่มดำเนินการท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมอนุโมทนาได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากัน
ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสร้างศาลาการประเรียนวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตากเขียวอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนในขณะนี้ก็เริ่มลงมือก่อสร้างศาลาการประเรียนท่านที่จะร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารออมสินชื่อบัญชีพัฒนาวัดบ้านเราเลขที่บัญชี02-021574034หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูภาวนาโสภิตไฝปัสนาผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตากเขียว0969525159ได้ทุกวันก็เป็นงานบุญงานกุศลคณะสงฆ์คณะศรัทธาพร้อมใจกันสร้างศาลาการประเรียนวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตากเขียวอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนได้อนุโมทนาบุญร่วมกันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ699 บาทจำนวน150ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่1พฤศจิกายน 2568 นี้เชิญท่านร่วมงานร่วมบุญร่วมบริจาคได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์กำหนดการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูการเข้าพรรษาประจำปีอาทิตย์ที่31สิงหาคมขึ้น8ค่ำเดือน12เหนือพุทธมณฑลเชียงใหม่ตำบลดอยรออำเภอดอยรอจังหวัดเชียงใหม่รายการพิเศษเวลา 13 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา7 กันยายนขึ้น15ค่ำเดือน12เหนือรถด่วนเคลื่อนมายังพุทธสถานเชียงใหม่ตำบลช้างคานวันกตัญญูฟังพระธรรมเทศนา 19 นาฬิกา15 กันยายนแรม8ค่ำเดือน12เหนือรถด่วนเคลื่อนไปยังลานอนุสาวรีย์3กษัตริย์เวลา 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1กันจันทร์ที่22 กันยายนแรม15 ค่ำเดือน12เหนือรถด่วนเคลื่อนไปยังวัดศรีมารามตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1กันอังคารที่30 กันยายนขึ้น8 ค่ำเดือนเกียงรถด่วนเคลื่อนไปยังวัดเวรุวันตำบลยางเนิ้งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1กันอังคารที่7 ตุลาคมขึ้น15 ค่ำเดือนเกียงรถด่วนเคลื่อนมายังพุทธสถานเชียงใหม่ตำบลช้างคานวันมอบโล่ 19 นาฬิกาทำพิธีก็เป็นการปิดการอบรมก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญในฤดูการเข้าพรรษาฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษในฤดูการเข้าพรรษาประจำปี 2568 ดำเนินรายการโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายจังหวัดเชียงใหม่
โดยมีคณะกรรมการบริหารกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานก็เป็นส่วนที่ประชาสัมพันธ์ผ่านรายการทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ท่านได้บุญได้กุศลร่วมกันกับรายการรถด่วนประจำปี 2568 ได้บุญได้ความดีได้สติปัญญาโดยทั่วหน้ากันน้องชาวพุทธร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องสุขาห้องอาบน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คณะศรัทธาสาธุชนที่จะเข้าปฏิบัติธรรมกรรมฐานณวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวพื้นที่126ตารางเมตรจำนวน23ห้องประกอบด้วยห้องน้ำหญิง8ห้องห้องอาบน้ำ4ห้องห้องสำหรับผู้พิการ1ห้องห้องน้ำชายแบ่งเป็นห้องสุขา5ห้องโถปัสสาวะ3โถห้องอาบน้ำ4ห้องและห้องสำหรับผู้พิการอีก1ห้องท่านผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสร้างห้องน้ำห้องขาตารางเมตรละ 10,000 บาทหรือตามกำลังเจตนาศรัทธาติดต่อร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาป่าซางเลขที่บัญชี79800274865ชื่อบัญชีวัดบ้านเราหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูภาวนาโสภิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนโทรศัพท์0969525159ได้ทุกวันขออนุโมทนากับเจ้าภาพทางไกลทางไกลและที่ร่วมทำบุญทั้งภาคปกติและออนไลน์ได้บุญได้กุศลได้ร่วมอนุโมทนาโดยทั่วหน้ากันข่าวสารงานบุญงานกุศลขอเชิญร่วมทำบุญสร้างวิหารและพิพิธภัณฑ์ครูบาปิ่นชัยณวัดบ้านกลางตำบลรีอำเภอรีจังหวัดลำพูนท่านที่มีกุศลเจตนาศรัทธาร่วมทำบุญได้ที่พระครูอินทวุฒิคุณเจ้าคณะอำเภอรีเจ้าอาวาสวัดบ้านกลางหรือโอนเงินผ่านบัญชีวัดบ้านกลางธนาคารกรุงไทยสาขาลีบัญชีเลขที่672857889ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่0811113457ก็เป็นงานบุญงานกุศลขอเชิญท่านร่วมทำบุญสร้างวิหารและพิพิธภัณฑ์ครูบาปิ่นชัยณวัดบ้านกลางตำบลลีอำเภอลีจังหวัดลำพูนได้บุญได้กุศลได้บารมีสร้างความดีโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดขออนุญาตนำเล่าประวัติท่านอาจารย์พระมหาบัวญาณสัมปันโนซึ่งทางมูลนิธิพระสงบมนัสสันโตตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีได้รวบรวมประวัติของพระอาจารย์มหาบัวไว้ก็นำเล่าไปหลายตอนแล้วจนถึงตอนนี้ก็คงจะเป็นการนำเล่าสืบต่อเป็นอาจาริยบูชาคุณครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติธรรมกรรมฐานซึ่งหลวงตามหาบัวนั้นท่านเป็นผู้คงแก่เรียนจบปรริญญาธรรม3ประโยคแล้วก็ในส่วนของการปฏิบัติธรรมท่านก็มุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรมกรรมฐานเป็นลูกศิษย์ของสายหลวงปู่มั่นวันนี้จะนำเล่าถึงการขึ้นภาคเหนือเห็นหลวงปู่มั่นครั้งแรกของหลวงตามหาบัวหลังจากเรียนจบนิมิตหลวงปู่มั่นและคำทำนายพระหนุ่มองค์หนึ่งมีเรื่องแปลกประหลาดเรื่องหนึ่งที่หลวงปู่มั่นเกิดขึ้นทางนิมิตภาวนาขณะที่ท่านพักอยู่ที่ดอยคำบ้านน้ำเมาอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ก่อนที่จะออกเดินทางมาถึงวัดเจดีย์หลวงนิมิตดังกล่าวหลวงปู่เจี๊ยจุนโทซึ่งติดตามหลวงปู่มั่นอยู่ในขณะนั้นได้ยินได้ฟังด้วยตนเองและได้เล่าแบบย่อๆว่าหลวงปู่มั่นนิมิตเห็นพระหนุ่ม2 รูปนั่งช้าง2 เชือก
ติดตามท่านซึ่งนั่งสง่างามบนช้างตัวขาวปลอดจากโขงเป็นช้างใหญ่พระหนุ่มสองรูปนี้จะสำเร็จก่อนและหลังท่านนิพพานไม่นานนักก็รายละเอียดคงอยู่ในองค์หลวงตามพระมหาบัวได้บันทึกไว้ในหนังสือประวัติท่านพระอาจารย์มั่นแล้วทางองค์หลวงตาท่านกล่าวว่าพูดแปลกอยู่นะที่พ่อแม่ครูอาจารย์พูดไม่ผิดเลยตรงที่ว่าก่อนหลังท่านเล็กน้อยนี้จะมีพระหนุ่มรู้ธรรมอยู่สององค์ก็จริงพ่อแม่ครูอาจารย์ถ้าลงได้ว่าอะไรในคราวหนึ่งช่วงอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนกลับภาคอีสานหลวงปู่มั่นท่านได้ทำนายพระหนุ่มองค์หนึ่งให้หลวงปู่เจี๊ยบฟังว่ามีพระหนุ่มอยู่องค์หนึ่งเวลานี้กำลังเรียนหนังสืออยู่จะมาหาเราพระองค์นี้ละองค์หนึ่งที่จะทำประโยชน์ใหญ่ให้ทางโลกทางธรรมให้กว้างขวางมากพระหนุ่มองค์นี้อายุพรรษาไล่เลี่ยกันกับท่านเจี๊ยบลักษณะคล้ายๆท่านเจี๊ยบแต่ไม่ใช่ท่านเจี๊ยบตอนนี้อยู่เชียงใหม่เขาอยากมาหาเราฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของเราแต่ยังไม่เข้ามาหาเราองค์นี้ต่อไปจะสำคัญอยู่นะเขายังไม่มาหาเราแต่อีกไม่นานก็จะเข้ามาหลวงปู่เจี๊ยเล่าถึงความรู้สึกภายหลังจากได้ฟังคำทำนายของหลวงปู่มั่นในครั้งนี้ด้วยว่าเมื่อท่านพูดอย่างนั้นเราจับจ้องรอดูอยู่ไม่ว่าใครจะไปจะมาก็คอยสังเกตอยู่ตลอดเพราะคำพูดของท่านสำคัญนักพูดยังไงต้องเป็นอย่างนั้นเรื่องนี้เราจึงเก็บไว้แล้วคอยสังเกตตลอดมาเพราะผู้ที่จะมาสืบต่อท่านต้องเป็นผู้มีบุญใหญ่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นราวเดือนพฤษภาคม 2483อยู่ในระยะเวลาเดียวกับที่องค์หลวงตาเพิ่งเดินทางไปถึงวัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่แต่ในครั้งนั้นองค์หลวงตายังไม่เข้าไปหาหลวงปู่มั่นจึงยังไม่มีโอกาสได้สนทนากับหลวงปู่เจี๊ยแต่อย่างใดต่อมาคำทำนายของหลวงปู่มั่นก็เป็นจริงดังที่ท่านได้เทศไว้ว่าทีนี้ใครก็เลยมาชี้หน้าเราว่าเราขวนขวายก็จริงทางโลกทางธรรมเราช่วยเต็มกำลังนี่นะก็ถูกต้องท่านทำนายเราว่าจะทำประโยชน์ให้โลกให้ทำได้กว้างขวางท่านเห็นและฟังเทศน์หลวงปู่มั่นครั้งแรกพฤษภาคม 2483เราก็มาคิดย้อนหลังอย่างพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นที่เราอยู่วัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่นั่นท่านลงมาจากเขาจะมาอุดรเพราะท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์อุปชาเรานี่ไปนิมนต์ท่านเองที่เชียงใหม่เรียกว่าไปนิมนต์ที่เชียงใหม่เลยทีเดียวเข้าไปถึงท่านในภูเขาตกลงท่านก็รับปากรับคำเมตตารับให้นั่นแหละเรื่องราวท่านออกมาเราก็ไปถึงเชียงใหม่พอดีในระยะเดียวกันตื่นเช้ามาท่านออกบิณฑบาตเราก็ไปของเรามีเพื่อนฝูงมาเล่าให้ฟังเมื่อเช้านี้ท่านบิณฑบาตผ่านมานี้ท่านอาจารย์มั่นเราถามมาทางไหนทางไหนว่ามาทางนั้นทางนั้นทางผ่านมานี้ฝังจิตแล้วนั่นวันพรุ่งนี้เช้าเราออกบิณฑบาตให้เช้ากว่าปกติหน่อยเพื่อมาก่อนท่านกว่าท่านจะมาถึงท่านบิณฑบาตจะสายๆหน่อยท่านมาทางนี้แหละเราบิณฑบาตแล้วก็เตรียมพร้อมคอยดูท่านไม่ลืมน้ำมันถึงใจวันนั้นจิตเอิบอิ่มปิติยินดีทั้งวันเลยเราไม่ลืมเราเป็นเองทีนี้พอท่านโผล่มาทางโน้นแล้วหมู่เพื่อนก็บอกนั่นท่านมาแล้วไหนพอใกล้เข้ามาเราก็เข้าห้องมันมีช่องมีฝาเราก็คอยสังเกตดูท่านดูด้วยความปิติยินดีเอิบอิ่มทุกอย่างพูดแล้วก็สาธุเราพูดด้วยความเคารพและตามความเป็นจริงตาท่านแหลมคมแพบๆลักษณะของท่านเหมือนไก่ป่านะคล่องแคล่วตาแหลมคมท่านจะดูหรือไม่ดูเราก็ไม่ทราบแต่เรานี่ดูท่านอย่างจังๆดูทุกอากัปกิริยาท่านมาวันนั้นปิติยินดีทั้งวันเลยมันออกอุทานในใจวันนี้เราเกิดมาไม่เสียชาติเป็นมนุษย์
เราได้เห็นพระอรหันต์แล้ววันนี้ด้วยตาของเราประจักษ์ในใจทั้งที่ไม่มีใครบอกว่าท่านพระอาจารย์มั่นเป็นพระอรหันต์แต่ใจเรามันอย่างเชื่อแน่วแน่ลงไปอย่างนั้นพร้อมทั้งความปิติยินดีจนขนพองสยองกล้าวอย่างบอกไม่ถูกในขณะที่ได้เห็นท่านทั้งที่ท่านก็ไม่ได้มองเห็นเราด้วยตาเนื้อมันเอิบอิ่มอยู่ในใจนี่ละวันนี้เราได้เห็นพระอรหันต์แล้วได้ยินแต่ชื่อแต่เสียงท่านไม่เคยเห็นเลยวันนี้ได้เห็นจังๆแล้วมีความปิติยินดีเราไม่ลืมนะเห็นท่านแล้วอัศจรรย์เห็นวันนั้นแหมทั้งวันเลยนะจิตใจนี้อยู่ด้วยความเอิบอิ่มเหมือนว่าใจนี้พองอยู่ตลอดเวลานี่ละเวลามันเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นจะให้ว่าไงเราเห็นได้ชัดๆอย่างนั้นนั่นเป็นครั้งแรกที่พบเห็นท่านอาจารย์มั่นจากนั้นก็เรื่อยมาจนกระทั่งถึงท่านไปหาท่านสืบเนื่องมาตั้งแต่โน่นแหละเราพูดถึงเรื่องได้เห็นครูบาอาจารย์ทัศนานุตริยะได้เห็นสิ่งที่ประเสริฐเราก็ยกตัวอย่างเช่นเราเห็นท่านอาจารย์มั่นนี่แหละมันถึงใจตลอดทั้งวันเลยเชียวนะทัศนานุตริยะเป็นความเห็นที่เลิศเลอเรายังไม่เห็นภายในเราเห็นสมณะภายนอกเสียก่อนอย่างที่เราเห็นหลวงปู่มั่นเราพอใจนี่เรียกว่าสมณะอยู่ภายนอกทีนี้พอเราบำเพ็ญเข้าสมณะภายในจะเริ่มเกิดขึ้นจากเราผู้บำเพ็ญโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์จะขึ้นที่นี้อรหันต์นอกกับอรหันต์ในเข้ากันได้แล้วก็พอใจเต็มสัดเต็มส่วนหาที่สงสัยไม่ได้เลยเรายกตัวอย่างหลวงปู่มั่นท่านได้เห็นหลวงปู่มั่นท่านได้เห็นท่านแล้วก็ได้ชมท่านได้กราบท่านพระอรหันต์คราวนี้เราพอใจวันนี้ปลื้มปีติทั้งวันเราไม่ได้ลืมนะองค์หลวงตาพระมหาบัวได้ฟังเทศน์ของหลวงปู่มั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตเมื่อวันวิสาขบูชาตรงกับวันที่21พฤษภาคมพุทธศักราช2483ณวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ในวันนั้นหลวงปู่มั่นแสดงธรรมนานถึง3 ชั่วโมงพอดีจึงจบกันท่านตั้งใจฟังธรรมด้วยความสนใจอย่างยิ่งดังนี้เราก็อยู่นั้นเวลาท่านเทศแต่ก่อนไม่มีรถนี่เทศอยู่วิหารใหญ่ทางรถผ่านหน้าวัดจนเขาแตกตื่นเข้ามาดูเขาว่าพระทะเลาะกันมาดูก็เห็นท่านพระอาจารย์มั่นเทศอยู่บนธรรมาสน์นั่นละขนาดนั้นละท่านเทศเปรี้ยงเอาอย่างถึงเหตุถึงผลแต่เราก็เพลินไปด้วยความเลื่อมใสท่านนะจะให้รู้เรื่องรู้ราวในเรื่องท่านเทศเรื่องวิถีจิตวิถีอะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่มันเพลินด้วยความเชื่อท่านความเลื่อมใสว่าเราเกิดมาไม่เสียชาติเกิดได้พบท่านอาจารย์มั่นที่ร่ำลือมานานท่านพระอาจารย์มั่นเทศเป็นที่จับใจอย่างฝังลึกไม่มีวันลืมตลอดมาจนถึงปัจจุบันกันนี้เราได้ฟังด้วยตัวเองอย่างถึงใจดังที่ฝ่าฝันในโอ